ธรรมะฝือหัดฝึกหัดฝึกยะการยะเวียกยะการหูจักสารแปลงไปหูจักไฟการงานตัดนะสันดานตัวเก่านิสัยบ่เข้ากับไผชอบเอาใจตัวเก่าเป็นใหญ่ละขว้างไว้บ่ดีเอามานุษย์คนเฮาจู้ผู้เอากันลงอูกันลุ่งส่งกันปออยู่ตูบมอซอก็เป็นสุขได้พระยานพรหมว่าพญาพรหมวิหารว่าวายเป็นข้าวสุนทรแฝงไว้ขาติธรรมคำสอนว่ากำข้าวบางตอนจดใจจดจำใส่ใจ เต็มว่าที่กินที่นอนกีดกับก่อยังอยู่ได้ยืนไป กับกีดก้อมหัวอกหัวใจจักอดอยู่ไปหัวใจปิ่นบางกึดการสั่งบ่หันเป่งกวางนิ่งเมินนิ่งจอมนั่นแหละข้อที่สามคือขันติอดทนแน่นต่อเจตนาเจ็บป่วยเมื่อยไข้มันเกิดใดมันเกิดเป็นใดขอทำของธรรมดามันบ่ฮ้อนให้แรงไล่แรงนำหนาทนเวทนาก็หายไปได้พ้องก่อมมาร้องไห้โอยครางยะการบ่แล้วเกิงคอนกลางทาลิอำพางแต่งว่าเมื่อยใครดาขันเข้าไว้อย่าบอกไกบอกกายกูเจ็บปวดคายหายบอกกินข้าวเจ็บปวดแต่เราก็ควรกินยาประมาทลาสานักหนาบ่ได้บอกควรจะใจมานยากูคนจักนินทาเล่านาจาขวัญไปนาทนอดทนต่อกรรมมืดต่ำจามนุษย์โลกลาตึงมีกรรมย่อหยอกกรรมมาเย้ยนินตาเสียดสี กรรมบ่มกรรมที่บ่ดีติมาดายอมมาบ่เป็นมงคลมาแปดมาปอเป็นต่างกรรมมาก่อเวรกรรมอย่าลงลำเกี่ยวข้องเหือปีน้องผิดกันตัดสินตัดสัมพันธ์เครือญาติผัวเมียปัดพระก็เพราะขาดความอดทนเชื่อกรรมคนสนสอบ่เกิดพอทางกายจากทุกข์ใจเมื่อลาพ้องก็มันละลูกเป็นกรรมพาเววนมนุษย์ปูตู้จนพ้องจูหือใดพ้องใกล้หือเสียพ้องก่อกลัวมีพ้องก่อกลัวเหลือจำเริญก้าวหน้า พ่ออุ้ยแม่ป่าปุปปากาลีมีลูกพุทธิเต็มจองเต็มบานเปิ้นจ่าปากตันปิยาจากรรมาปากจากรรมาเพราะภัยรอโสตาบ่มีมึงหาอยู่กันกุ้มเท่าจนสวกไม่เต้าตัวยกันลูกเต้าปงปันสุขสันตัวนาบ่ตกต่ำจ้าสักคนบ่สุขสนย่ำแย่ก็เพราะพ่อแม่มีศีลมีธรรมเมียเป็นคำผัวเป็นแก้วว่าแต้มบ่แล้วก็คือผัวแก้วเมียแสงผัวหักเมียแปงบ่อับจนกายการละอดทนแถมนั้นตรากตำทำงานบ่ละทิ้งการเมื่อยังบ่แล้วบ่ลบเอวหนีงานเป็นที่ลำคาญจุมหมูตีแต่อูหูแก่ตัวอ่างเจ็บหัวปวดขาปวดตองมันบ่ถูกต้องตามอ่างหนาวอ่างฮ้อนนิสัยประจำการงานบ่ทำเลี้ยงตัวบ่กุมจาคะสันละจาคะสันละ
ช่วยกันเตือมตุมหมู่เจ้าจุมกลุ่มเดียวกันบิดแบ่งปันเพื่อแผ่สกุลพ่อแม่เดียวกันมิตรปงปันเพื่อนบ้านพ่อห่อแม่เฮือนเหมือนฝาสี่ด้านของเฮือนหมายถึงธรรมสี่ขอดตักเดือนคันลำวาดคลองเลือนละเลื่อนบ่อใดสัจจขันติจำมาเป็นมีไวยธรรมจาคะบ่ละว่าบ่ละบ่ใดยิ่งใจสุขงาบานหวานใจเตี้ยงเต้าลูกเต้าหลวงลายมีสุขสบายต่อเต้ากลุ่มเท่าปลอฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้บอกเล่าเทศนาก็มีดังกล่าวมานี่แหละนาเนติต่างขียาอันเก่ายังธรรมเทศนาเรื่องคารวาสของเรือนก็บางโกมโสมเรสดิดแล้วเท่านี้ก่อนแลสาธุสาธุสาธุจบลงไปสราญาติโยมทั้งหลายโพเพดเมยักโพแก้วเมียแสงคารวะธรรมของตุอุ้ยบุญปันหลวงพ่อบุญปันปุญญธรรมโมวัดแม่โป่งดอยสะเก็ดเนอสถานแม่โป่งดอยสะเก็ดตุอุ้ยหลวงพ่อบุญปันปุญญธรรมโมเปิ้นเคยเตดออกอากาศแล้วนั่นเนี่ย อย่าเมื่อเปิ้นอยู่ตั้งอันวัดพระธาตุดอยสุเทพตอนนี้เปิ้นก็เอาสูงมาให้ตุลุงเตศนาต่อศรัทธาญาติโยมเนาะขอบคุณทางเจ้าภาพเด้อเจ้าภาพกันเตดกันทำอันมีแม่ปอสมศักดิ์แม่เพ็ญขาวเตี้ย พร้อมกับคณะศรัทธาเนาะหลายท่านก็มีแถมหน่อยนึงเด้อศรัทธาเนาะมีแถมหน่อยนึงที่เปิ้นมาปิ้นเจ้าภาพอันนี้ปิ้นการนำกาไฟท่านผู้ช่วยวิรัตแม่สายพินคำทิพย์อันนี้บ้านต้องฝายอำเภอบ้านหงละปูนเด้อบริจาคการนำกาไฟวัดพระธาตุดอยน้อยแล้วก็มีปอจรันแม่ดวงตากันเนาะสิงแก้ว1 ซองการนำกาไฟแม่หลงจีนจินวงศ์เด้อพี่น้องต้องฝายดอยแดนนะวันนั้นว่าก็เปิดมาเนาะว่าวันซื่นเนี่ยนะที่ว่าเขามาซ่าเขากำปริวาติวัดมอนฤาษีพอดีก็มาปะกันไปก็หอมการนำกาไฟพองนะอันนี้เรือโทเนี่ยเรือโทคณิตบารมีเด้อพร้อมครอบครัวเด้อรวมตามบุญมาแถม1 ซองขอบคุณเด้อว่าเพิ่นก็ไปนอนเหล่ามณฑาทิพย์ปุ่นจวยบ้านจวยจองจวยวัดจวยวานะนี่ก็เปิ้นปิ้นทหารเก่าทำบุญการนำกาไฟวัดดอยน้อยพ่อสุทัศน์แม่พิสมัยมณีหารนี่นะอยู่บ้านต้องฝายดอยแดนบ้านหงละปูนพร้อมครอบครัวเด้อ1 ซองการนำกาไฟแถมวัดพระธาตุดอยน้อยก็มีปอปันแก้วแม่คำแก้วทอเตี้ยอีก มาจากบ้านต้องฝายดอยแดนเหล่ายาวตะบุญเหล่ายาวนะอำเภอบ้านห้องละปูนมาแถม1 ซองแล้วก็การนำกาไฟวัดพระธาตุดอยน้อยจังหวัดเชียงใหม่ก็มีแม่พูนศรีสุริยพรอันนี้แม่ใจก็ว่าแม่โจมนะ สมบัติใหม่เนี่ยตุงปู่แดงเด้อตุงปู่แดงเหล่าตำบุญเหล่ายาวก็รวมทำบุญมาทั้ง80 บาทแล้วก็มีอันนี้พี่น้องห้วยปันจ้อยคุณแม่สุรศิลป์ฐานันตรานนท์บ้านห้วยปันจ้อยบำรุงสถานีอีหรอ ขอบคุณนะแม่เนอะวันนั้นไปกดทำบุญหลายซองไปปากันดีมอนฤาษีงานสร้างเขากำปริวัติป้อนไลแม่บัวผินใจวงแก้วพร้อมครอบครัวปากตั้งสมัคคีมอนฤาษีเนอะอันนี้เปิ้นปิ้นปอแก่วัดนะลมรำบุญกันเตตุลุงไว้หรอ100 บาทเนอะแล้วก็มีแม่จันหอมมีมาพร้อมลูกหลานนี่เปิ้นอยู่เซนก็ลุงกันเนาะวันนั้นไปจูงศพแม่อุ้ยพันแม่อุ้ยมอนพายนะแม่อุ้ยมอนพายด้วงทรงอายุ87-88 ปีเนาะตีตาตุ่มแม่จันหอมก็หอมมา1 ซองเนอะ
ขอบคุณนั้นผาสุกแล้วเนอะผาสุกแกเลินไอตุนนะเปิ้นเอารถมาหับถึงวัดมอนฤาษีไปหรอตุนนี่เปิ้นเป็นแพทย์ประจำตำบลกันเนาะขอบคุณแม่จันหอมตัวเอาปอนให้เกิดเด้อแม่เพนหยาดน้ำเด้อแม่เพนขาวเตี้ยปลาเอาปากเอาปอนให้เกิดเด้อสถานเด้อเดี๋ยวจะเล่านิทานสักเหลืองสองเหลืองนะไว้ยะถาวาลิวาหาปุลาปาลิปุเรนติสากะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิสิตังปฏิตังตุมหังขิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามณิโจติรโสยะถาภวะสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาตานาสีลิสานิจังวุตาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสำหรับลายจือเตียนเปิ้นหอมกะอินตะละเน็ตตัวลุงพองกากันเตดพองกาพี่น้องตังเวงป่าเป่าลำปางเนาะตังเมืองฝางพูกกันเนอะพูกรายการตัวลุงโดยตรงอันนี้มาเตนเปิ้นอยู่ วันพูกจะอ่านฟังเนอะที่เปิ้นแฮปปี้เบิร์ธเดย์ตัวลุงนะสุขสันต์วันเกิดด้วยเนาะ ตัวลุงก็ปีนี้เขาปีที่46 ปีละนะอายุก็46 ปีอันนั้นก็ขอให้ตัวลุงมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเปิ้นก็เราขวัญกันเพิ่นจะเราขวัญเปิ้นก็ปันป้อนกันมาเนาะขอบคุณทุกเสียงทุกสายโทรมาปันป้อนของใกล้นะก็คนเราจะอยู่สุขภาพจิตดีก็คือว่ามันตุกมันโศกเนี้ยเนาะมันตุกมันโศกมันเศร้าเงามองยังเนาะอยู่ไปทำบุญไปกินไปตามไปนะทำบุญไปกินไปตามไปเหมือนกับสมัยแต่ก่อนอ้อนมาเนี่ยเนาะศรัทธาเนาะแต่ก่อนอ้อนมานี่ก็เราก็อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาทำมาหากินตามตุงตามหน้าซอพักพักบุ่งก้าพักบุ่งแดงก็เมื่อก่อนนะเนาะซอปูซอปลาไปสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเนาะตามวิถีชีวิตของบ้านนอกบ้านนากันแต่บัดเดี๋ยวนี้ใครอยากใครกินเนี่ยก็ไปที่กาดมีหันโมดศรัทธาเนาะไปกาดไปลีไปเนี่ยไปอันซื้อข้าวซื้อของนั้นมันมีกาดไม่ลีเป็นโมดนะที่แรกตัวลุงก็ว่าจะเรานี่ท่านี่ทำเต้นกันเนาะตัวลุงก็ขี่อู่ไปยาวเดี๋ยวกดตัวลุงจะได้ขอประกาศข่าวสารงานบุญให้กันเด้อศรัทธาเนาะข่าวสารงานบุญหรือว่างานแต่ละวัดแต่ละว่าก็คือว่าวันพุกนี่เนอะที่วัดมอนฤาษีนี่เพิ่นจะออกกรรมปริวาสเนอะศรัทธาเพื่อจะต้านสายต้านแตนขอเล่นเชิญพี่น้องศรัทธาญาติโยมไข่หันสาธุเจ้านักหลายอย่างว่านะก็ไปทำบุญเนาะสาเข้ากรรมแล้วก็ไปใส่บาตรกันเอาข้าวสารไปก็ได้ไปปูเจ้าปุ่นเนาะหลวงไปปูเจ้าปุ่นโอ้ครูบาอาจารย์200เกือบ300นะแต่ว่าเนี่ยนะมากันจัดหลายพวกนี้เพิ่นจะออกกรรมตานสายตานเตนเนอะปีนั้นเริ่มจะได้โอกาสตานสายตานเตนแต่ว่าก็ขอบคุณดังปีนั้นนะปีนาน7 สีหรือว่าปีนานอินสมเตปินตันมกนายกจากวัดเจ็ดลินนะโอ้มานี่ก็ได้หลายอย่างเนาะเปิ้นมาหือขอคิดหลายอย่างมาเป็นโคศกโดยมาโอกาสเว้นตาลโดยนะมาทำบุญโดยก็ต้องขอบคุณดังปีนานอินสมเตปินปีนาน7 สีมกนายกของวัดเจ็ดลินเนาะเปิ้นก็มาสนองงานครูบาอาจารย์โดยเนาะถ้ามีงานบุญใหญ่ก็จะเชิญเปิ้นมากันเนาะสดาเนาะพอครูโอนพองกาเนี่ยพอครูโอนเนี่ยเดี๋ยวลำได้อยู่ก็เนี่ยเนาะเปิ้นก็คิวเปิ้นหนักเหมือนกันนะพอครูโอนเขาเนี่ยเอาประกาศข่าวสารงานบุญวัดเกตกาลาม วัดเกตกาลามในเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อพระครูสันติเจติยากรเปิ้นก็แจ้งว่าจะมีการทำพิธีในการสวดมนต์ข้ามปีรับศักราชใหม่ปีพ.ศ. 2566กลางคืนวันที่31 ธันวาคมนั้นก็ เปิ้นก็จะมีการเจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์
ที่วัดกาเกตกาลามเนี่ยเพิ่นจะมีการสวดมนต์ข้ามปีวัดเกตกาลามก็พระธาตุเจดีย์วัดเกตกาลามนี่ก็เป็นวัดเป็นอันพระธาตุประจำปีเกิดปีจอเนอะ มันจะปีจอเนี่ยก็ได้วันนั้นก็ไปขอนกันไปรวมโต๊ะกันที่วัดเกตกาลามเพิ่นจะมีการสวดมนต์ข้ามปีเนอะศรัทธาเนาะในวันที่25ก็พุกวันฮือเนี่ยนะ25ธันวานี่ก็ทางวัดสันเหมิงก็เพิ่นจะมีการถวายทานกุฏิสงฆ์เนอะกุฏิรับรองตัวอีน่ะโตตุลุงเคยไปนอนล่ะปุริอย่างรีสอร์ทอ่ะ ห้องน้ำห้องนอนเพิ่นโอ้ยสะอาดเนอะมีซองแจ้นกันนะหลวงนะตั้งลุมนี่เพิ่นก็เอาไว้เล่งเพลงก็ประชุมกันได้กลางคืนก็ขึ้นไปนอนทางบุญมีหลายห้องอาจารย์เน้นหลักเปิ้นก็จะมีการถวายทานเสนาสนะหลายอย่างโดยพอกำนันวิวัฒน์ปัญโยยอดคณะสัตยาวัดสันเหมิงเนอะ25ก็ทานกุฏิแล้วก็วันที่29ก็ไปรับตู้เจ้าวันที่31ก็สวดมนต์ข้ามปีนะวันที่1มกราก็สืบจัตตาหลงเนอะสืบจัตตาหลงตึงวัดตึงบ้านโมดนะที่วัดสันเหมิงตำบลหนองหลองอำเภอเวียงหนองหลอง นะแล้วก็วันที่17ถึง22มกราปุ่นนะ17ถึง22มกราปี66เพิ่นจะมีงานเข้ากรรมที่สำนักสงฆ์ธรรมวัดวิมลมังคลารามหรือว่าหนองสมณะเนี่ยนะตำบลนครเจดีย์เนอะ จะเข้ากรรมที่วัดใหม่ปุ่นนะที่หลายสะน้ำปุ่นนะที่เพิ่นตักบาตรเทโวปุ่นนะตุปีซิดเพิ่นก็ฝากประกาศมานะในเมตตาบารมีธรรมท่านพระครูวิรุณสุตตการเจ้าคณะตำบลนครเจดีย์เขต1เนาะวัดหนองสมณะธาดาแล้วก็ตังประหลงวงเขาการลุนแก้วเซงเขานะเพิ่นจะเข้ากรรมในวันที่ในวันที่17ถึง22มกราเนาะอันนั้นนี่มันแตดภายในเนาะ ดูต่างหน่อยมันแตดภายในแล้วก็ ในวันที่12ในวันที่อันนี้แล้วไปแล้วเนาะตั้งแต่25ถึง30ธันวาเนาะมีหลายวัดที่มันตรงกันนะเข้ากรรมเนี่ย25ถึง30ธันวาก็เข้ากรรมลุกขมูลกรรมที่วัดม่อนห้วยแก้วพระครูกัลยาณปราโมทย์อาจารย์สมหวังพร้อมด้วยคณะสัทธาเนี่ยก็ไปกินไปทานกันเด้อในวันที่25ถึง30ธันวาที่วัดม่อนห้วยแก้วและมีทั้งวัดหนึ่ง25ถึง30ธันวาเหมือนกันที่วัดศรีชุมโพธารามพี่น้องฝั่งหลายปิ้งปุนะตำบลบ้านเรือนอำเภอป่าสร้างในเมตตาธรรมอาจารย์พระอธิการทิติวัฒน์ทิตเมตีอาจารย์ปีโป้ โดยคณะสัทธาคณะสงฆ์เปิดจะเข้ากรรมกันเนอะที่วัดศรีชุมโพธาราม25ถึง30ธันวาตอนเจ้าก็ไปสร้างเข้ากรรมเมื่อคืนก็ไปฟังธรรมกันนะแล้วก็แถมวัดหนึ่งเนี่ยมันตรงกันนะก็ที่วัดทุ่งโป่ง วัดทุ่งโป่งตำบลเหล่ายาวอำเภอบ้านหงนี่ก็25ถึง30ธันวาเหมือนกันเนอะ65นี่นะปลายเดือนเนี่ยนะสถานพุ่งเฮือเนี่ยนะหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลเหล่ายาวโดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสุเมธีทิติโกตุปีเนอะตุปีเค เพราะเป็นประธานปตเลยประธานหน่วยเพื่อก็จะมี เข้ากรรมในวันที่25ถึง30ธันวาเหมือนกันเนอะเนี่ยในเพิ่นเขียนองค์เตศมาด้วยนะองค์เตศแต่ละคืนวันที่25คืนแรกนั้นก็ฟังจากท่านพระครูวิบูลย์เจติยาธรเจ้าคณะอำเภอบ้านห้องวัดม่วงโตนนะคืนที่2ก็ฟังธรรมจากท่านพระครูปลัดท่านนงชัยยาพระโนวัดโบสถ์น้ำดิบประธานอบตตำบลน้ำดิบนะวันที่27นั้นก็ฟังท่านพระครูบดิกาสมศักดิ์ปิยวันโนนะปูนแม่ริม28คืนวันที่28รองคืนสุดท้ายพระมหาทศพรทัศวโรจากวัดทิพย์อับสรนะทิพย์อับสรอมรินทร์นี่นะแต่วังสะแกงนี่นะคืนสุดท้ายก็ไปฟังวันที่29ธันวาเนี่ยคืนสุดท้ายก็ฟังจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอจอมทองเจ้าวัดประทาเจ้าสรีจอมทองเนอะมีอยู่5คืนด้วยกันก็ไปฟังเทศน์ฟังธรรมกันเอางานต่อไปก็วันที่3ถึง8นะก็เข้ากำตีโคงแก้วอารามดัง3วัดดงนิมิตรนำดิบน้อยเนอะท่านรองพิเชษฐ์สิริพัฒโตตุพีเอ็มเขานี่
ประลงวัฒนาเขาเนี่ยประลงใหม่เขาเนี่ยนะเปิดจะเข่ากำนะ3 ถึง 8 มกราปีหน้าเนี่ยนะ เดือนหน้าเนี่ยนะก็ตีกลางคงเกี่ยวอารามวัดดงนิมิตนำดิบน้อยแล้ว28เศร้าเก่าเนอะเศร้าเก่าวันที่2 ถึง 10เข่ากำตีสุสานบ้านดอนโลงเนอะ สุสานบ้านดอนโลงก็เปิ้นจะเข่ากำในเริ่มวันที่2 ถึง 10 มกราเนอะคณะสงฆ์ตำบลแม่แรงเปิ้นจะเข่ากำตีสุสานบ้านดอนหลวงนะในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูพินิจวิริยคุณ2 ถึง 10เนอะมกรานะแล้วก็เปิ้นก็จะเข้ากำกันก็มีทำลายตีนะตีวัดที่สุสานบ้านห้วยทางหรือว่าสันขยอมตัวเนอะก็จะเข้ากำทรงแควตัวนะแล้วก็ที่แรกก็จะไปเข้าที่วัดดุงนิมิตก็ขึ้นมาซุบจับกันในตำบุญแต่หมอโอ้ยเสียดายก่อนปียังเนาะเอาตุปีอาร์มเข้ามาเนี่ยท่านอาจารย์บุญนักเข้ามาก่อนเนาะแล้วก็จะไปตานวันสุดท้ายหลวงพ่อไปก่อนนิมนต์ด้วยนะตุปีเอ็มเขาเนี่ยไปก่อนนิมนต์หลวงพ่อวัดประธานโดยน้อยโดยจะไปกินเป็ดตานด้วยกันที่วัดน้ำดิบน้อยหรือว่าดงนิมิตนะพอมันซุบจับกับสุสานบ้านห้วยทังเนี่ยดูหลายตุงเนี่ยหันกันอยู่นี่ ตำบุญเดียวกันน่ะนะแล้วก็วันที่เก่าเนอะเก่าธันวา65แล้วก็1 มกรา66นี่ก็ตีวัดใหม่พัฒนาตำบลยางครามอำเภอดอยหล่อเนี่ยเปิ้นก็จะมีงานเขากำเปิ้นเอา3คืนมาได้นะเก่า30 31 32เขาไม่มีแบบไหน32 แล้วก็ไปออกกรรมวันที่1นะแต่สวดมนต์ข้ามปีโดยในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสถาพรพัฒนารังสีเจ้าคณะตำบลยางครามแล้วก็เจ้าวัดใหม่พัฒนาเนาะตำบลยางครามเปิ้นปิ้นกันเนอะสดาเนาะเปิ้นเอากันปิ้นกันแตะนะวันที่3อันนี้ประกาศไปแล้วกันเนาะโอ้อันนี้วัดดุงโลงเนอะลืมไปดุงโลงตำบลวังผางอำเภอเวียงหนองล่องนี่31 ธันวา65แล้วก็1 มกรา66ในเปิ้นจะมีงานบุญใหญ่เนอะงานสมโภชอุโบสถหลังใหม่พร้อมกับเสนาสนะเปิ้นจะสมโภชจะร้องกันนะที่วัดดุงโลงโดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูสุตตกัลยาณกิจอาจารย์มหาจำลองเจ้าคณะตำบลวังผางเจ้าวาดวัดดงหลวงซึ่งเปิ้นจะมีการส่งน้ำพระธาตุเจดีย์สีดงหลวงด้วยเนอะวันที่1โดยแล้วก็วันที่31มีสวดมนต์ข้ามปีด้วยเนอะงานจะรูปจะร้องอุโบสถแล้วก็พร้อมกับเสนาสนะต่างหลายที่วัดดุงโลงเนอะมีมหรสพสมโพธินี่นะปรงบัตรว่าโปรดย้อนยุคมี2 คืนมีมวย2 คืน ปรงบัตรฝากมาประกาศมาเนี่ยฝ่ายที่ชอบศิลปะแม่ไม้มวยไทยมรดกโลกก็ไปฟังกันแล้วก็พร้อมกันถึงวัดหนองโยงเลยเนอะเปิ้นหอยติดกันเนี่ยนะวันเดียวกัน31 ธันวาแล้วก็1 มกราส่งใต้ปีเก่าตอนรับขวัญวันปีใหม่ที่วัดหนองยวงตำบลหนองยวงอำเภอเวียงหนองล่องในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูเมธานันทกิจด็อกเตอร์เจ้าอาวาสเนาะส่งน้ำหลวงพ่อทันใจส่งน้ำประทาตุยนะวัดหนองโยงที่วัดป่าปีวัดพระเจ้าอมลิ้นนี่เปิ้นก็จัดซื้อที่ดินถวายวัดเนอะขยายเขตวัดป่าปีพระเจ้าอมลิ้นตารางเม็ดตารางวานะละ 4,000 บาทหรือตามเจตนาอาจจะไปติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ของท่านเจ้าอาวาสนะ093-145-1353 และเบอร์1 064-246-4179 นะพระเจ้าอมลิ้นนี่ตั้งอยู่ในเขตตำบลศพแม่ขาอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะอันนี้ก็เป็นข่าวสารงานบุญต่างๆเนาะถ้าหากว่า ขาดตกบกพร่องทางใดก็สุมาอภัยด้วยเนอะที่ได้ประกาศผ่านพ้นไปข่าวสารงานบุญในต่อท่านี่มีหนักเลยซะด้านเนอะส่งใต้ปีเก่าตอนรับขวัญวันปีใหม่แล้วก็
เดือนสี่ปิ้งนี่ก็วัดเหล่ายาวไต่เนอะ ตรงกับวันที่5ที่6ของเดือนมกราเนาะเปิ้นก็จะมีเดือนสี่ปิ้งทุกปีเปิ้นจะมีงานทรงน้ำพระธาตุทรงน้ำอนุสาวรีย์ครูบาอาจารย์ต่างๆจัดกันมาทุกปีเนาะย่างกันไป3 ปีเนาะเพราะว่าย่างกับโรคภัยไข้เจ็บในเมตตาบารมีตามอาจารย์ท่านพระครูสังฆรักษ์สมบัติอภิรัมมณีโยท่านเจ้าอาวาสนะเปิ้นก็จัดกันกูปีนี้ก็ตรงกับวันที่5ที่6เนาะเดือนสี่ปิ้งนะ สี่ปิ้งนี่ก็มีหลายตีอยู่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะต่อไปจะตักตั้งลายเล็กน้อยเนาะโอ้ปีอ้ายตายโหบรรจงกันทวงศ์เนี่ยพี่น้องตัวแทนนำดิบเหนือเนาะเด่นจ่า เด่นจ่าเรียกว่าปุ่งแก้นี่นะเพิ่นก็ตักตายมาตั้งลายคุณยายจันเรือนใสแม่จันเรือนใสแต่ว่าก็มาแต่ว่านี่ก็มาหลายแม่จันแม่เดือนเพ็ญเขาแม่โยมพัฒนันเขานะโยมพนิตาเขาเนี่ยโอ้มากันหลายอยู่น่าจะอ่านแล้วจืมพุกกันเนอะโยมแม่จันเรือนใสจากเวียงตาการก็ตักมาตั้งลายวันลาโดยเนอะวันลาโดยคลื่นกลุ่มคลื่นสีขาว138ด้วยคนดอยนกยูงในเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูสันติเจติยากรเนอะเปิ้นก็จะมีการทำบุญสูงใต้ปีเก่าสวดมนต์ข้ามปีตัวตีวัดเกตกาลามแม่จันติบเขาหน่ะเนาะแม่จันติบแล้วก็มีศรัทธาในพระสัทธรรมนี่ตักมาตั้งลายโดยโยมเกษณีโดยแล้วก็แม่ทอนเปรมจิตจากหนองบัวชัยประการเอกราชแสงเงินชัยเอกราชแสงเงินได้นะเงินชัยอันนี้ตัวปีหน่อยเนอะวัดป่ายยางตัวปีอุปถากครูบาท่านครูบาท่านพระครูโสพลจันทคุณเปิ้นก็พอก้อยครูบาตัวเนาะยันอสมนะยันอสมก็ตักมาตั้งลายคุณแม่เดือนเพ็ญทิมวางจากสุขสันต์วันเกิดโอ้ขอบคุณเนอะตุลุง มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงสาธุขอบคุณเนอะแม่จงดีเลยเนอะแม่จงดีก็แฮปปี้เบิร์ธเดย์ตุลุงแต่ว่าก็มาเนี่ยแม่จงดีเขานะพี่น้องตามเมืองฝางแล้วก็ตางานโยมอย่างก็ชัยนาพันธ์ย้ำได้อ่านและจืมผูกกันเนอะร้านชัยนาพันธ์เนี่ยนะเปิ้นก็มาทำบุญโดยจากเมืองฝางพี่น้องห้วยงูในเนาะห้วยงูในแต่แม่บุญปันเขาไม่ได้มาเดี๋ยวเปิ้นไปตั้งใดเปิ้นไปทำวัดนี่นะแม่แดงอัมพรจากเต็นดอกไม้โดยนะจอมตองไหวสาฟังอยู่นะเจ้าโยมยุพินหอมมาลาพี่น้อยจากแม่หยวกนี่ก็อยู่กลางเวียงเชียงใหม่หน้าศาลากลางเชียงใหม่เนาะฟังอยู่เจ้าสาธุแม่ครูทองคำที่วงคำจากเสาหินสีโบบานอันนี้เป็นอสมเลยเนอะ ระดับภาคหน่อยนี่นะแม่ครูธัญญากศนจากเวียงเชียงใหม่ตัวเนอตักมาตั้งหลายท่านเจ้าอธิการวิชาสุจินโนเนอตุปิชาเฮาเจ้าคณะตำบลม่วงน้อยเจ้าอาวาสวัดป่าตานไหวสาธุบีนะครับเด้อเจริญพรไปทางอาจารย์ปครูสุทัศน์กันทวังด้วยเนอะปครูอาจารย์ แล้วก็พี่น้องตังโบกก้างสันกำแปงโดยแม่หลวงสายฝนจันกุลนะมีก็อยู่หลายปิ้งน้องผ่าขาววันนั้นก็มาซาเขากำเนาะถึงปหลวงสารยุทธแม่หลวงสายฝนจันกุลนะที่วัดมอนฤาษีเนาะชมรมสกาย78ด้วยเนอะเพื่อนพ้องน้องพี่นี่เปิ้นตักมาตั้งหลายเนาะศรัทธาเนาะตักมาตั้งหลายกันปิ้นตีเรียบร้อยศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเวลาก็ยังหลายอยู่เรานี่ทานสักเหลือง2เหลืองกันเนอะโยมเด้อ นี่ทานก็ไม่ใช่ยาวนะนี่ทานกล่อมนะนี่ทานเรื่องนี้เปิ้นมีเจว่าพวกหญิงสหายของนางวิสาขานางวิสาขานี่อายุบน120 ปีกันนะโยมเนอะนะเหมือนกับพระมหากัสสปะนะพระมหากัสสปะนี่เปิ้นก็อายุ120หลายตุนเนอะหลายคุณที่เปิ้นมีในหนังสือน่ะ120 ปีพวกหญิงสหายของนางวิสาขาในคราวหนึ่งเนอะคืออยู่มาคราวหนึ่งเนี่ยพวกไม่ยิงสหายของนางวิสาขาจำนวนถึง500 คุณนะหลวงมี500 คุณนี่เปิ้นเยอะ
เปิ้นขอเหินนางวิสาขาเนี่ยป้าไปแอวโซนอุ่นยานกรรมเพราะว่าวันนั้นมันมีมหรสพด้วยมีการละลิ่นด้วยเนาะหญิงตั้งหลายที่เป็นเจ้าหมู่ของนางวิสาขาก็โจรขอเหินแม่ขอเหินอันสหายวิสาขาโจรไปแอวขอไปแอวสวนอุทยานมันมีมหรสพหลายอย่างเปิ้นลิ่นก็ตินลิ่นกันเนี่ยกันเนาะปรากฏว่าแล้วก่อนแม่นางตั้งหลาย500นะเอาไอ้สอนบ่ได้ป่ะไอ้ก็คือแล้วก็ซอนสุราไปดื่มได้ป่ะโอ้หลักเสิงเข้าไปเนาะซอนไอ้ไปแล้วขออันไปดื่มเมื่อไปดื่มไอ้แล้วก็ปรากฏว่านางวิสาขอคือนางวิสาขาเนี่ยขออันแม่เสียว ขอแม่เสียวโจ้ไปอันไปกราบไปเฝ้าพระพุทธเจ้ากำเตออีน่ะนางวิสาขาก็ปาจมูเนาะจมูตั้งหลายเนี่ยเป็นปินเดียวเสียวก้อกันปากันไปกะปวดโตมก้องเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าโดยวันฤทธิ์สุราเนี่ยมันกำเริบขึ้นกันเนาะปุตโตสามมุสุราเนาะพวกแม่ยิงตั้งหลายบางพองก็ปุตโตควบคุมสติบ่ได้ตบมือโหนโยนว่ะ พอฤทธิ์สุรานะตบมือกันบองพองก็ตบโหพองก็กระพือผ่าบางพวกก็ฟ้อนล่ำกันว่ะเนี่ยมันออกอาการดูฟ้อนล่ำบางพวกก็ห้องเพลงบางก็จ้อย บางก็ห้องเพลงบางก็จ้อยบางก็ซ้อยกันเนาะมันฤทธิ์ไอ้เนาะไอ้นี่มันใจหากันนี่ แล้วหาไม่ไหนแกมากินแล้วมันเปลี่ยนนิสัยดูเนาะบางคนเนี่ยอู่นะปุตตนใหม่จีตาพร้อมแบบก็ลองใส่หน่อยปุตตโรอู่แล้วเป็ด ฮักใหม่ตัวผมแดนเนี่ยเป็นวันน้ำเปลี่ยนนิสัย แต่พระพุทธเจ้าจึงอันทรงหายวับจากที่นั้นไปเลยแน่เปิ้นหายตัวจากที่หันไปเลยแล้วก็ไปยืนเปล่งรัศมีเปล่งพระรัศมีจากเปล่งรัศมีจากอนุนาโลมนะพระอุณาโลมอยู่บนยอดเขาสิเมลุนะแล้วก็บังเกิดแสงทำให้เกิดแสงสว่างตราข้างข่าวเพราะอาปัจจัยสุมาตอนามัญญาดองเหล่าถ้ามันเกิดแสงสว่างแจ้งหามเหมือนกับแสงพระจันทร์ว่ะเหมือนกับแสงดวงพระจันทร์เหมือนกับเดินเหมือนกับเดินแจ้งเอกะตั้งปั้นขึ้นว่ะดูเอาแล้วก็ตรัสขึ้นว่าพวกเธอทางหลายจะมาหาเฮาพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสถึงอันมียิงทั้งหลายนะพวกเธอทั้งหลายมาหาเฮาก็บ่ควรที่จะเมามานะจะบ่ควรจะเมามานะเพราะว่าเทวดาพวกมารได้ช่องจะทำให้พวกเธอทั้งหลายแสดงกิริยาอันบ่สมควรต่อหน้าเฮาแต่ก็เนาะบางพวกก็ตบมือบางก็โหนโยนพวกก็จ้อยพวกก็ซ้อฮะกะบัดนี้พวกเธอทั้งหลายจงพยายามดับความเมาเสียเถิดด้วยนะปอหญิงเหล่านั้นนะพอหญิงเหล่านั้นได้ฟังทัศสำเนงดังนั้นแล้วก็สำเร็จเป็นโสดาปฏิผลยังสำเร็จทำอยู่นะสว่างเหล่าเหมือนกันเนาะหายเมาทันทีสางได้หันหายเมาทันทีนี่พระพุทธเจ้าจึงเสด็จลงมาประทับอยู่ดังที่เดิมนี่ที่ประทับเดิมบนนะแล้วก็ตรัสคืนว่าอันสุราเมรัยใช่น้ำเปล่าไม่ใช่อันนั้นมันกรอนนี่อันว่าสุรานี้เป็นสิ่งของไม่ดีกินแล้วก็เมาให้กะมีคนอันเป็นอันมากที่ได้รับ โทษของสุรานะบางคนก็ประมาทด้วยกันเนาะบางคนก็เมาไว้แล้วมาดื่มโขไผ่อันนี้ มอกมีจมูกเป็นซ้าวบนเนี่ยเนาะดังนี้นะแล้วก็เรื่องนี้ก็หันว่าสุราทำให้หมดความละอายความกลัวเนี่ยมันดื่มโขมสังภายลำอายโดดไม่ควรที่ใครจะดื่มเนี่ยให้เมาเป็นอันขาดจบสาระ อันนี้มันพอมียาวกันแล้ว อันนี้เรื่องภัยของสุรายามเมาภัยเสพติดเนาะสาระก็ ก็จบลงไปเอามาเล่าสู่จู้กันฟังศรัทธาญาติโยมได้ฟังกันก็จบลงไปเนาะจะเล่าแถมเรื่องนี้ก็จะยาวถ้ามันก็เอาให้ได้อีกเนาะ
เอาไว้ลาวตอมพุกพวกนี้เป็นรายการตุลุงโดยตรง แล้วก็จะได้อ่านและจือดีเปิ้นทำบุญแฮปปี้เบิร์ธเดย์ตุลุงว่านะดีมนทาทิพย์เนาะอันเจ้านี่ก็คือวันก่อนนั่นละนะที่แม่จีนเขามาเดียนตุงปู่แดงเนาะ มาซาเขากำดิมอนฤาษีวันพรุ่งนี้ก็จะประกาศที่เปิ้นมาทำบุญกรมป้อหลายกับศรัทธาญาติโยมนะตุลุงก็เก็บห้องไว้ถ้าว่าถึงวันเดินมาก็ตุลุงก็จะเอากาอินเทอร์เน็ตด้วยอันนี้แม่สุทัศน์ดีมูลแม่สุทัศน์ดีมูลก็ตักมาตั้งหลายเจริญปอนพระอาจารย์เน้นหลักครับผมกับภาษาครับนิมนต์เลยครับตั้งใจจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าซ้ำว่าเอาเหล้าไปตวยซ้อนเหล้าไปด้วยมันก็จะไปมีมันไปแรกมันเมาตลอดมันก็ข้าขอไปเถอะเนอะเอาละกันเนาะมันตึงขึ้นแล้วก็เอาละกันถ้าควบคุมมาได้แล้วนี่โอ้โหหิวแต่ก็เป็นบุญเก่าของเปิ้ลเนาะยังได้สำเร็จโซดาอยู่เนาะโซดาปฏิผลครับเป็นบุญเก่าที่เปิ้ลสร้างมาครับผมวันนี้เปิ้ลแอนอย่างสวกนะวันนี้เมื่อไงโซสีสูงนะวันนี้วันนี้เปิ้ลแอนสวกหน่อยนะครับผมขอบคุณหลวงลุงนะครับที่ประกาศงานให้เนาะนะครับผมขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณอาจารย์เน้นหลักเด้อแต่ว่าเนี่ยที่ตุลุงก็จะปิกโดยเปิ้นกะเพี่ว่าให้ผมไปส่งนักเรียนไปรับนักเรียนผู้ใหญ่ก็เลยปิกมาโดยท่านอาจารย์วรรณชัยท่านเป็นครูสาธิตเนี่ยกะเจริญปอนเจ้าไว้ซาเจ้าตุลุงยองยายน้อยกาดนัดวันที่6คันไปตีพระเจ้าวันกาดนัดแต่ถ้าตั้งหลายเจิญกันด้วยเจ้าให้สักว่าตุลุงยองวันที่6คันวันที่6 มกราเนาะเขากำวันดอนนะเจ้าก็อวยพรย้อนหลังแต่ว่าเนยเจ้าเนาะก็ยกมือ10 นิ้วอ่างเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้อันมีพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพตลอดถึงจริงบุญการทั้งหลายบุญบารมีที่ใดก็ทำกันมาในอดีตก็ดีในปัจจุบันชาตินี้ก็ดีขอบุญกุศลคุณงามความดีทั้งหลายเหล่านี้จงได้มาพิทักษ์รักษาหรือตุลุงยองมีความสุขความเจริญอายุวันนะสุขภาพสุขภาพแข็งแรงเป็นขวัญใจของทานถูกฟังไว้มุนเมื่อเนเจ้าอยู่วันโนฟังวันหลังตุลุงยองวันละกามเนเจ้าก็มา6เนาะวันเฮาห้องว่า6เนาะภาษาไทยแปลว่าโรคที่หอมลูกที่เกิดจำกำนึงเนเจ้าเอาเซิงเนเจ้าภาษาไทยแปลว่าเอาซ่อนเนเจ้าไว้ซาเจ้าเอาเราซ่อนไปเอาไอ้ซ่อนไปนี่น่ะขอบคุณใหญ่น้อยกาดนัดดอนหลงเจริญปอไม่เพ่นกะเจ้าว่าไปเลยแสงไฟสว่างกาแสงธรรมะสว่างใจสว่างกาได้แสงไฟสว่างใจได้แสงธรรมเจ้าถ้าเจนยังเราจะทุลงเด้อหยาดน้ำไปรอทุลงเด้อหยาดน้ำเรียบร้อยเนาะขอบคุณนะเจ้าขอบคุณเจริญปอนสาธุคนสู้ชีวิตแม่เพ็ญขาวเตี้ยเจริญปอนอยากได้สายยักษ์ลุงแม่สีทอนกันเนี่ยเนาะแม่สีทอนหนองโบชัยปราการเนี่ยเจ้าฟังตุลุงตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยเริ่มแรกแล้วฟังอันพระบาทอุดมเจ้าชัดเจนดีเจ้าไม่ฟังเพลงกันเลยวันนี้นะมีเพลงให้ฟังด้วยนะดีเลยวันพุธก่อนได้ฟังเพลงกะวันนี้อาจารย์วิสุวัฒน์เปิ้นก็เอาตุลุงทองออกก้าแอมพูนี่เปิ้นหูดกับว่าตุลุงออกวันนี้เปิ้นหูได้ดูวันนี้เปิ้นหูยินดีเนอะสาธุวันนี้ก็เดียวก็พี่นั้นเริ่มก็ฮับไปปูนให้เหมาะนะที่วัดมอนฤาษีเจริญปอนไม่สาเจ้าตุลุงโอ้ใส่ปากกานะเท็ดกันมาได้เจ้าไม่สาวรักเจ้ามันนี่ดวงดีเจ้าตุลุงเปิดวันแรกอ่ะกดปุ๊บตี
ติดเลยเจ้าตุลุงได้กะเทศกันมาเลยครับเจ้าฟังอยู่นะเจ้าตุลุงไว้สาเจ้าสาธุใช้ประการเทศกันมาเลยแม่สีทอนแม่สาวลักษณ์เด้อเจริญปอนไว้สาเจ้าตุลุงโอ้แม่จันปีกบันถึงเวลาคำเหรือว่าคำเนาะ4 โมงเนี่ยคุณลายเนาะมนดีนะแต่ว่าโอ้มนแต่กะโอ้ปีนั้นเจ็ดสีก็โอกาสเว้นตาก็มนเนาะโอ้เสียงอย่างเลาะตองนะลงพี่โคโซก็จะเน็ตเนี่ยอูอย่างพี่สอนอ่ะโอ้สวรรค์เมืองคนเนี่ยเต้เดินไปก็ได้หูได้หันเนี่ยแม่นละคุณคนนักก็ร้ายขนาดแม่จงดีเป็นอยู่ฟังเมื่อเปิดกมาแล้วนะร้านใจนาพันนำเนาะนะแม่จงดีเขาเมืองฟังก็มาหลายอยู่ลำปางก็มาแม่จังก็เนาะมากุฏิกุตางนะโอ้ขึ้นสีขาวนี่กลมเกี่ยวกันเต้โอ้เต้อ่ะจะกินเด็ดวันเกิดตุลุงอ่ะก็สุขภาพแข็งแรงโอ้ขอบคุณหลายอยู่เป็นลมโพลมใจอยากโยมไปเหมือนนะขอบคุณเด้อความสุขตั้งใจของนั่นอยากโยมแต่แก่งอมแก่เงากันไปเนาะปิ้งกูปิ้งกิ้มกันไปก็ขอบคุณอาจารย์ท่านนี่กันฮะเป็นมีความดันสูงมากปกติดีแล้วเหรอไปที่หมอหมอหิวยาคุมมาละไปหงยาเอาเดินใน170 80 170 80อบตว่าตุลุงไปเตอะไปก่อนนัดเลยทีแรกมันนิมนต์ตุลุงนัดไป31 มกราบ่ล่ะอันตรายก็ตุลุงนายเนี่ยก็ไปกับหมอก็เสกกินยาก็ดีอ่ะมันเป็นธรรมดาความดันสูงคนมันเป็นกันนักนะก็ได้ก็แปลว่าหมอก็ว่าตุลุงมันเท่าแล้วด้วยก็ก็เป็นไปเยอะไอ้น่ะเป็นคนเฒ่ามาแล้วเยอะได้กินยาก็ดีขอจะไปมันสูงนะถ้าวันเส้นเลือดแตกก็ยุ่งนะโอ้น่าก็แต่ยันน่ะตุลุงอยู่ดีมีชุบเด้อขอบคุณแม่จันนางๆเด้อเจ้าสาธุเวงตาการเด้อแม่จันขอบคุณหลายๆแต่ว่าเพิ่นก็มาเจริญปอนแก้ภาษาเจ้าฟองคำบ่อทองเจ้าโอ้แม่ฟองคำติ๊บแก้วเนาะเจ้าฟังตลอดนะเจ้ากับผ่านกับเจ้าในเจ้าดีน้ำใจเจ้าบ่อทองอ่ะเนาะสุขภาพเนอะตุลุงหนาวนาเจ้าสิหนาวเนี่ยเจ้าสาธุเจ้าสาธุ089955650ยังได้บอกเบอร์เด้อนี่เจริญปอนนมัสการเจ้าที่ลุงโอ้ยายพรร้องโวแดงเจ้ายายพรร้องโวแดงท่านเป็นห้องเป็นหางนะชัดเจนเนี่ยเจ้าดีแล้วค่ะได้ยินข่าวอะไรลุงไปห้องยาลุงอีกแล้วก็น่ะมันก็ธรรมดาเนาะโรคภัยไข้เจ็บมาบีบเบี้ยนทองตัวเนี่ยหนาหน่อยไปความดันสูงหน่อยเดียวความดันสูงหน่อยเดี๋ยวลดมาแล้วเหรอเปิ่นยาคุมขอบคุณยายพรนักๆเด้อบุญรักษาเทวดาคุ้มครองสาธุ089955650เวลาไม่หลายอยู่เจริญปอนพระเจ้าตุลุงอันนี้ก็พี่น้องตั้งเสมิงเนาะแต่ยิ่งจ้าบุญเนี่ยตุลุงแม่ยังก็รายงานตัวแม่อุ้ยอินแม่อุ้ยอินก็อุ้ยอินแม่สาบเสมิงก็ลืมแม่อุ้ยลืมชัดเจนเลยเนาะบอกการมางานเนาะบอกไปครับเรื่องมันสงสารแต่ไม่ได้ยินเนี่ยไม่ได้ยินจ้าหน่อยนั่นสถานีบนสถานีไม่ได้ยินดีแต่วันเนี่ยวันนี้เปิดดอกสถานีเปิดขอบคุณอุยอินเด้อรักษาแม่สาบเสมิงเจริญปอนแม่ฟังเจ้าแม่สุกแก้วแหละสี
สีโพธารามเนาะสุขภาพดีนะเจ้าโอ้ขอบคุณเจ้าขอบคุณหลายๆเจ้าสาสุขภาพดีไม่มีขายเนาะมีตั้ง100 ล้านพันล้านก็ซื้อสุขภาพได้นะแต่ว่าไม่น่าบุญเฮามีเงิน100 ล้านพันล้านก็ตามแต่ซื้อสุขภาพได้นะบุญไผบุญมันขอบคุณแม่สุกแก้วหลายๆเด้อเอาอันนี้สารปีเด้อสีโพธารามเลยนะเจริญปอนกับไว้สาครับนั่นแล้วปอนน้อยบุญปันโอ้วันคล้ายวันเปิดขอตัวลูกมีความสุขความเจริญเลิศคนทุกคนสุขคนโลกคนไทยเลยโอ้ขอบคุณหอโอ้กัดอกเลยอายุวันโลสุขของพลังเลยตามไว้สาครับผมโอ้สาธุนะปอนสาธุตัวแทนพี่น้องเมืองฟางมาแล้วนะปอน้อยบุญปั่นมโนครนะเจริญปอนจะไว้สักเจ้าตัวลงฟังอยู่นะเจ้าไม่ใส่ท้องเจ้ากับตัวลงกับเจ้าขอสุดตรงสุขภาพแข็งแรงเนอะเป็นลมโหลมไฟของญาติธรรมนะขอบคุณหลายๆเนอะไม่ใส่ท้องเนาะบุญรักษาเนอะอนุโมทนาสาธุ0899556506นี่เจริญปอนเจ้าไว้สักเจ้าท่านนานแม่จันสีเราไม่ฟังอยู่เน่แม่จันสีเนาะเจ้าชัดเจนดีอยู่เน่แจงหัวลินมันเรียกว่าได้เป็นนอนโรงยาเป็นไหมท่านนะมันนอนแล้วไปก่อนนัดไหนเพราะว่าโดยความเป็นห่วงเขาอสมอบตเอกไปเด้อลงไปเด้ออันตรายแลสุขภาพใจเด้อทั้งนั้นขอบคุณแม่จันสีเนอะสามันเจ็บโหลุงดังงอนนี่นะมันชื่อว่าโนตุลุงก็บีบโน้ตกันแล้วปัญญาพารากินก็ขึ้นหายไปนี่เจริญปอนว้าวภาษาเจ้าลุงแม่อุ้ยสาวอุ้ยสาวมันเกิดลุงก่อนที่ลุงอยู่ดินนี่สุดเนอะโอ้ขอบคุณอุ้ยสาวเนอะผมตะวันเนาะเมืองวะครับประชาชนไปเมืองอยู่150เนอะฮะอยู่ได้150ก่อนเนอะ150เหมือนนี่ขอบคุณอุ้ยสาวเนอะคุ้มตะวันนะให้กำลังใจที่ลุงเนอะสาธุอนุโมทนาเจ้าสาธุคุ้มตะวันในปุ่นเป็นอยู่วันสันกำแป้งกันเนาะเจริญปอนไว้สาเจ้ามาแล้วแม่จันทิพย์จะไปเป็นอะไรอย่างเนอะขอป้อนสูงสุดเป็นยังเป็นนะแต่นะครับขาดตู้ลุงแล้วบอกม่วนแล้วเนอะเกิดการลามเนาะก็จะมีสวดมนต์ข้ามปีเนอะหลวงพ่อนะเจ้าจันทิพย์ก็อยู่ดีสบายเนอะจะเจ็บอย่าจนเนอะขอมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงสบายเจ้านั่นแหละดีละไว้สาธุคุณเฮาเฒ่าไหมก็อย่างลุงเนี่ยก็ต้องปึงยาพองแล้วนะต้องกินยุกกินยาพอละเจริญปอนเจ้าแม่สุทัศน์เนาะเจ้าแม่สุทัศน์ดีมูลแสนพรหมทุ่งปีจะได้ไปโอ้แต่ว่าติดประชุมทำไปปรับ300บ่ได้นี่เป็นยังเป็นธรรมดามันมีหลายเตยอยู่มีหลายเตยอยู่เกิดเนอขอบคุณเนอยังเข้ามาปีอันอายุ46 ปีประเดี๋ยวนะวันเนี้ยวันที่20ว่าเนาะคนเดียวเนาะยินดีแม่สุทัศน์เด้อแม่บัวบุญเนี่ยกับพวกจังเซลมานะพวกป่าล้านบนนะสันทรายเนาะโอ้ว่าในปีสมพรเขาก็มาเนี่ยปีติ๋มเขานะพี่น้องตั้งป่ามืดอ่ะเจริญปอนแขกเยอะเนาะหลวงพ่อกฤษเนาะใช่เดียวหลวงพ่อกฤษโอ้ถวยบ้านจะต้องรวยดิวัดต้องรวยบ้างไม่บ้านรวยอย่างเดียวอุทยานปางโม่รวยทานศีลนะแต่ใช่บ้านโตรวยศีลบ้านใหญ่ก็แค่นั้นแหละทานศีลแน่นอนที่สุดอาจารย์แต่ก็ศีล5เนาะประจำประดับใจ
ครับคนยังงามจัญญาใช่ตาหวานจริงๆเอามันจบเลยจะรวยศีลทานใช่บ้านโตจ้าแท้แกความรู้ใช่อยู่นานแท้ของฉันนี่76แล้วไม่ได้เรื่องอะไรเลยผมนึกว่า67หรือ76แล้วน่ะโอ้แท้76นะน่าจะ76นะผมไม่แน่ใจอ่ะไม่70ไม่แน่นอนเลย6เลย6หรือ5ยังไม่แน่ใจเอา6ก็ยังไม่ถึงก็เนี่ยสิ้นปีสิ้นหลวงพ่อพึ่งอะไรนะพึ่งอะไรพึ่งไปหูเหลืองเนาะอะไรนะหลวงพ่อพึ่งอะไรผมพึ่งช้างอ่ะผมก็ช้างเหมือนกันนะเสือเดียวสมาร์ทใช่สมาร์ทมันไม่ใช่หลวงพ่อก็เจ้าก็ดินั่นกันปีเดียวกันช้างนั่นแหละช้างเหมือนกันนะแต่ไปเสี่ยวจ้ายมันเราปีช้างเหมือนกันแต่ว่าถ้าสำเนาทะเบียนบ้านมัน2 ปี89ครับเขาไปสาหลวงพ่อครับเนาะตามราชการครับสวัสดีครับพี่นัดปีช่างเหมือนกันก็เสียวจ่ายก็ยังเลยเพิ่น76เจริญปอนไหมไหว้สาเจ้าแม่สีพันตัดแก้วป่าแม่แดงหมู่9นะเจ้า4,000เนาะได้ข่าวว่าตุ้ลุงความดันสูงไปหาหมอดูแลเป็นได้พ่อเจ้าอันบนวัดผอมครับปกติแล้วเพิ่นก็ตกยามาให้กินเนี่ยกะกินข้าวง่ายแล้วกินอิ่มแล้วก็กินยาเลยเม็ดนึงแอกอ่ะแต่กินยาตลอดชีวิตอ่ะตุ้ลุงดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะเจ้าขอบคุณเจ้าแม่สีพันป่าไม่แดงเนาะบุญรักษาเนอะไปนะครับลุงบัดดูแลตัวเองนั่งๆเนาะเจ้าเป็นห่วงเจ้าขอบคุณแม่สีพันหลายๆเนอะเจ้าสาธุอนุโมทนาเนอะแม่เนอะจบปอดีเนาะบุญมาหยุ่นได้เห็นดูเปิ้นเนาะ503เนี่ยตังใดเจริญปอนแฮปปี้เบิร์ธเดย์สุขสันต์วันเกิดเนอะรายงานแม่หยังอยู่แม่ไข่แก้วคำแม่ไข่แก้ววงคำจากที่ซาสีเจ้านั่นบุขอหาเนาะเจ้าที่ซาสีกันตีกันเด้อหับกันตีเด้อหับกันตีเด้อวันใดวันที่24เจ้าวันที่24มาเป็นวันติดถ้าเป็นวันเสาร์ค่ะวันเสาร์เป็นวันเกิดวันเกิดไหมเจ้าวันเกิดเจ้าวันเสาร์ที่24เนาะให้ปีเบอร์เดย์นะแต่เจ้าโอนไม่อื่นเด้อหับกันตีเจ้าสาธุเนอบุญรักษาเนอสาธุก็มาลุงปิ้งโหเหมือนกันแหละน่าจะรักษาแหละถึงวันนี้นะหนาวบุญดอยพอหนาวก่อนแล้ววันนี้บางพอยังแควนแต่ก็พอให้พอดีเนี่ยมันหลามันหนาวนะมันแล้วต้นหลามมันคงจอยนะขอบคุณนะแม่เนอจบเวลาพอดีสาธุแม่ไข่เกี่ยววงคำโบก็หาเนาะเอามาแล้วเจริญปอนแล้วว่าสาเจ้าตัวรู้แม่อยู่ไหนฟังอยู่เมตตาเมตตาในเนาะได้พระได้พระโทรมาหามูลเมตตาในจะแก้ห่มเนาะดีเนอสาธุเอาแล้วตอนนี้ก็จบเวลาตุลุงพอดีเนาะโทนสายก็มีสามเณรเอาลักปัญโยนันวัดสันเมืองเนอะยายน้อยกาดนัดบ้านดอนโลงแม่เพนขาวเตี้ยแม่สีทอนหนองบัวชัยประการแม่สวรักษ์ชัยประการแม่จันเดือนใสเวงตาการเนอแล้วก็มีแม่ฟองคำติ๊บแก้วป่าไผ่บ่อทองยายพรล่องวัวแดงสันกำแป้งเจียงใหม่ยายอุ้ยอินแม่สับเสมิงแม่สุกแก้วสีโพธารามสลับปีปน้อยบุญปั่นมโนครเสาหินเนอฝางนะฮะแล้วก็แม่สายทองห้วยการแม่จันศรีสุขาจากแจงโหรินอุ้ยสาวคุ้มตะวันเมืองวะเนอแม่อุ้ยติ๊บแม่จันติ๊บเกตการามแม่สุทัศน์ดีมูลเนอแสนพรมทุ่งปีแม่วางหลวงพ่อกฤษอุทยานปางโมแม่สีปานป่าไม้แดงแล้วก็แม่ไข่แก้ววงคำเนอบกก้องหาวันที่24นี่ก็เป็นวันเกิดเปิ้นแล้วแม่ตานายแจ้ห่มลำปางได้เศร้าซ้ายเนาะพอดีเนาะสถานเนาะ
ขอบคุณกูเสียงกูสายเนอตุลุงก่อนนำรายการจากล่าศรัทธาไปก่อนเนาะก็เดี๋ยวตาสัญญาณเข้าไปป่าปริวาสพอดีเนาะมีความสุขมีความเจริญเหมือนกันจุบุจุคนผู้ก่อปักกันใหม่เนอจัตตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังกายเรามันจะมีศีลพอมันลั่นมันเป็นสมาธิมันจะกรึบเข้าไปมันไม่ไปไหนลองรับปัญญาที่ท่านอาจารย์ท่านจะบอกดูกายนี้ละสักกายทิฏฐิละชั้นเดียวก่อนละกายก่อนตัวทิฏฐิที่ไปมองเห็นมันอีกอยากไปอีกชั้นอันนี้มนต์ท่านอาจารย์ได้สาธยายสติปัฏฐานครับนะโมตัสสะตัสสะภะคะวันตัสสะสะตุโนสัมมาสัมพุทธัสสะมายาโตโลกาเจตัสสัตตติโลนะโมตัสสะตัสสะภะคะวันตัสสะทะกิโลนะโมตัสสะตัสสะภะคะวันตัสสะทะตุโนปุณะจะพลังภิกขเวดูกาลภิกษุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอยู่อีกภิกขุสงฆ์ยะถาภิเหมือนกับว่าภิกษุป่าเสยจะพึงเห็นสรีรังสรีระศพสีวทิกายชาติตังที่เขาทิ้งไว้แล้วในป่าช้าเอกาหมตาวาตายแล้ววันหนึ่งหรือทวีหมตาวาหรือตายแล้ว2 วันตีหมาตาวาหรือตายแล้ว3 วันโอทุมาตะกังที่ขึ้นพองวิริละกังมีสีเขียวนาเกียรติวิปุภกาจาตังเป็นสรีระมีน้ำเหลืองไรน่าเกียรติแล้วโสอิวะเมวะกายังโอ
ติเธอก็น้อมเข้ามาสู่กายนี้นี่แหละว่าอายัมปิโภกายโยถึงร่างกายอันนี้เราเอวังธัมโมก็มีอย่างนี้เป็นธรรมดาเอวังภาวีคงเป็นอย่างนี้เอวังอนัตติโตไม่ล่วงความเป็นอย่างนี้ไปได้ปุณะจาปลังภิกขเวดูกาลภิกษุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอยู่อีกภิกขุเสยยะถาปิเหมือนกับว่าภิกษุปัสสยะจะพึงเห็นสรีรังสรีระศพสีวติกายชาติตังที่เขาทิ้งไว้แล้วในป่าช้ากาเกหิวาคัจฉมาดังอันภูงกาที่กินอยู่บ้างคิดเทหิวาคัจฉมาดังภูงแรงที่กินอยู่บ้างกุระเลหิวาคัจฉมาดังพวกนกตะกุมที่กินอยู่บ้างสุวานิหิวาคัจฉมานังหมูสุนัขกัดกินอยู่บ้างสิงคาเลหิวาคัจฉมานังหมูสุนัขจิ้งจอกกัดกินอยู่บ้างวิวิเทหิวาปานากัจฉาเตหิคัจฉมานังหมูสัตว์ตัวเล็กๆต่างๆกัดกินอยู่บ้างโสอิวะเมวะกายังอุปสังหารติเธอก็น้อมเข้ามาสู่กายนี้นี่แหละว่าอายัมปิโภกายโยถึงร่างกายอันนี้เราเอวังธัมโมก็มีอย่างนี้เป็นธรรมดาเอวังภาวีคงเป็นอย่างนี้เอวังอนัตติโตไม่ล่วงความเป็นอย่างนี้ไปได้ปุณะจาปลังภิกขเวดูกาลภิกษุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอยู่อีกภิกขุเสยยะถาปิเหมือนกับว่าภิกษุปัสสยะจะพึงเห็นสรีรังสรีระศพสีวติตายะชาติตังที่เขาทิ้งไว้แล้วในป่าช้า
ทิสังขาริกังที่เป็นร่างกระดูกสมังสโลหิตังยังมีเลือดและเลือดนาหารุสัมพันธังยังมีเส้นเอ็นผูกรัดอยู่อาทิสังขาริกังที่เป็นร่างกระดูกนิมมังสโลหิตังมะขิตังเปื้อนด้วยเลือดปราศจากเนื้อเลวนาหารุสัมพันธังยังมีเส้นเอ็นผูกรัดอยู่อาทิสังขาริกังที่เป็นร่างกระดูกอาปะคาตมังสโลหิตังปราศจากเนื้อและเลือดแล้วนาหารุสัมพันธังยังมีเส้นเอ็นผูกรัดอยู่อาทิกานิที่เป็นท่อนกระดูกอาปะคตนารุสัมพันธานิปราศจากเส้นเอ็นเครื่องผูกรัดแล้วทิสาวิทิสาวิขิตานิเรียรายไปแล้วในทิศใหญ่และทิศน้อยอัญเยราทัตถิกังกระดูกมือไปอยู่หน้าที่อื่นอัญเยราปาทัตถิกังกระดูกเท้าไปอยู่หน้าที่อื่นอัญเยราชังคัตถิกังกระดูกแข้งไปอยู่หน้าที่อื่นอัญเยนะอุรุทิกังกระดูกขาไปอยู่หน้าที่อื่นอัญเยนะกติติกังกระดูกสะเอวไปอยู่หน้าที่อื่นอัญเยนะปินทิกันตกติกังกระดูกสันหลังไปอยู่หน้าที่อื่นอัญเยนะภาสุกติกังกระดูกสี่โครงไปอยู่หน้าที่อื่นอัญเยนะอุลัตถิกังกระดูกหน้าอกไปอยู่หน้าที่อื่นอัญเยนะพาหุติกังกระดูกแขนไปอยู่หน้าที่อื่นอัญเยนะอังสัตถิกังกระดูกไหล่ไปอยู่หน้าที่อื่นอัญเยนะขีวัตถิกังกระดูกคอไปอยู่หน้าที่อื่นอัญเยนะนุทิกังกระดูกคางไปอยู่หน้าที่อื่นอัญเยนะทันตติกังกระดูกฟันไปอยู่หน้าที่อื่นอัญเยนะสีสากาตังกะโหลกศีรษะไปอยู่หน้าที่อื่นอาทิกานิที่เป็นท่อนกระดูกเสตานิมีสีขาวสังขวันโนปาริภานิเปรียบเสมือนด้วยสีสังอาทิกานิที่เป็นท่อนกระดูกปุญชกิตานิเป็นกองเลี่ยลายแล้วเตโรวสิกานิมีในภายนอกเลยปีหนึ่งไปแล้วอาทิกานิที่เป็นท่อนกระดูกโปตินิ
ชาตานี้เป็นจุลละเอียดแล้วโสหิวะเมวะกายังอุปัสสะหรติเธอก็น้อมเข้ามาสู่กายนี้นี่แหละว่าอายัมปิโกกายโยถึงร่างกายอันนี้เราเอวังธัมโมก็มีอย่างนี้เป็นธรรมดาเอวังภาวีคงเป็นอย่างนี้เอวังอนัตติโตไม่ล่วงความเป็นอย่างนี้ไปได้อิติอาชาตังวากาเยกายานุปัสสิวิหารติภหิทาวากาเยกายานุปัสสิวิหารติอาชาตภหิทาวากาเยกายานุปัสสิวิหารติสมุทัยธรรมานุปัสสิวากายสมิวิหารติวยธรรมานุปัสสิวากายสมิวิหารติสมุทัยวยธรรมานุปัสสิวากายสมิวิหารติอาติกายโยติวาปานาสสติปัจจุปัฏฐิตาโหติยาวะเทวยานามะตายปฏิสติมัตตายอานิสิโตจะวิหารตินาจะกินจิโลเกอุปาทิยติเอวัมปิโคปิขเวปิกุกายเยกายานุปัสสิวิหารตินวสิวทิกาปพังกายานุปัสสนาสติปัฏฐานังระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อ
สุขโขปุญญัสสะอุจโย การสั่งสมบุญนำความสุขมาให้ การสั่งสมก่อสร้างซึ่งทางบุญคือสร้างคุณความดีไม่มีเน่าจะนำสุขมาให้สู่ใจเราใหม่หรือเก่าให้ผลดลบันดาลอย่าดูหมิ่นบุญกรรมว่าทำน้อยจักไม่ด้อยต่างต้องสนองผลแม้ตุ่มน้ำเปิดหงายรับสายชนเต็มล้นด้วยอุทกที่ตกลงอันนักปราชญ์สร้างสมบ่มบุญบ่อยทีละน้อยทำไปไม่ไหลหลง
ขยับขยายตามที่ท่านพระอาจารย์สอนท่านบอกอย่ากระชกพบค่าจะสะดุ้งพอสมควรแก่เวลา 5:30 แล้วไก่จะอารุณไก่จะสว่างไก่ใบตาด้วยกันปะหูเลเลกตายะทำให้มากมีแต่พระคนที่ได้ฌานคนได้สมาธิหรือพระอริยเจ้าเท่านั้นนะที่เป็นเมตตาจริงๆเราก็ซูซี่ทำโมเมไปว่าไปนกแก้วนกขุนทองไว้ทำย้ำคิดย้ำทำย้ำว่าทำให้มากทำให้มากสักวันหนึ่งต้องเป็นของเราแล้วนะน้อมบุญทุกอย่างที่เราได้ทำมาอ้างว่าคุณพระรัตนตรัยเป็นที่ตั้งแผ่ไปยังผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกธาตุสี่ขันธ์ห้า
ให้เขาทำงานปกติได้แปรปรวนได้มากไปเนาะเขาเป็นอุปกรณ์สร้างบารมีท่านอาจารย์ท่านพระครูวิโรธเขมคุณท่านว่าเป็นอุปกรณ์ถ้าอุปกรณ์ไม่ดีมันก็ทำงานไม่สะดวกก็ไม่มีประสิทธิภาพขอให้เป็นอุปกรณ์ที่ดีได้สร้างบุญสร้างบารมีต่อไปอีกอหังสุขิโตโหมิอหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้า จงมีความสุขเถิ จ ด งมีความสุขเถิด อหังนิจทุโขมิ อหังนิจทุกโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้า ปราศจากความทุ ปรา กข์ ศจากความทุกข์ อหังอเวโรมิ อเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้า ปราศจากเวร ปราศจากเวร ปราศจากภัย ปราศจากภัย อหังอัพพยา อหังอัพพยา ปัจโชมิ โอโหมิ ขอให้ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้า ปราศจากความพยาบา ปรา ท ศจากความพยาบาท ปราศจากความเบียดเบีย ปราน ศจากความเบียดเบียน อหังอนิโคมิ อหังอนิโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้า ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานัง สุขีอัตตานัง ปริหารามิ ปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้า จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ จากความสุขกายสุขใจ รักษาตนของข้าพเจ้า รักษาตนของข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิ ให้ ด พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด เราส่งความปรารถนาดีให้แก่กายแก่ใจเราอย่างไงก็ส่งความปรารถนาดีอย่างนั้นห้างเอาคุณพระรัตนตรัยเป็นที่ตั้งแผ่ไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย12จำพวกสัพเพสัตตา สัพเพสัตตา หมู่สัตว์ทั้งปวง สัตว์ทั้งปวง สัพเพปานา สัพเพปานา หมู่สัตว์ที่มีลมปราณทั้งปวง สัตว์ที่มีลมปราณทั้งปวง สัพเพภูตา สัพเพปูตา หมู่พูดทั้งปวง พูดทั้งปวง สัพเพปุกขลา สัพเพปุครา บุคคลทั้งหลายทั้งปวง คนทั้งหลายทั้งปวง สัพเพอัตตภาวะ สัพเพอัตตาภาวะ ปริยาปนา ปริยาปนา หมู่สัตว์เกี่ยวเนื่อง สัตว์เกี่ยวเนื่อง โดยอัตภาพ อัตภาพ ลมปราณทั้งปวง ปานทั้งปวง สัพพะอิทธิโย พาอิทธิโย สตรีทั้งหลายทั้งปว สัต ง ว์ทั้งหลายทั้งปวง สัพเพปุริสา สัพเพปุริสา บุรุษทั้งหลายทั้งปวง ทั้งหลายทั้งปวง สัพเพอริยา สัพเพอริยา พระอริยเจ้าทั้งหลายทั้งปวง อริยเจ้าทั้งหลายทั้งปวง สัพเพอนาริยา สัพเพอนาริยา ปุถุชนทั้งหลายทั้งปวง ปุถุชนทั้งหลายทั้งปวง สัพเพเทวา สัพเพเทวา หมู่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง เทวดาทั้งหลายทั้งปวง สัพเพมนุษสา สัพเพมนุษสา หมู่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง สัพเพวินิปาติกา สัพเพวินิปาติกา หมู่สัตว์นรกทั้งหลายทั้งปวง สัตว์นรกทั้งหลายทั้งปวง อเวราโหนโต เวลาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิ จง ด เป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรมีภัย อย่าได้มีเวรมีภัย แก่กันและกันเลย แก่กันและกันเลย อัปปยาปัจจาโอนโต พยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิ จง ด เป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความพยาบา อย่า ท ได้มีความพยาบาท เบียดเบียนกันเลย เบียนกันเลย อนีขาโอนโต นิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด เป็นสุขเป็นสุขเลย อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย ได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ขีอัตตานัง ปาริหารันโต ริหารันตุ ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย พุทธทั้งหลาย ทุกจำพวก ทุกจำพวก ทุกตัวตน ตัวตน ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ มีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนของตน รักษาตนของตน ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด 12จำพวกเรายกมาจำพวกหนึ่งแผ่ไปยังทิศน้อยทิศใหญ่ ทิศใหญ่ก็เป็นบวกทิศน้อยก็คูณข้างล่างข้างบน
ปุรัตถิมายา รัตติมายะ ทิสายา ทิสายะ สัพเพเทวา เพเทวา สุขิโอนโต ขิหนโต ขอให้หมู่เทวดาทั้งหลาย ขอให้หมู่เทวดาทั้งหลาย อยู่ทิศตะวันออก ทิศตะวันออก จงเป็นสุขเป็นสุขเถิ จง ด เป็นสุขเป็นสุขเถิด ปัจฉิมายา ทิมายะ ทิสายา สายะ สัพเพเทวา เพเทวา สุขิโอนโต ขิหนโต ขอให้หมู่เทวดาทั้งหลา ขอย ให้หมู่เทวดาทั้งหลาย อยู่ทิศตะวันตก อยู่ทิศตะวันตก จงเป็นสุขเป็นสุขเถิ จ ด งเป็นสุขเป็นสุขเถิด อุตตรายา อารายะ ทิสายา สายะ สัพเพเทวา เพเทวา สุขิโอนโต ขิหนโต ขอให้หมู่เทวดาทั้งหลาย หมู่เทวดาทั้งหลาย อยู่ทิศเหนือ ทิศเหนือ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด เป็นสุขเป็นสุขเถิด ทักขินายา ปินายะ ทิสายา สายะ สัพเพเทวา เพเทวา สุขิโอนโต ขิหนโต ขอให้หมู่เทวดาทั้งหลาย หมู่เทวดาทั้งหลาย อยู่ทิศใต้ อยู่ทิศใต้ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิ จ ด งเป็นสุขเป็นสุขเถิด ปุรัตถิมายา รัตติมายะ อนุริสายา มุทิสายะ สัพเพเทวา เพเทวา สุขิโอนโต ขิหนโต ขอให้หมู่เทวดาทั้งหลาย หมู่เทวดาทั้งหลาย อยู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิ จ ด งเป็นสุขเป็นสุขเถิด ปัจฉิมายา สิมายะ อนุริสายา มุทิสายะ สัพเพเทวา เพเทวา สุขิโอนโต ขิหนโต ขอให้หมู่เทวดาทั้งหลาย ขอให้หมู่เทวดาทั้งหลาย อยู่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิ จ ด งเป็นสุขเป็นสุขเถิด อุตตรายา รายะ อนุริสายา มุทิสายะ สัพเพเทวา เพเทวา สุขิโอนโต ขิหนโต ขอให้หมู่เทวดาทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย อยู่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิ จ ด งเป็นสุขเป็นสุขเถิด ทักขินายา ทินายะ อนุริสายา อนุทิสายะ สัพเพเทวา เพเทวา สุขิโอนโต ขิหนโต ขอให้หมู่เทวดาทั้งหลาย หมู่เทวดาทั้งหลาย อยู่ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิ จ ด งเป็นสุขเป็นสุขเถิด ปุรัตถิมายา รัตติมายะ ทิสายา สายะ สัพเพเทวา เพเทวา สุขิโอนโต ขิหนโต ขอให้หมู่เทวดาทั้งหลาย หมู่เทวดาทั้งหลาย อยู่ทิศตะวันออก อยู่ทิศตะวันออก จงเป็นสุขเป็นสุขเถิ จ ด งเป็นสุขเป็นสุขเถิด ปุรัตถิมายา รัตติมายะ อนุริสายา อนุทิสายะ สัพเพเทวา เพเทวา สุขิโอนโต ขิหนโต ขอให้หมู่เทวดาทั้งหลาย หมู่เทวดาทั้งหลาย อยู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด เป็นสุขเป็นสุขเถิด ทักขินายา ทินายะ ทิสายา สายะ สัพเพเทวา เพเทวา สุขิโอนโต ขิหนโต ขอให้หมู่เทวดาทั้งหลาย หมู่เทวดาทั้งหลาย อยู่ทิศใต้ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด เป็นสุขเป็นสุขเถิด ทักขินายา ทินายะ อนุริสายา สายะ สัพเพเทวา เพเทวา สุขิโอนโต ขิหนโต ขอให้หมู่เทวดาทั้งหลาย หมู่เทวดาทั้งหลาย อยู่ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด เป็นสุขเป็นสุขเถิด ปัจฉิมายา ทิมายะ ทิสายา สายะ สัพเพเทวา เพเทวา สุขิโอนโต ขิหนโต ขอให้หมู่เทวดาทั้งหลาย หมู่เทวดาทั้งหลาย อยู่ทิศตะวันตก อยู่ทิศตะวันตก จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด เป็นสุขเถิด ปัจฉิมายา ทิมายะ อนุริสายา สายะ สัพเพเทวา เพเทวา สุขิโอนโต ขอให้หมู่เทวดาทั้งหลาย หมู่เทวดาทั้งหลาย อยู่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ตะวันตกเฉียงเหนือ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด เป็นสุขเป็นสุขเถิด อุตตรายา รายะ
ทิสายาสัพเพเทวาสุขิโอนตุขอให้หมู่เทวดาทั้งหลายอยู่ทิศเหนือจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอุตตรายะอนุทิสายะสัพเพเทวาสุขิโอนตุขอให้หมู่เทวดาทั้งหลายอยู่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดเหติมายะทิสายะสัพเพเทวาสุขิโอนตุขอให้หมู่เทวดาทั้งหลายอยู่ทิศเบื้องล่างจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอุปริมายะทิสายะสัพเพเทวาสุขิโอนตุขอให้หมู่เทวดาทั้งหลายอยู่ทิศเบื้องสูงจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรมีภัยแก่กันและกันเลยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนกันเลยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดขอให้หมู่เทวดาทั้งหลายทุกทิศทุกทางทุกชั้นภูมิทุกพระองค์จงมีแต่ความสุขกายสุขใจรักษาตนของตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดอธิษฐานบุญอิทังเมปุญญังอาสาวะขยวหังโหนตุนิพพานะปัจจโยโหตุโนนิจังผลบุญนั้นนี้ที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วได้บำเพ็ญแล้วขอให้เป็นปัจจัยนำมาซึ่งสติปัญญาและมรรคผลอันวิเศษตัดกิเลสอาสาวะเครื่องดองในสันดานให้หมดไปสิ้นไปเป็นปัจจัยให้ถึงพระนิพพานอิทังเมปุญญังมาตาปิตุนังยาติกานังโหนตุผลบุญนั้นนี้ที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วได้บำเพ็ญแล้วขอให้ถึงซึ่งบิดามารดาวงศาคณาญาติและมิตรสหายอิทังเมปุญญังเปตานังเทวตานังสัพเพสังสัตตานังชีวิตังโหนตุผลบุญนั้นนี้ที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วได้บำเพ็ญแล้วขอให้ถึงซึ่งเปรตอสุรกายเทวดาทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายที่มีชีวิตทุกตนนั่นเถิดรวบรวมบุญทุกอย่างที่เราได้ทำมานึกได้ก็ดีนึกไม่ได้ก็ดีอาศัยคุณพระรัตนตรัยแผ่เทโครมกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามกรรมดีอันใดเป็นบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วด้วยกายวาจาใจในอดีตชาติก็ดีปัจจุบันชาติก็ดีวันนี้ก็ดี
เช้านี้ก็ดี เช้านี้ก็ดี เดี๋ยวนี้ก็ดี เดี๋ยวนี้ก็ดี ขอให้ถึง ขอให้ถึง แก่ท่านทั้งหลาย แก่ท่านทั้งหลาย ที่มีภพมีภู ที่ มิ มีภพมีภูมิ มีชาติเป็นแดนเกิ มี ด ชาติเป็นแดนเกิด มีชรามีมรณะ มีชาติมีมรณะ มีชีวิต มีชีวิต มีจิต มีจิต มีวิญญาณ มีวิญญาณ มีขันธสันดาน มีขันธสันดาน มีวิบากแห่งกรรม มีวิบากแห่งกรรม มีการกระท มีการกระท ำเจ้ากรรมนายเว ำ ร เจ้ากรรมนายเวร เจ้าการบัญชี เจ้าการบัญชี ท้าจตุโลกบาลทั้งสี่ พระตัตุโลกบาลทั้งสี่ ยมบาล ยมบาล มนุษย์หนึ่ง มนุษย์หนึ่ง สวรรค์หก สวรรค์หก พรหม20 20 อบายภูมิทั้งสี่ วายภูมิทั้งสี่ บัดนี้ ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า สร้างกองการกุศล กองการกุศล ผลอานิสงส์ ผลอานิสงส์ ประพฤติวุฒานพิธี อุทานวิธี จบแล้ว ผลแผ่เมตตา ผลแผ่เมตตา ผลอุทิศบุญ ผลอุทิศบุญ ผลเจริญ ผลเจริญ สติปัฏฐานกาย สติปัฏฐานกาย ผลเจริญ ผลเจริญ สมถกรรมฐาน สมถกรรมฐาน ผลเจริญ ผลเจริญ วิปัสสนากรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐาน ขอให้ถึง ขอให้ถึง แก่ท่านทั้งหลาย แก่ท่านทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ได้เอ่ยนามมาแล้วนั้น ได้เอ่ยนามมาแล้วนะ ไม่ได้เอ่ยนามก็ดี ได้เอ่ยนามก็ดี ตลอดกาลนานเธอญอิตังตานะกัมมังเนปานะ ปัสสะ โยโหนโตโนนิจังอิตังศีลากัมมังเนปานะ ปัสสะโย โหนโตโนนิจังอิตัง ภาวะ อนากัมมังเนปานะโยโหนโตโนนิจังกินจิอุสสาลังกัตตาปังกัมมังสัพเพหิกาเตหิปุญญังโนอะโนโม อันตุสุนัน โตพนโตเยเตวาอัสสามิงทาเน ติกา ตาทิกายุกาสัทธาอนโตสัพพะสัตตานังอัตตานังปาริหารันตุมาตาปิตาสุกิตาอนโตตุโตสัพเพกาสุกิตาอนโตตุกาปามุนจันโตติกาสุกิตาอนโตตุกาปามุนจันโตสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุกิตาอนโตตุปามุนจันโตตาสุกิตาอนโตตุกาปามุนจันโตสุกิตาอนโตตุกาปามุนจันโตติกาสุกิตาอนโตตุกาปามุนจันโตนางสามีจันตุนางคุกเข่าวันตามีพุทธังสัพพังเมโตสัง มะทะ เมพันเตวันตามิธัมมังสัพพังเมโตสังฆามะ อะเมพันเตวั วัน นตามิ สังฆังสั สั พ พ พั พั ง งเมโตสังฆามะ อะเมพั วัน น เต เตวันตามิคาโรปัจจาจาริเย สัพพะเมโต กรรมตาเมปันเตวันตามิ กัมมัตตานัง สัพพังเมโตสังฆามตาเมปันเตวันตามิ อาราม เมพัตตาสีมายังสัพพังเมโตสังฆามะ อะเมปั ปั น นเตวันตามิ ยัง สัพพังสัพพัทธาเนสุปฏิติตาสาริราธาตุมหาโพธิงพุทธารุ
กาลังสัตตานาคะโลเกเทวะโลเกธัมมะโลเกสัมพุติเปลังกาติเปสาเรราธาตุโยเกสาตุโยอะระหันตาธาตุโยเจติยังกันตาจตุราสิติสาเสธัมมัคขันเทสัพเพตังปาตะเจอาหังวันตามีสัพกราบหนึ่งกราบสองกราบสามหมอบลงไปหน้าสังขารร่างกายนี้พ่อแม่ให้มาสร้างบุญสร้างบารมี ความรู้ทั้งหลายครูบาอาจารย์ให้มาท่านให้มากราบระลึกถึงคุณท่านสาธุวันตามิพันเตสัพพังอปาราตังเมพันเตมยากาตังปุญญังนาอนุโมทิตาพังสามินากาตังปุญญังไมหังสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิแล้วเวลาอีก10 นาทีคุยกันหน่อยหนึ่งเนาะที่ลงเตี้ยมผมไปดูมีท่านอาจารย์กรรมท่านนอนอยู่รูปหนึ่งตอนแรกก็ไม่ได้บอกกันเนาะเพราะเพิ่งไปเห็นว่าอ๋อท่านกลางเต้นนอนอยู่ที่ลงเตี้ยมท่านนอนอยู่ท่านแล้วมีหลวงพี่บางรูปไปเสียบโทรศัพท์ฟึบขาดทันทีนะครับเฉทะขาดนับราตรีไม่ได้ถึงแม้เราไม่ได้นอนแต่อาจารย์กรรมท่านนอนเพราะนั้นรู้เฉพาะตนนะครับใครรู้ตัวเองเข้าไปก็ประพฤติใหม่แต่ตัวเองพร่องเรื่องลัทธิเฉทคนไหนลัทธิเฉทขาดท่านปรับอาบัติทุกกฎเลยมัน2 ตัวนั้นเราไม่ออกเหมือนเพื่อนออกก็ออกเหมือนกับมันมีดเสียบหลังท่านว่าเรานึกเอาเองว่ามันออกไปแล้วแต่มันไม่ออกมันเสียบหลังสงสาธุก็สาธุแต่ราตรีเราขาดมันเราไม่ครบแต่อย่านึกว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยผมเตือนแล้วเนาะเตือนแล้วว่าที่มุงที่บังหลังจากเราสมาทานแล้วอย่าเข้าไปก็ไม่ได้เฉลียวใจตอนแรกก็คงจะบอกกันหลวงพี่ว่าสังฆเพศมันเกิดจากอะไรเกิดจากน้ำกับโบยเดียวนะน้ำขันเดียวในห้องน้ำพระธรรมทรเข้าไปก่อนแล้วไม่คว่ำขันทิ้งพระวินัยทรเข้าไปอ้าวทำได้ไงเนี่ยตัวเองสอนคนทั่วบ้านทั่วเมืองขันน้ำอันเดียวไม่คว่ำผิดวินัยพระไปใครทำเนี่ยไปหาพระวินัยทรพระธรรมทรผมทำเองครับแต่ผมลืมได้ไงวินัยลืมได้ไงเถียงกันเลยเป็นแต่อาจารย์ท่านไม่สอนอ้าวลามอาจารย์นะคนนี้ เถียงกันไปเทวดาก็เถียงกันว่างั้นโยมก็เถียงกันออกไปมาพระองค์หนีไปป่าระยะกะนั่นมีช่างป่าเลไลอุปถัมภ์โอ้น้ำขันเดียวน้ำพึ่งหยดเดียวนะเกิดสังฆเพศทั่วกรุงโกสัมพระภิกษุสา20,000 รูปว่างั้นอยู่ตรงนั้นเถียงกันเพราะน้ำขันเดียวเรื่องเล็กเรื่องน้อยเกิดเป็นสังฆเพศใหญ่โตที่สุดยุคพุทธกาลมันพระภิกษุอาจารย์กรรมนอนอยู่ลูกกรรมเข้าไปในที่มุงที่เดียวกันท่านนั่งไม่เป็นไรนะบริโภคร่วมกันนะถ้าก็ถือว่าไม่เคารพอาจารย์กรรมก็ถือว่าเป็นอาบัติเล็กน้อยมันไม่ใช่ชัวร์ขาดทีเดียวนะมันทะลุด่างพร้อยแต่ถ้าอาจารย์กรรมท่านนอนเราเข้าไปนั่นหลวงพี่รู้ตัวว่าหลวงพี่เข้าไปก็ประพฤติใหม่บวกเข้าไปอีกไปคือว่าขาดแล้วขาดเลยนะสมทานใหม่ก็ไม่ขึ้นขาดแล้วขาดเลยก็บวกไปอีก1 ราตรีเนาะพวกเราทั้งหมด200 กว่ารูปก็เป็นนั่งเป็นอาจารย์กรรมให้ท่านเนาะอาจารย์กรรมมากที่สุดนะ200 กว่ารูปแต่ท่านต้องบวกอีกคืนหนึ่งนะใครรู้ตัวว่าไปเสียบโทรศัพท์ใครไม่รู้แต่ตัวเองรู้ไงนะเราดูจะไม่บริสุทธิ์เหมือนเพื่อนนะผมก็ไม่ได้ดูก่อนนะ
แต่ถ้าอาจารย์กรรมท่านยืนอยู่นั่งอยู่ไม่เป็นไรอย่างนี้ท่านนอนในเต็นท์แต่เราไปตอนเย็นก็ไม่เป็นไรอาจารย์กรรมท่านยังไม่นอนก็ไม่ได้เฉลียวใจพอไปเห็นอาจารย์กรรมท่านนอนอยู่ในโรงเตรียมไม่ใช่โลเตี่ยวเหมือนกับอะไรมันกับปฏิฆานาหรือไม่ใช่โลเตี่ยวเหมือนกับฉีดยาหมาบ้านะฉีดยาหมาบ้าเขาให้ต่อเป็นเข็มขาดเข็มได้แค่นับหนึ่งใหม่แต่อันนี้ขาดราตรีไหนราตรีนั้นขาดแล้วขาดเลยก็ไปบวกใหม่สมมุติเราประพฤติมา5ราตรีก็ไปบวกอีก1ถ้าเราเข้าไป2ครั้งขาดไป2ครั้งก็บวกอีก4ได้4แล้วเนาะขาดไป2ก็บวกอีก2บวกจนครบ6ราตรีว่าอะไรเศร้าหมองกันเนี่ยถ้าไม่บอกก็ไม่ก็ถ้าวินัยท่านไม่เว้นให้เนาะเราคิดเอาเองได้แต่วินัยไม่ได้เราคิดว่าไม่ได้ศรัทธาครับปอนเนอร์น้องพี่หันหน้าไปนั้นพี่วายโยด้วยนะพาลูกศิษย์ลูกหามาแล้วก็ญาติโยมวันนี้โยมวารุณีโยมทำงานพลาสติกเป็นเจ้าของโรงงานทำพลาสติกถุงขยะเชือกฟางโรงงานของโยมหมดถวายมาใช้ให้เราใช้โยมวันนี้รับภัตตาหารทั้งวันศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพวันเนอะพวกเขาทั้งหลายก็เป็นเนื้อนาบุญอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพวันนี้สัพพโรกาวินิโมโตสัพพสันตาปวัจจิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุโตสัตวังภวสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินาศตุมาเรภวะวันตรายโยสุขิธิกายุโกภวะอภิวาทนาสิเรสเนโอภาปัจจยิโนจัตตารโออัมมาวะอันติอายุวันโนสุขังภาลังอาจารย์สุฟันกับระฆังไปถูกกันยังจะตั้งกฎทำไมนะกฎว่าสหวาโสมันก็ต้องไม่มีกฎนะมันก็นั้นกฎสหวาโสอยู่ร่วมก็ขาดไม่ใช่ผมว่าวินใดท่านว่าวิปวาโสออกนอกเขตก็ขาดทันทีเหมือนกันก้าวออกไปเพื่อก็ขาดทันทีระบบวินัยเขาทำงานกันยังไงไม่รู้เนาะขาดแรกก็ขาดปีไหนไม่รู้พระเดชพระคุณหลวงพ่อจำเนียนท่านยังมาอยู่พระเข้ามารูปเดียวทำให้พวกเราขาดทั้งหมดแล้วนะ500 กว่ารูปบางปีนะรูปเดียวเท่านั้นทำให้ขาดหมดไม่ต่อก็ไม่ได้เพราะมันขาดแล้วนะเมื่อเช้าประมาณตี 3ก่อนหน่อยเลยผมไปดูน้ำไปดูอะไรอยู่ข้างหลัง
เห็นหลวงพี่รูปหนึ่งเข้าไปในโรงเตี้ยมและอาจารย์กรรมท่านนอนในเต็นท์ที่มนต์ครับมาอนุเคราะห์ลูกกรรมหลวงพี่รูปไหนรู้ตัวเองลาตีขาดมาบอกอาจารย์กรรมนะครับแล้วเราจะประพฤติให้กันอีกวันหนึ่งอนุเคราะห์ช่วยกันนะแต่เราไม่ขาดนะเพราะเราไม่เข้าตัวใครตัวมันตัวใครบางอย่างตัดติเฉดทำให้อาจารย์กรรมเป็นเหตุให้ขาดก็มีตัวเราเองเป็นเหตุให้ขาดก็มียังไม่ได้รับการบอกว่าเนี่ยอาจารย์กรรมเป็นเหตุให้ขาดอย่างลูกกรรมกูไม่รู้อิโนยเนี่ยทำให้กูขาดได้ก็มีจริงๆมีมาแล้วไม่รู้อิโนยเนี่ยอาจารย์กรรมเข้ามาแล้วขาออกไปอย่างเงี้ยไม่ใช่อาจารย์กรรมเนาะถ้าปกติเข้ามามีมาแล้วมีมาแล้วเอาโกรยมันโดยขอเข้ามารูปนามไหนก็รูปนามนั่นก็เอาส่งตัวแทนไม่ได้ตัวแทนก็ไม่ได้ท่านอาจารย์สอยเป็นคนคุยไว้วันนั้นเข้ามาเรียกเข้ามาขาดไปแล้วขอโทษด้วยนะหลวงพี่นะหลวงพี่ที่เข้าไปเพราะว่าผมก็ไม่ได้เฉลียวใจว่าท่านอาจารย์กรรมท่านนอนตรงนั้นตอนเช้าก็ท่านก็ยังไม่ตื่นแต่หลวงพี่มาฉันน้ำร้อนก็ไปเสียบโทรศัพท์อยู่ด้วยกันอีกคืนหนึ่งถือว่าเป็นกฎเหล็กถือว่าเป็นอันตรายของการประพฤติวัดขาดแล้วขาดเลยนะสติเฉดขาดแล้วก็ขาดเลยสติเฉดสหวาโสเท่าไหร่ครั้งนี้เท่าไหร่นับดูนะครับภาษาพระทรงพระพุทธก็ส่งถึงแดนสุขาวดีคือส่งพระพุทธก็คือทำอะไรก็ให้ถึงสุดๆไปเลยนะครับผมหลวงพี่เข้าไปหลวงพี่ขาดแล้วองค์อื่นไม่ต้องหลวงพี่คนเดียวงั้นเย็นนี้เรามานั่งรับการบอกวัดทุกรูปนะขาดฮะหลวงพี่จะไปต่อที่อื่นก็ได้แต่ถ้าต่อที่นี่อาจารย์กรรมทุกรูปขาดไม่ได้เขาไม่เดือดร้อนหลวงพี่รูปเดียวอยู่นะหลวงพี่ก็ไม่รู้หลวงพี่อยู่เนาะอยู่นั่นเย็นนี้หลวงพี่เวลานั่งซุ้มนั่งขาดไม่ได้เหมือนกันหลวงพี่ถ้าไม่ได้รับการบอกวัดรูปหนึ่งก็ขาดหมดเหมือนกันไม่ใช่ขาดหมดขาดรูปเดียวโอ้เป็นไปได้ท่านอาจารย์สอนท่านระวังนะเรือล่มมาจอดตาบอดมาแก่เรือล่มมาจอดผ่าน101 7ย่านหน้ามาไม่เป็นไรมาเช้านี่ดูดิโอ้โหเช้ามนครับเลยเวลา6 โมงถือว่าถึงแม่ยังไม่สว่างนะครับหลวงพี่จะสงสัยนะเพราะว่าเอามหาประเทศว่า6 โมงทั่วโลกจะยอมรับว่า6 โมงราตรีใหม่เดี๋ยวเราจะได้ขอขมากรรมก่อนนะครับในช่วงของอรุณสุดท้ายราตรีสุดท้ายของเราครับพร้อมแล้วกราบตั้งนะโมพร้อมกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
กายกรรม3 วจีกรรม4 มโนกรรม3 กรรมอันใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินต่อคณะพระอาจารย์กรรมต่อหน้าก็ดีรับหลังก็ดีรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีขอคณะพระอาจารย์กรรมจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าเพื่อไม่ให้เกิดเวรภัยเกิดชาติหนึ่งพบใดขอให้สร้างแต่กรรมดีสร้างบารมีของตนให้พ้นภัยพานลุล่วงบ่วงมารเข้าถึงมรรคผลนิพพานในปัจจุบันชาติด้วยเถิดสาธุเอาปัจจุบันชาติเนาะชาติหน้าไม่ต้องเจอกันแล้วเดี๋ยวเอาว่าสังเคปมาเทนะน้อมตัวลงสักนิดนะครับสังเคปมาเทนะทวารตะเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตโนพันเตสังเคปมาเทนะทวารตะเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตุโนพันเตสังเคปมาเทนะทวารตะเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตุโนพันเตขอขมาซึ่งกันและกันระหว่างอาจารย์กังกนกรรมครับอหังโวขมามิตุมเหปิเมขมามิตพาขมามะพันเตขอโทษด้วยนะอาจารย์รูปไหนที่กลางเต้นที่ลงเตรียมถือเป็นเหตุให้ลูกกรรมเขาขาดจะเป็นกรรมซึ่งกันและกันอันนั้นได้ขอขมาซึ่งกันและกันต่อไปเก็บบัตรหันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมกรังกโรมะเสภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะหังพันเตสัมภะหุลาสังฆาทิเสสาอาปติโยอาปัชชิงอาปติปริยันตังเอกัจจังชานามิเอกัจจังนาชานามิรติปริยันตังเอกัจจังชานามิเอกัจจังนาชานามิอาปติปริยันตังเอกัจจังสรามิเอกัจจังนาสรามิรติปริยันตังเอกัจจังสรามิเอกัจจังนาสรามิอาปติปริยันเตเอกัจเจเวมติโกเอกัจเจนิเพมติโกรติปริยันเตเอกัจเจเวมติโกเอกัจเจนิเพมติโกโสหังสังฆังตาสังอาปตินังสุทันตะปริวาสังยาจิงตัจเมสังโฆ
ตาสังอาปตินังสุทันตะปริวาสังอาทาสิโสหังปริวุฒธปริวาโสสังฆังตาสังอาปตินังฉารตังมานตังยาจิงตัสสเมสังโฆตาสังอาปตินังฉารตังมานตังอาทาสิโสหังมานตังจรามิเวทยามหังพันเตเวทยะติติมังสังโฆทาเรตุวัตตังนิขิปามิมานัตตังนิขิปามิทุติยัมปิวัตตังนิขิปามิมานัตตังนิขิปามิตติยัมปิวัตตังนิขิปามิมานัตตังนิขิปามิอุกาสวันธามิพันเตสัพพังอปดาทังขมัทเมพันเตมยากตังปุญญังสมินาอนุโมสมินากตังปุญญังไมหังทาปพังสาธุสาธุอนุโมทามิพระมาที่จะนั่งอันดับนิมนต์ออกไปก่อนเลยนะครับอาจารย์พงศกรจันสุพันธ์ปิยะดนัยทิบดีสมพงษ์เลวัตสัญญากุมลภูจตุพลรัชนนท์มนัสชัยปีชาวสิโรธพันธวิทย์พันธพลสุวิทย์ใบดีกาสุวินปิยะชัชวานแสวงประสิทธิ์สำอาง22รูปนิมนต์ไปฉันเลยครับออกไปเลยครับนิมนต์พระเจ้าหน้าที่นะครับอันตรงที่เหลืออะไรนั่งอยู่ก่อนนะครับเขาจัดมาตามนี้ไปด้วยแล้วก็เดี๋ยวรอบ2อีกรอบนึงนะครับมีรอบ2ด้วยแต่นั่งแค่แป๊บเดียวนะครับไปฉันเลยแล้วก็เข้าโบสถ์เลยนะครับภายในใจนึงไม่ถึง30 วินาทีโอเคตอนนี้มันออกไปหมดเลยครับการกรรมออกไปหมดเลยไปเดี๋ยววันนี้กระชับนิดนึงช่วงเช้านะครับแต่ว่าบ่ายๆนี่ก็ไม่กระชับแล้วงงสายตาไม่ค่อยดีอายุน้อยลงไปเรื่อยๆแล้วกำลังงงหมายเลขเนี่ยตามที่ผมประกันได้ยินลุกขึ้นนะที่ออกที่จะนั่นไปเลยนะครับ11365476899091929394952647 9817เอาไหม1111111121221153164163164164นอกนั้นอย่าเพิ่งลุกนะเดี๋ยวนะครับอย่าเพิ่งลุกนะ1631661671711017117530รูปที่จะออกอภานเช้านิมนต์ไปเลยครับไปรับภัตตาหารก่อนแล้วก็ฉันข้างๆศาลาตรงนั้นนะครับเสร็จแล้วก็เข้าโบสถ์เลยภาชนะอะไรก็เก็บให้เรียบร้อย30รูปช่วงเช้าเดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับประมาณทัก8 โมงก็เสร็จแล้วนะครับ30รูปแต่พวกเรานี่รอก่อนพวกเรานี้ตอนบ่ายนะครับฟังนะครับตอนบ่ายก็ไม่บ่ายละประมาณนัก10 โมง
นะครับ หมายเลข1ถึงหมายเลข90หมายเลข1ถึงหมายเลข90นะครับอยู่ที่โบสถ์วัดม่อนฤาษีหมายเลข1ถึงหมายเลข90อยู่ที่โบสถ์วัดม่อนฤาษีอย่าเพิ่งไปไหนฮะเดี๋ยวเพิ่งไปไหนเดี๋ยวก่อนนั่งก่อนอย่าไม่ต้องตื่นเต้นนะครับได้ออกแน่ครับ1ถึง90โบสถ์ม่อนฤาษีหลังเวลา10โมงแล้วก็91ถึงหมายเลขสุดท้ายไปที่โบสถ์วัดดงป่าหวาย91ถึงหมายเลขสุดท้ายไปวัดดงป่าหวายส่วน VVIP นะครับ5รูปVVIP 5รูปก็อยู่ที่โบสถ์วัดม่อนฤาษีนะครับแถวสุดท้ายเลยนะครับที่นั่งเป็นประธานนั่นนะแถวสุดท้าย5รูปขอที่หลังนะครับหลังจากเขาออกกันหมดแล้วนะครับ VVIP 5รูปแล้วส่วนองค์ที่ดับเบิล VVIP อีกนะครับให้ไปออกพรุ่งนี้มีรูปเดียวนะครับท่านไม่ต้องเข้าโบสถ์นะครับวันนี้VVIP เนี่ยดับเบิลนะดับเบิล VVIP ที่ออกมารูปเนี่ยไม่ต้องเข้าโบสถ์วันนี้นะครับไปเข้าพรุ่งนี้แต่คืนนี้หลวงพ่อหลวงพี่ที่นั่งอยู่เนี่ยต้องอนุเคราะห์นะครับอนุเคราะห์ทั้งหมดเลยต้องออกมารับบอกวัดด้วยตัวเองและด้วยสายตาอันเมตตานะครับโอเคนะครับเข้าใจนะครับล้อเล่นนะล้อเล่นนะล้อเล่นนะเอากราบพระอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวาขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามาสาสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมาจะกลับหลวงพ่อเจ้าวาดก่อนครับก็อยู่ในนั้นนะพระอภาลโหกับหลวงพ่อครับกราบก็อยู่ในนี้แหละเอาไปเลยผมไม่ได้เอามันอยู่ในนี้นั่นนะไปวันนี้แถวไหนแถว4ใช่ไหมอันนี้มนต์แถว4ไปก่อนแถว4ปวดเนาะเดี๋ยวแถว3ไปก่อนขอย้ายเสียงไปวิหารหลวงครับกับขอบพระคุณครูบาอาจารย์ไวสาครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์พระมหาเถระทุกรูปนะครับท่านพระอาจารย์สอยท่านอาจารย์วิระและท่านพระครูโพธิรัตนโชติเจริญพรศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านอรุณสวัสดิ์ยามเจ้าพร้อมกับบรรยากาศที่หนาวเย็นเจ้านี้ก็เป็นเจ้าของวันพุธที่21เดือนธันวาคมพุทธศักราช2565 17 องศาในเจ้านี้ที่ม่อนฤาษีเรือแถมซองเจ้าญาติโยมสำหรับงานทำบุญตักบาตรงานปริวาสวัดม่อนฤาษีประจำปีนี้2565เจ้านี้ก็เป็นเจ้ารองสุดท้าย21 ธันวาวันพวกนี้ก็เป็นเจ้าสุดท้ายแล้วหลายท่านเดินเข้ามาในศาลา
ก็จะหันว่ามีเก้าอี้สีขาวตั้งเรียงรายเพื่อนจะมีกิจกรรมอันใดก็วันนี้ได้รับการแจ้งข่าวจากผู้ใหญ่บ้านก็ได้รับการแจ้งข่าวจากผู้หลวงอุทิศจาใจได้ประสานงานมาว่าวันนี้ก็เป็นกรณีพิเศษทางส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านเพิ่นจะได้มาทำบุญใส่บาตรตยในช่วงเจ้านี้เจ้าภาพก็ยังปฏิบัติเหมือนเดิมคณะศรัทธาเฮาก็ยังคงปฏิบัติเหมือนเก่าที่เฮาเคยทำอย่างใดเฮาก็ทำอย่างนั้นนะวันนี้มีเจ้าภาพคือคนวารุณีเตชะวุฒิพัฒน์พร้อมกับคณะได้แจ้งความประสงค์จะเป็นเจ้าภาพเป็นภัตตาหารถวายพระคุณเจ้าเป็นประจำตลอดก็อนุโมทนาบุญตยก่อนที่จะตัดสัญญาณไปที่กองอำนวยการกองประชาสัมพันธ์ที่ท่านชัยวัฒน์นาคเสโนพอดีก็มีญาติโยมเพิ่นรับฟังสถานีวิทยุในเครือข่ายจ่องเจ้านี้มี9 สถานีช่องค่ำก็มี27 สถานีก็ต้อนรับญาติโยมปู่อุ้ยแม่อุ้ยที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่ฟังอยู่ทางบ้านตัวโยมบางท่านเพิ่นก็บ่ได้มาแต่ว่าเพิ่นเปิดวิทยุฟังได้รับปอนเหมือนเดียวกับหมู่เฮาทั้งหลายที่อยู่ที่นี่หลายท่านก็มีความตั้งใจที่จะภาวนาไว้เป็นเจ้าภาพในปีหน้าก็รับได้ตลอดอยู่ญาติโยมแจ้งวันใดก็ได้บ่มีเต็มเพราะว่าแต่ละวันนี้เขาร่วมกัน 4-5 ท่านแจ้งญาติโยมท่านทั้งหลายก็อนุโมทนารับเป็นเจ้าภาพภัตตาหารนี่ก็ทำได้ตลอดจะแจ้งความประสงค์วันใดก็สามารถทำได้บอกว่าจะเป็นวันที่12 13 14ปีหน้าวันหนึ่งก็เราร่วมกันหลายๆคนเราทำเองเราก็ได้โภคสมบัติเขาชวนคนอื่นเราก็ได้บริวารสมบัติเขาทำคนเดียวแต่เขาบ่จวนไผเขามีเงินแต่เขาก็จะนั่งหน้ามองอยู่หั่นบ่มีเพื่อนบ่มีฟุ้งบ่มีบริวารบ่มีญาติแต่ถ้าเขาทำแล้วเขาก็มีคนอื่นตัวจวนคนอื่นนี่บ่ง่อมเนี่ยไปที่ไหนไผก็ฮู้จักไอ้แม่นั่นก็มาไอ้แม่นี่ก็มาไปที่ไหนเพิ่นก็ห้องมานั่งตัวนี่เพราะว่าเลยทั้งกายและใจมีทั้งโภคสมบัติและบริวารสมบัติจะไปที่ไหนคนนั้นมานั่งกินข้าวด้วยกันเพิ่นห้องเข้ามาหาเตียวไปที่ไหนเพิ่นก็จวนไปตัว
ไปกินไปตานจวนกันไปแต่ถ้าเราตานคนเดียวแล้วเราบ่มีบริวารสมบัติก็คือว่าไปไหนก็ไปคนเดียวเนี่ยไปที่ไหนก็ไปคนเดียวโอ้อยากกินข้าวไปก็บอกห้องกินนี่เขามีเงินเลยเขาซื้อกินคนเดียวกะได้แต่ว่ามันบ่ได้ใจมันมาเหมือนอย่างหมู่เฮานี่หมู่เฮาทั้งหลายมางานบุญนี่โอ้ตั้งลงทานกินกันเป็นหมู่อู้จากันฮู้จักกันทักทายกันบ้านนั้นบ้านนี้ถามสารทุกข์สุขดิบอันนี้มีความอบอุ่นดีกว่านั่งคนเดียวกกงกแปลงหน้ามองไผกับมาตักอันนี้ไม่มีบริวารสมบัติฉะนั้นแล้วก็เราก็ทำบุญทำเองแล้วก็ชักชวนญาติพี่น้องชักชวนญาติมิตรมาร่วมกันจะได้มีทั้งโภคสมบัติและบริวารสมบัติปีหน้านี่วันที่12 ธันวาคมก็มีแม่อำพรหล่อทานบ้านหนองผาขาวและก็มีคนท่านาคนฉัดทองนาวานุเคราะห์นี่อันนี้ได้ทำบุญร่วมกันทำเองแล้วก็ชวนคนอื่นวันที่12นี่ก็ญาติโยมจะรับแถมก็ได้เมื่อแต่กี้ท่านสมชาติชาตปัญโยพร้อมกับคณะญาติเม็ดญาติธรรมก็จะทำวันที่12พร้อมกับพี่น้องเวียงป่าเป้าพี่น้องขึ้นสีขาวพี่น้องเมืองฝางมาเนอะปีหน้าวันที่12วันที่11ก็ไปสวดที่ปัตตังเจริญ12ก็มาเป็นเจ้าภาพด้วยกันปีหน้าอาตมาภาพก็จะทำตัวปีหน้าร่วมกันวันที่12วันที่13นี่อาจารย์พระมหาด็อกเตอร์สหัสชันทันกะสหัสทันศิริมังคโลท่านเป็นอาจารย์สอนมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวัดเจดีย์หลวงท่านได้มาปฏิบัติธรรมแล้วก็ตั้งเจตนาปีหน้าเป็นเจ้าภาพภัตตาหารอีก1 วันทั้งวันเลยจำนวน 40,000 บาทอนุโมทนาวันที่14 ธันวาคม 2565อนุโมทนาบุญกับคุณนิวัฒน์คุณดารุณีวิสาเกตวันที่14 ปี66วันที่15ก็โยมจันทาทรตันพร้อมญาติพี่น้องนายวุฒินางบัวเงินใจชุ่มใจแม่บุญที่เรือนแก้วนายอินหวันนางบัวตองปัญญาชัยพร้อมกับนางสุกัญญาแก้วสุยะอันนี้อยู่บ้านห้วยทรายตะลี่บ้านให้บนก็ร่วมกันแถมวันที่15 ธันวา2566วันที่16ก็นายณัฐพงษ์สายพวงแก้วแล้วก็มีป้าไลแม่บัวผินใจวงแก้วแม่แก้วสุรีมณีโตเนี่ยวันที่16นี่เป็นแก้วหมดเนอะเป็นแก้วหมดเนี่ยณัฐพงษ์สายวงแก้ววิไลแม่บัวผินใจวงแก้วป้าไลขออภัยป้าไลแม่บัวผินใจวงแก้วแล้วก็แม่แก้วมณีโตวันที่17ยังว่างอยู่แล้วก็วันที่18ก็ยังไม่มี19นี่มีเจนงเยาเขียวอ่อนแล้วก็คุณจรูนสิงแก้วบ้านหนองผาขาววันที่20ก็มีคุณเบญจพรใจคำพร้อมญาติพี่น้องเนี่ยคุณเบญจพรใจคำนี่เป็นฟังวิทยุวัดฝ่ายหินแล้วก็เพิ่งก็แจ้งความประสงค์มาเรียบร้อยแล้วคุณเบญจพรใจคำนี่อยู่บ้านพัสพรสันกำแพงเนี่ยเปิ่นมาขายครัวที่กาด
เจริญสันกำแพงก็แจ้งไว้ปีหน้าวันที่20 ธันวาวันที่21ก็ลูกหลานของป้าน้อยตะแม่อุ้ยเฮือนตะวันวงอนุโมทนาแจ้งความประสงค์ในวันที่21เนาะก็อนุโมทนาบุญตัววันที่22ปีหน้าคุณบุญชาญคุณบุญมีจุมนาฝายอนุโมทนาแจ้งความประสงค์ไว้ปีหน้ามื้อละวันละ 40,000 บาทบางท่านว่าโอ้เฮาบ่มี 40,000 นี่เฮาไปได้รับบ่เป็นอย่างนะโยมรับ 5,000 แต่ก็ทำอยู่8 คน8 คนคนละ 5,000 นี่ก็8 คนทำได้นะญาติโยมหรือมีเจตนาก็คนละ 10,000 ก็4 คนร่วมกัน8 คนคนละ 5,000 เนี่ยทำได้หรือจะมี 3,000 ทำได้ไหม 3,000 นี่ได้ญาติโยมจะไปว่าโอ้เฮาบ่มีเป็นหมื่นเฮาก็ทำเป็นพันเนี่ยเฮามีเป็นพันเฮาก็ทำเป็นร้อยนะอันนี้ช่วยกันเงินหมื่นก็มาจากเงินพันเงินพันก็มาจากเงินร้อยเงินร้อยก็มาจากเงิน10นี่ญาติโยมแล้วก็วันที่17อนุโมทนากับหลวงพ่อกระจ่างถาวโรหลวงพ่ออยู่ที่จังหวัดภูเก็ตสำนักปฏิบัติธรรมสวนยาป่าแสงธรรมสวนยาป่าแสงธรรมตำบลกระทู้จังหวัดภูเก็ตพร้อมญาติธรรมรับเป็นเจ้าภาพในวันที่17 ธันวาคมและก็มีวันที่22มาเพิ่มเติมนี่แถมนายทวัชชัยนางกัญจนาใจพระนาทองวันที่22 ธันวาคมอีก 10,000 บาทนะอนุโมทนาศรัทธาญาติโยมเนอะตอนนี้พระสงฆ์เพิ่นได้รับภัตตาหารเรียบร้อยแล้วก็เจิญไปกินข้าวเป็นขยมห้องต้องก่อนศรัทธาจะไปว่าบ่หิวพิธีเป็นเริ่ม7 โมงครึ่งกันเดียวเขาจะหิวข้าวฉะนั้นช่วงที่รอพิธีนี่ก็คือไปกินข้าวได้แล้วก็เข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวพระหลวงอุทิศจอใจเพิ่นแจ้งมาบอกว่าญาติโยมนี่เฮืออยู่ฝั่งตังใต้นะฝั่งตังเหนือนี่ก็จะเป็นส่วนราชการจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งปุ้นก็บริหารทั้งปุ้นเครื่องเสียงทั้งปุ้นก็มีถ้าเปิ้นไปปุ้นกับประกาศทั้งปุ้นไปโตยทั้งนี้นี่เพราะว่าเปิ้นหนัวกันเปิ้นจะหอมกันเปิ้นก็จะใส่ขันแก้วทั้ง3มาคงจะมีสมาธิในการที่จะฟังเนาะจากนั้นใจเครื่องเสียงทั้งปุ้นประชาสัมพันธ์โดยพ้องจะจัดระเบียบอย่างใดเฮือตังผู้หลวงกำนันเฮือตังส่วนราชการเปิ้นอยู่จุดไหนพี่น้องศรัทธาประชาชนจะไปอยู่ที่ใดก็เอาเครื่องเสียงตั้งนอกปุ้นประชาสัมพันธ์ช่วยตัวตั้งนี้ก็ประชาสัมพันธ์ไว้ตัวอีก่อนก็จะโยกย้ายไปที่กองประชาสัมพันธ์ที่ตุลุงยองต่อไปนิมนต์เลยครับนิมนต์ครับครับขอขอบคุณในเมตตาอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมก็ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยไว้สาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีท่านเจ้าวาดวัดปักตางสามัคคีม่อนฤาษีตลอดถึงครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกตนด้วยความเคารพนะครับเนี่ยเจริญพรกับศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ในบริเวณวัดก็ดีที่อยู่ต่างบ้านต่างจองในขณะนี้นะวัดม่อนฤาษี
ในโอกาสในตอนนี้ก็ศรัทธาก็กำลังทยอยกันมาเนอะจะแปลกกว่าถึงวันเพราะว่าเปิ้นจัดเก้าอี้มานั่งใส่ผ้าคลุมสีขาวโดยโซนทางใต้เนอะศรัทธานั่งได้ส่วนทางเหนือนี่ก็จะเป็นทางส่วนราชการจะเป็นทางกำนันผู้ใหญ่บ้านวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอดอยหล่อนางวาสนาบุญธรรมช่วยจะได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอด้วยตั้งเหนือเป็นข้าราชการเนาะประกาศแก้ข่าวฝั่งตั้งเหนือนี่เป็นคณะศรัทธาเฮาเนาะฝั่งตั้งเหนือนะด้านเหนือฝั่งตั้งโบสถ์ตั้งโบสถ์นี่นะศรัทธาญาติโยมขอแก้ข่าวพระหลวงอุทิศใจเพิ่นบอกว่าฝั่งตั้งใต้นั้นจะเป็นส่วนราชการส่วนฝั่งตั้งโบสถ์ตั้งเหนือนี่นะเป็นคณะศรัทธาเฮาทั้งหลายนะฉะนั้นก็ขอประกาศย้ำนำกรรมนึงว่าศรัทธาเฮามาทางด้านเหนือนู่นก็น้อยป้อนหนานป้อจานลำว่าคณะศรัทธาเฮามาฝั่งตั้งโบสถ์ตั้งโบสถ์พี่นะส่วนทางด้านเหนือแต่ส่วนทางด้านใต้นะก็จะเป็นส่วนข้าราชการทั้งนั้นเนาะเดี๋ยวก็จะไปสำรวจผลกรรมแล้วเนอศรัทธาญาติโยมมาแล้วนะโอ้เจริญพรพระหลวงทรงมาใส่มือได้ พระหลวงทรงอินตาเปี้ยมาแล้วแต่ว่านี้ก็มนแตะมนว่าวัดใหม่ของเพื่อนนะวัดมณฑาทิพย์โอ้คนนักคนหลายตัวนี้พระหลวงร่วมทำบุญโดยต่อไปขอประกาศรายนามเพิ่มเติมด้วยนางสาวแสงคำอินทจักรอุทิศบุญกุศลเจ้ากรรมในเวรชำระนิสงฆ์ตานสายตันแตนโดย40 บาทด้วยขอบคุณท่านพระอาจารย์สุรเชษฐ์นิสัพโพจากจังหวัด101วันนี้เช้านี้ร่วมทำบุญอีก500 บาทชำระนิสงฆ์ร่วมทำบุญทุกวันนะฮะสำหรับท่านพระอาจารย์สุรเชษฐ์นิสัพโพจากจังหวัด101เช้านี้ร่วมทำบุญอีก500 บาทสาธุสาธุพ่อจันแก้วแม่จิตราแม่โพธิปักตังสามัคคีเนอะร่วมทำบุญตามไปหน้าจำนวน100 บาทแล้วก็บัตรต้นนั้นมีสัตดาแม่อัมภัยใจคำพี่น้องโอ้บรรทการมาแล้วได้ร่วมทำบุญ100 บาทแล้วก็มีเพิ่มเติมตามเนี่ยมีในโคศลนี่นะพิเชษสมบูรณ์ก็ร่วมทำบุญพร้อมด้วยครอบครัวบนตานไปหาพ่อธนเดชพิเชษสมบูรณ์อุทิศบุญกุศลไปหานายอภิสิทธิ์พิเชษสมบูรณ์ตานไปหาเจ้ากรรมในเวรโดยแต่100 บาทเนอะแล้วก็มีนางชนิดการนางชนิดการพิเชษสมบูรณ์เปิดก่อตานไปหาเจ้ากรรมในเวรตานไปหาเทวบุตรเทวดาทั้งหลายชำระนิสงส์โดยจำนวน100 บาทเนอะญาติโยมก็นั่งทางโซนทางใดเดี๋ยวพอเนอะทางในศาลานี่นะศรัทธาญาติโยมเนอะตอนนี้พระสงฆ์ได้ส่งได้รับบิณฑบาตแล้วต่อท้ายเลยนะโยมดูต่อท้ายเลยไปรับอาหารที่ศาลาเนาะต่อด้วยความเป็นห่วงของอาจารย์พระครูสมเมธธรรมเสวีพี่น้องเรามนทาเนอะไปกินข้าวก่อน หลายที่หลายตังหลายบ้านหลายจองได้เอาเลยนั่งก่อนเดี๋ยวพระจะจัดทำกรรมนางกัลยาชัยสิทธิ์อุทิศบุญกุศลเจ้ากรรมในเวรชำระนิสงส์100 บาทเอามาเลยแม่เขาจะละทำบุญตานไส้ตานแตนนางกัลยาแล้วก็นายนัดดันในชัยสิทธิ์เจ้ากรรมในเวร50 บาทนึงแล้วก็เพิ่มเติมก็เพิ่งก็ยังตามไปหาพ่อจรูนชัยสิทธิ์50 บาทแล้วก็นัดทันในนี่เพิ่งก็ตามไปหาอุ้ยฝันนี่นะพ่ออุ้ยคำไม่อุ้ยฝันชัยสิทธิ์100 บาท50 บาทเนาะแล้วก็สีพันแสนจีอุทิศบุญกุศลตามไปหาพ่อบุญมีนนทธรรมเจ้ากรรมในเวรชำระนิสงส์จำนวน100 บาทตอนนั้นมีนายระพีพัฒน์นะฮะจอมเป่งอุทิศบุญกุศลตามขันเข้าไปหาน้องนางสาวพันนิกา
จอมเป่งวงเล็บนกนะจำรับนิสงส์โดย40 บาทเอามาตอนนี้นะโยมเด้อ จะร่วมระบุญตาใจตันแตนนางสาวชัชยานะฮะชัยยสิทธิ์อุทิศบุญกุศลเจ้ากรรมนายเวรไร่บกบงมาแล้วแถม1 ซองแล้วบทต่อจากนั้นก็มามีมาลีอินทวงศ์ร่วมระบุญ100 บาทอุทิศบุญกุศลพระหาป้อติ๊บแม่กอบวงสายะบุญส่งแก้วล่าแล้วก็สุรสดวงแก้วพร้อมทั้งเจ้ากรรมนายเวรชาวบ้านที่ส่งแถม1 ซองนะบทต่อตนนั้นก็มีจันทราธรตันวันนี้โยมจันทราธรตันค่าน้ำค่าไฟวัดแถม100 บาทนึงแล้วก็จ่าสิบตำรวจเอกเกลียงศักดิ์ชมัยพรธรตันน้องเด็กหญิงธัญพรธรตันร่วมทำบุญค่าน้ำค่าไฟนะของวัดจำนวน200 บาทนึงสาธุสาธุอนุโมทนาแล้วก็นิชลีนะนิชลีธีระวงศ์การไว้ภายภาคหน้าเจ้ากรรมในเวร1 ซองจะตานซ้ายตันแตนชำระนิสงเจริญปอนตานีเนออีแม่เขากำลังมา ในดำรงนางเบญจานะฮะขาวอ่อนตานไว้ไปปากหน้าเจ้ากรรมในเวรชำระนิสงพอเกิดไม่เกิด100 บาทแล้วก็มีนางกัลยาชัยสิทธิ์ตานขันเข้าไปหานายสังวานยาณโสแถม50 บาทดื้อต้องใดก่อนได้มาเลยนายนางชนิดการพิเชษสมบูรณ์นะตานขันเข้าไปหานายสุพรรณแล้วก็เวียนรอบด้วยเนาะป้อสนั่นแม่ปุ๊เวียนรอบไปแถม100 บาทดื้อจดเลยแม่จดเลยนะมีเพิ่มเติมปทุมวดีนะขัดโกนปทุมวดีขัดโกนทำบุญไปหาป้อปันแม่ดีขัดโกนเทวบุตรเทวดาเจ้ากรรมในเวร100 บาทแล้วก็มีนางวิไลชัยแสนสุขวิไลแสนสุขอุทิศบุญกุศลตานขัดเข้าไปหาป้อสุขแสนสุขแล้วก็ตานไปหน้าแล้วก็ตานหาเจ้ากรรมในเวรโดยแถม50 บาทนึงเอามาแต่มีแม่เขามาแล้วก็เจิญเลยนึกใส่คันสินคันสมมาใส่คันแก้วทั้ง3ป้อหลวงเจ้าสุมาเนี่ยป้อหลวงทรงแม่หลวงสุกแก้วอินตาเปี้ยนี่ก็เปิ้นทำบุญตานอุทิศบุญกุศลไปหาป้ออุ้ยวันแม่อุ้ยตองอินตาเปี้ยถึง100 บาทเนอะแต่ว่าก็ไปร่วมบุญโดยเปิ้นที่บุญเหล่ามนทาทิพย์คนนักคนหลายยังบทแต่นั้นพระหลวงทรงแม่สุแก้วอินตาเปี้ยก็อุทิศบุญกุศลตามไปหาป้อเทวบุตรเทวดาเจ้ากรรมในเวรพอเกิดไม่เกิดแถม100 บาทเด้อเอามาเลยแม่เขานายอิทธิพลนะฮะนายอิทธิพลนางอารีรัตน์สายกันทาทำบุญตามไปหาพร้อมด้วยครอบครัวเด้อทำบุญไปหายังเทวบุตรเทวดาแล้วก็ประจำตนตัวป้อฤาษีด้วยนะป้อปู่ฤาษีพระพิฆเนศแล้วก็พระนี่พระเนตรชันฮะเดี๋ยวประกาศนะแล้วก็เจ้าที่เจ้าเดินเจ้าแห่งเจ้าหนอาศัยอยู่ที่บ้านที่จองที่สวนก็ดีตานไปหาเจ้ากรรมในเวรเทวบุตรเทวดาตานไว้ภายภาคหน้าตานซ้ายตานแตนชำระนิสงส์แถม100 บาทนึงอันนี้พี่นานว่าด่วนเลยนำยังพี่นานว่าพ่อหมออินทร์แม่จงดีพ่อหมออินทร์คุณแม่จงดีเชื้อกันทาเนอะพร้อมด้วยชมรมผู้ปฏิบัติธรรมวันเสาร์สำนักปฏิบัติธรรมแห่งที่21นะจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็วัดพระบาทอุดมอำเภอฝางร่วมทำบุญมาอีก1,000 บาทเนอะสาธุคุณแม่จงดีแต่ว่าก่อนไปที่มณฑาคุณแม่จงดีพ่อหมออินทร์พร้อมด้วยผู้ปฏิบัติธรรมทำ1,000 บาทจากเมืองฝางหมายมีศรัทธาต่อไปนายรถนางวันทิพย์เที่ยงสุขเที่ยงทุกข์กันนะเที่ยงทุกข์เนาะอุทิศบุญกุศลไปหาป้ออุ้ยปันแม่อุ้ยทาแสนสุขทำ100 บาทอุทิศบุญกุศลตานขันเข้าไปหาป้ออุ้ยทาแม่อุ้ยดีเที่ยงทุกข์ทำ100 บาทตานขันเข้าไว้เสวยภายภาคหน้านี่ตัวเก่าทำ100 บาทเนาะแล้วก็อุทิศบุญกุศลเจ้ากรรมในเวร50 บาทตานซ้ายตานแตน
แล้วก็ป้อหลวงสว่างแม่แก้วลีนะอินตาปันอุทิศบุญกุศลตามไปหน้าจำนวน100 บาทนะแล้วก็แม่ลูนวงลังกาพี่น้องจากวังผางพี่น้องเหล่าปิงมาแล้ววังผางวันนี้ร่วมระบุญ100 บาทเด้อหมายมีศรัทธาในอนันต์นางบัวบานแสนสุขการขันเข้าอุทิศบุญกุศลไปหาจิตตดวงวิญญาณของป้าอุ้ยปันแม่อุ้ยทาแสนสุข50 บาทตามไปหาป้าอุ้ยปันแล้วก็นายรบปัญญาเรืองแต่50 บาทตามขันเข้าไปหาตั้งไว้ภายหน้าแต่50 บาทตามซ้ายตามเตือนแต่50 บาทอุทิศบุญกุศลไปหาเจ้ากรรมนายเวรแต่50 บาทด้วยแล้วบัดต่อแต่นั้นก็หมายมีป้อทองดีเนาะแม่ตาแก้วคำคงอุทิศบุญกุศลตอนขันเข้าไปหาป้อเมืองแม่บัวแก้วและแม่บัวแก้วคำคง50 บาทตอนขันเข้าไปหาป้อสีแม่กองสุทธเสนแต่50 บาทอุทิศบุญกุศลตอนขันเข้าไปหานายเจริญแก้วคำคงแต่50 บาทอุทิศบุญกุศลไปหานายคำหนึ่งแก้วคำคงแต่50 บาทแล้วก็เป็นนายวิภาคนะฮะแก้วคำคงตามไปหาตามไปหน้า50 บาทแล้วก็ป้อทองดีแม่ตาแก้วคำคงตามไปหน้าแต่100 บาทเด้อสาธุโอ้ขอบคุณเด้อนั่นก็พระเขียน3,500ก็ได้ไหนเกี้ยคุณแม่จงดีเปล่าเนาะมาใหม่เพื่อป้ออินทร์แม่จงดีนะแม่จงดีพอแล้วแล้วประกาศของเพื่อนปันเพื่อใส่มา3,000เลยนะ3,500ด้วยเป็นรถของเพื่อนนี่3,500นะแม่เนาะ3,500 กับ800โอ้ผมได้กัน3,500 กับ80เนี่ยคุณพ่อหมออินทร์แม่จงดีเชื้อกันดาพร้อมด้วยผู้ปฏิบัติธรรมวันเสาร์นะโอ้อันนี้คุณแม่จงดีเชื้อกันดาเมืองฝางก้ารวมบำรุงค่าอินเทอร์เน็ตตุ้ลุงโดยโอ้ขอบคุณนะแม่เด้อแม่คุณแม่จงดีก็บอกว่าเอากำกับอินเทอร์เน็ตตุ้ลุงไอ้พ่อเดือนไหน700ไปนะตุ้ลุงก็ได้หมดเนี่ยนะเอาไปเฮือนกับอินเทอร์เน็ตนะก็ขอบคุณเนอะคุณแม่จงดีเชื้อกันดาเจริญกันได้นะโยมเนอะร่วมบุญกุศลกินตาลโดยกันกินตาลหยาดน้ำเอาไว้หลวงลายจักได้สบายเกิดสุขไปหน้าด้วยตาลน้ำปรมีบุญจะเกิดขึ้นได้วันนี้โอ้ขอบคุณเนอะท่านมหาเอาน้ำชากาแฟมาให้ตุลุงละนี่แล้วก็วันนี้เป็นวันรองวันสุดท้ายวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายทำเจ้านึงนะทำเจ้านึงวันพรุ่งนี้แล้วหนาเป็นวันสุดซอยเป็นวันสั่งถ้อยอำลาพระเนนเถรน้อยที่เคยไว้สาจะกลับวัดวาถิ่นเดิมเก่าเงาศรัทธาตั้งหลายยิงใจหนุ่มเท่าจักหม่องมัวเมาต่ำก้อยอารามวัดม่อนฤาษีมองผ่านบ่น้อยบ่เหมือนก่อนอันเดิมอ่อนเคยกราบน้อมนบเคยฟังคำสอนฮับเป็นฮับสินฮับพรจู้วันคล่องจู้วันจ้องบอกว่ากลางคืนเคยประกาศกล้องเนินระฆังทองฟากฟ้าพอได้ยินเสียงเน็ดเหนื่อยไม่ล้าก็หายพากหน้ากลาไกลวันพรุ่งนี้แล้วหนาต่างตนต่างไก่ต่างตนต่างไปปาบาดปิกวัดแล้ว เก็บจีวรยัดใส่ถุงปุ๋ยด้วยแต่ประกาศนะโอ้พี่นานเขาเพิ่งมาแล้วพ่อเขาเริ่มมาแล้วนะพี่น้องดังบ้านปูนน้ำเพิ่มพระนะในสงัดนางเกศรสายคำบ้านวังผางอุทิศบุญกุศลไปหาพ่อแสงแม่ปีสายคำ50 บาทตามไปหาพ่อหนานเลิศแม่คำกันท่ามา50 บาทอุทิศบุญกุศลทางขัดข้าวไปหานายสิทธิชัยสายคำน้องจริงนะกับ100 บาทรวมเป็น200 บาทสาธุอนุโมทนาเนอะขอบคุณนะพระเสือเนอะพระเสือพันมาอวยพรนะพระเสือพันเนี่ยเกิดวันได้บอกเนอะเนี่ยจะหาเรื่องกินนะพระเสือพันเนี่ยวีรพันธ์ทัวร์ถึงไหนถึงการนะนี่โชเฟอร์สารถีคนขับรถท่านพระครูสุมเมธธรรมเสวีนะ
เวลาว่าตุลุงจะไปตัวเพื่อก็เอารถไปฮับวนดอยน้อยว่ะนายวันรบนางศรีนวลใจพระทองโอ้ยพี่ไอ้อบตเข้ามาแล้วโฆษกเสียงทองประจำงานปฏิบัติทุกปีนะยังมันเกินไปใจพระทองปากทางสามัคคีจำแล้วในสงฆ์อยู่50 บาทนะแล้วก็นางสาวศิลป์นาสอศิลป์นะเขียวหน่อเมืองอุทิศบุญกุศลตามไปหาพ่อบุญช่วยตามขันข้าวไปหาแม่บัวจันทร์เขียวหน่อเมืองถวายตามไปหน้าโดย100 บาทแล้วก็เจ้ากรรมในเวรดำ20 บาทเนาะเป็น100 สาวอายุ100 สาวด้วย คุณแม่อำไพนางสาวบุษราแล้วก็นางสาวสุกัญญาคำจันทร์ด้วยโอ้เดี๋ยวประกาศเนาะโอ้อันนี้การเทศเนาะขอบคุณนะแม่เดี๋ยวบ้านร้องบ้านสองแควด้วยบ้านสองแควนี่มันใช่การเทศแล้วก็มีตานหานี่สองแควเนื้อหมู่4ตำบลเจ้ากรรมนายเวรพระเกิดไม่เกิดเต็มพุทธดาแต่100 บาทเนอะขอบคุณคุณแม่นะฮะแม่เอื้องไพรชัยยองเป็นว่าบูชาการเทศตุลุงชัยวัดนะขอบคุณนะบ้านอันนี้บ้านอยู่ดงฤาษีอำเภอบ้านโฮกครับจะไปโรงพยาบาลเนี่ยพระคุณเจ้าหายใจไม่ค่อยออกแน่นหน้าอกนะเดี๋ยวนะอาจารย์ได้รอแป๊บประกาศได้คณะกรรมการเขาเดี๋ยวจัดรถมานึ่งกันนะแต่พระคุณเจ้าเพิ่งไม่สบายหายใจไม่ค่อยออกนะอาเจียนมา2 ครั้งเดี๋ยวขอจัดการกันเด้อคณะกรรมการเขารถมีวะเดี๋ยวเพิ่งหายใจไม่ค่อยออกนะท่านต้องอาจารย์อยู่วัดไหนครับอยู่อำเภอฮะอยู่จังหวัดอะไรปราจีนบุรีนะพระหลวงจัดการกันเดี๋ยวไปนั่งนิดหน่อยก่อนที่รอจุดรอพยาบาลก่อนนะเนี่ยนี่เพิ่งมาสบายนะอาเจียนมา2 ครั้งแล้วหายใจไม่ค่อยออกก็เป็นธรรมดานะเจ็บป่วยเมื่อยล้าแม่เสาแก้วนิลโขงพร้อมลูกหลานพี่น้องบ้านกลาง2 คอร่วมทำบุญตานเป็น100 บาทสาธุนายวิชัยนางคำแปงชัยชนะตานไว้ภายภาคหน้า100 บาทป้ออุ้ยปันในกันว่าแม่อุ้ยขาปันที่วง100 บาทนายประสิทธิ์ปันที่วง50 บาทแล้วก็พ่อบุญชัยชนะ50 บาทพ่อเกิดไม่เกิด20 บาทแล้วก็เจ้ากรรมในเวร20 บาทตานซาตันแตน20 บาทรวมเป็น300แล้วก็เจ๊นี่เจ๊เปียกนะจากกทมอีก500 บาทเมื่อกี้รวมเป็น360 บาทเจ๊เป๊กใช่ครับเจ๊เปียกนะเนาะจากกทมอีก500 บาทจากสาธุแล้วก็ยังมีเพิ่มเติมป้าเศษแม่นวลอยู่แก้วอันนี้จากกรุงเทพเพราะว่าใช่สิริมังคลาจารย์เพิ่นมาถึงวันเนี่ยป้าเศษนี่นะตอนไปหน้าแต่100 บาทแม่นวลอยู่แก้วนะสิริมังคลาจารย์เอามาแด่พี่น้องสดาญาติโยมเนาะแต่จะร่วมทำบุญทำกุศลก็เชิญได้7 ตัวมันจืมฝนมันจืมมีศรัทธาแม่เทพกนกแพรวพันธ์นะพร้อมด้วยครอบครัวตามไปหน้า100 บาทอุทิศบุญกุศลตามไปหาพ่อชัย100 บาทตามไปหาพ่อปันแม่ทาแสนสุขเนาะ100 บาทแล้วก็มีคุณพ่อโคหัวชัวเนาะโคหัวชัวนี่แท้โคแล้วก็คุณแม่บัวจันทร์วังใหม่ร่วมทำบุญ100 บาทนะแล้วก็เจ้ากรรมในเวร50 บาทเทวบุตรเทวดา50 บาทจำละนี่50 บาทตามไปหาพ่อเกิดไม่เกิดแต่50 บาทรวมเป็นเสร็จ600 บาทจ้ะสาธุอนุโมทนาเนาะวันนี้เป็นการทำบุญเป็นกรณีพิเศษนะเพราะว่าวันนี้นะญาติโยมที่มาแล้วเนาะบนที่นี่เป็นจะมีเก้าอี้นุ่งเสื้อโดยสีขาวอันนี้ก็จะเป็นส่วนราชการนะฮะทางอำเภอก็จะมาอบตก็จะมาชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านวันนี้จะทำบุญตักบาตรกันเป็นกรณีพิเศษวันรองวันสุดท้ายวันพรุ่งนี้เป็นวันออกกรรมด้วยวันพรุ่งนี้แล้วหนาเป็นวันออกกรรมวันพรุ่งนี้ก็จะได้ตามไส้ตันแตน
นายประชันนางกาบแก้วเลขกูลพี่น้องบ้านห้วยเป่ายงอุทิศบุญกุศลตามขันเข้าไปหาป้อน้อยแม่ต๋อมเลขกูลแล้วก็อุทิศบุญกุศลตามขันเข้าไปหาแม่อุ้ยนวลจันแดงแล้วก็เจ้ากรรมในายเวร200 บาทเด้อนางสาวศรีลาอินทจักรอุทิศบุญกุศลตามไปหน้า100 บาทตามขันเข้าไปหาพ่อซุกแม่เป่งอินทจักร100 บาทตามขันเข้าไปหานายเดชอินทจักร50 บาทตามไปหานายภาคินอินทจักร50 บาทเจ้ากรรมนายเวร60 บาทรวมเป็น360 บาทโอ้โหวันนี้มือนักนะวันนี้นะไม่เอากรรมการนะกรรมการก่อนตัวลุงอ่านอย่างเดียวป้าบ่มแม่วอนนะป้าบ่มแม่วอนพุทธิสุขตามไปหน้าห้วยเป่ายง100 บาทเด้อพ่อแม่เวทกันทับเป็งการทับเป็งตามไปหน้า50 บาทตามขันเข้าไปหาเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็พ่อคำแม่เขียวเลขกูลอุ้ยติ๊บโดยอุ้ยเฮือนโดยการทับเป็ง60 บาทรวมเป็น100กับ10 บาทเด้อมาเลยเนี่ยพระคุณเจ้ามาอีกแล้วเนี่ยพระคุณเจ้านี่มือหนักสาธุคณะกาแฟที่ไหนแม่คำแปลงปทุมทาพร้อมลูกหลานเด้อบ้านสันหินฝาหลังค่าน้ำค่าไฟวัดม่อนฤาษีอีก1 ซองเนี่ยเรือโทคณิตบารมีนะร่วมทำบุญค่าชำระนิสงฆ์อีก100 บาทเนาะสาธุสาธุเมื่อคืนนี้แล้วก็ไปนอนโน่นที่วัดเหล่าบนทาทิพย์คุณพ่อนี่เป็นนักล่าบุญนะบุญที่ไหนไปที่นั่นนายคำอ้ายนางเวทเนาะกันทับเป่งตันไส้ตันแตนแถม20 บาทนายเดชนางจารุวันหม่องมาลีพร้อมด้วยครอบครัวตาลหลายอย่างตันไปหาพ่อฤทธิ์ตาวัง50 บาทตันไปหาพ่อแก้วแม่ขาหม่องมาลี50 บาทเจ้ากรรมในเวรพ่อเกิดไม่เกิด50 บาทตามไปหาสัมภาสัตว์ทั้งหลายชำระนิสงฆ์50 บาทรวมเป็น200 บาทแต่นายที่วัดนะฮะอินทจักรก็ตามไปหาเจ้ากรรมในเวร50 บาทแม่เย็นจัดทองนี้ก็ตามไปหาเจ้ากรรมในเวร100 บาทรวมเป็น200 บาทโอ้วันนี้นี่หอมซาวเนี่ยมันค่อยมีนะวันนี้นะมือนักนะใกล้ออกไปที่วัดแล้วนะนะครับแต่นายเสกสรรนางพัชรินนะฮะใจเมืองอุทิศบุญกุศลไปหาพ่อเพชรอินทยศโดยแต่200 บาทเด้อพร้อมครอบครัวนะมีนางดาราทองและนางสาวกนกวันสินทุใสนี้เพิ่นร่วมทำบุญไปหาพ่อสมแม่ป๋าอินทปัน100 บาทตามไปหาอุ้ยคำอุ้ยโมกันนะอุ้ยคำแม่อุ้ยคำอุ้ยโมปันที่วง100 บาทตามไปหานายประสงค์สินทุใสแถม100 บาทรวมเป็น300 บาทสาธุสาธุแล้วก็ยังมีเพิ่มเติมนะหน่วยราชการนะหน่วยราชการทุกท่านนะถ้ามาแล้วท่านปอาวุโสทุกท่านเลยนะถ้ามาแล้วก็เชิญที่กาแฟนิ่มได้อ่านด้วยพระหลวงอุทิศใจก็ว่าขอเจริญพรขอเรียนเชิญมาตอนนี้ก่อนมาพี่ก่อนปักไปพูดมีเพิ่มเติมตะกี้ก็เดือกันเนอร์สถาเดี๋ยวทุลุงอ่านเนาะเจริญพรแม่มาจากบ้านใดไหมมาจากบ้านใดโอ้แม่คือดอยสะเก็ดพระภัยก็มาเนาะมา1 ลำรถโอ้ขอบคุณนะพี่น้องจากแม่คือเดี๋ยวกันเนอะนี่เพิ่นก็ฝากทำบุญมาเหมือนกันนะฮะแล้วก็มีเพิ่มเติมเดี๋ยวเอามาแถมฝากมาหอมก่อนมานะฝากมาดอยสะเก็ดมาแล้วนะอันนี้ก็มีคุณแม่อันนี้แม่กรกำมลเขยกลางนะพร้อมด้วยลูกหลานบ้านดอยน้อยพัฒนาตำบลหนองหานอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ร่วมทำบุญตันไปหน้าชำระหนี้สงฆ์ด้วยจำนวน200 บาทเนอะอันนี้ซองมีสตังค์มีเอาตังค์ออกก่อนแล้วก็มีเพิ่มเติมโอ้แม่เจ๊เขาก็มาในวันนี้นะเฮียซิวเจ๊สมบุญอิสกุลวงศ์พร้อมด้วยครอบครัวร่วมทำบุญค่าน้ำค่าไฟ
จำนวนแบบ100 บาทเนอะอันนี้มีสตังค์มีในเนอะแม่อินตาแม่เตือนตาอินตาสันหินฟ้าหลังค่าน้ำค่าไฟวัดอีก40 บาทเนอะมีตังค์มีเนอะแล้วก็สตังค์มีซองมีในนะคือกรรมการนะโยมนะพระอาจารย์นะพระอาจารย์หอมโชติโกท่านพระอาจารย์หอมโชติโกอุทิศบุญกุศลแด่ดวงวิญญาณของพ่อตันแม่เงินแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรจากจังหวัดลพบุรีนะอีก1 ซองนะฮะไม่บอกจำนวนเงินไม่เป็นไรนางสาวสิริพรนิพาวงเล็บนิพาพี่หนานไม่อย่างว่าไปเลยครับขอแทรกตู้ลงกันเดียวนะครับเอาเลยพี่หนานครับสถานหมู่เฮาตั้งหลายนะครับเนาะวันนี้ก็เป็นเจ้าที่21 ธันวาคม 2565นะครับเนาะซึ่งเป็นเจ้าน้องรองสุดท้ายก่อนออกปฏิวัติการในวันพรุ่งนี้นะครับคำศรัทธาเฮาอย่างใดก็ดีนะครับเนาะที่ว่าวันพรุ่งนี้ไผ่ที่อยากตานไส้ตานเต้นและก็ดีวันนี้ไผ่มีฟักแต่งเต้าหรือว่าจตุปัจจัยก็เอาไปใส่ที่เหือสะเปาได้นะครับเนาะบางทีเมื่อประมาณ7 วัน8 วันที่ผ่านมาเราได้กินของส่งนะครับเนาะหรือว่าเพื่อจะอุปโลกได้นะก็ดีมันก็มีในใจนิดหน่อยนะครับเนาะก็มาให้มาหอมกันได้นะครับเด้อที่เหือสะเปานะครับเนาะที่ต่างแน่ตุลุงนั่นนะครับเนาะเหือสะเปาตั้งพันแล้วนะครับอันนี้ก็ขอแจ้งกับเจ้าภาพนะครับเนาะที่ฮับเป็นเจ้าภาพอาหารปฏิวัติกรรมในปีหน้าแห่ง20,000 บาทก็ได้มาเจาะเอาลายหมายเอาชื่อเพื่อข้าเจ้าผู้แทนอาจารย์น้ำมนตรีได้บันทึกรายชื่อไว้นะครับนอกประเดี๋ยวนี้ก็มีแม่อัมภัยกองลาดนะครับนอกจากบ้านแม่คืออำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่และบ้านพันหลังนะครับฮับเป็นเจ้าภาพอาหารปฏิวัติกรรมในวันที่17 เดือนธันวาคม 2566ในปีหน้านี่แห่ง20,000 บาทนะครับเนาะอันนี้ก็ได้จดเอาลายหมายเอาชื่อลงในสุวรรณปตาบัญชีเจ้าภาพพัฒหารนะครับอันนี้ก็เลยแจ้งบอกคือสถาเฮาได้รับทราบนะครับว่าวันนี้มีแม่อัมภัยกองลาดจากบ้านแม่คืออำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่มาจองเป็นเจ้าภาพในวันที่17 เดือนธันวาคมปีหน้าแห่ง20,000 บาทนะครับครับอย่างไรก็ดีในวันนี้สถาเฮาท่านใดที่มากินมาตานมีจิตเจตนาจะรับเป็นเจ้าภาพนะครับเนาะในการฮับเป็นเจ้าภาพอาหารภาคปฏิวัติกรรมในปีหน้านี่ก็ขอน้อมเรียนเชิญมากดออนไลน์หมายเอาชื่อที่ตั้งตัวข้าเจ้าก็คงนึกว่าสมบูรณ์อาจารย์ได้นะครับนำมาจดละชื่ออย่างเดียวแล้วก็จะตุกปัจจัยเงินทองนี่ก็ไปถวายแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีในปีหน้านะครับแล้วก็มีมาเพิ่มแห่มนะครับแล้วก็มีลูกหลานของพ่อน้อยตะแม่อุ้ยเฮือนตะวันวงหรือว่าแม่เทียมก้อนสุรินพร้อมด้วยแม่หมอเลยท่านชูชายเลือดพงท่านพี่ชายเลือดพงอดิศรนายกอบจจังหวัดเชียงใหม่นะครับถ้าเป็นเจ้าภาพในวันที่21 แห่ง40,000 บาทนะครับเนาะในปีหน้านะครับที่21 ธันวาคม 2566นะครับอันนี้ก็ลงรายชื่อรายนามลงบัญชีไว้แล้วนะครับอย่างไรก็ดีสถานเฮาท่านใดไผ่ที่เป็นเจ้าภาพภัตตาหารถวายฮับปริวัติกรรมในปีหน้าขอน้อมในเชิญมาจดออนไลน์หมายเอาชื่อลงในบัญชีที่ตัวข้าเจ้าก็ผมได้นะครับครับนิมนต์ตู้ลุงนั่นนิมนต์ครับขอบคุณพี่นานโน่พี่นานหลอมมัคคณายกของวัดม่อนฤาษีพี่นานก็มีความที่ว่าช่วยเหลือท่านพระครูเป็นอย่างดีกระจายบุญหาเจ้าภาพเพราะว่าพี่นานว่าจะขอเจ้าภาพเพื่อมันครบในปีนี้เพิ่งจองข้ามปีนะปีหน้าก็คือปีนี้นะแล้วปีหน้ากันเนาะธันวาปีหน้าขอบคุณพี่นานด้วยนะฮะเลยพ่อนั่งเลยก็เดี๋ยวพระหลวงอุทิศจะสั่งการทางใดศรัทธาจะนั่งทางใดพระหลวงอุทิศเนี่ยมันเป็นนะเนี่ยเพิ่นจะนั่งก็กลัวเกรงใจว่ะจะเป็นของนายอำเภอนะในนรงนางสุนาปันมาเรือนอุทิศบุญกุศลตานไส้ตานเติน100 บาทพี่น้องห้วยเป่ายงนางสาวสิริพรนิพานะวงเล็บนิพาอินทยศอุทิศบุญกุศลตานไปหาบอกแก้วแม่เพลินอินทยศแต่100 บาทโอ้อันนี้2 อ่างเปาอันนี้เฮียสินชัยเฮียสมบูรณ์อิสกุลวงจากเสาหินและสันหินฟ้าหลังนะร่วมทำบุญชำระในสงฆ์อีก100 บาทเนอะแล้วก็ครอบครัวของแม่ยอดเรือนช่างขายบ้านแพะแม่คือโอ้พี่น้องแม่คือเนอะดอยสะเก็ดร่วมทำบุญ
ถวายทานงานเข้ากรรมวัดม่อนฤาษีอุทิศบุญกุศลไปหาญาติพี่น้องบรรพบุรุษที่เสียชีวิตไปแล้วทุกดวงวิญญาณจานหาเจ้ากรรมนายเวรพระเกิดไม่เกิดป่วยเด้อ300 บาทสาธุสาธุแล้วก็มีป้อมใหม่นะแม่ไลป้อมใหม่มาไลแม่ยอดเรือนนะเปิ้นก่อนร่วมตำบลจากแม่คือหมู่1เนอะแพะเหนือตำบลแม่คือดอยสะเก็ดร่วมตำบลมาดับ1 2แม่จันวันโชคตาเรือนฮะโชคตาเรือนกันเนาะบ้านแม่คือหมู่2ตำบลแม่คืออำเภอดอยสะเก็ดตำบล100 บาทนะฮะแล้วก็อันนี้ศรัทธานายประสิทธิ์ชัยและพ่อประสิทธิ์ชัยนะโอ้พนันไวเนอะพนันไวแม่สุมาลีกัลยาเป็นร่วมทำบุญเนอะบ้านน้ำพระอำเภอบ้านห้องร่วมทำบุญปริวัติกรรมต่อพุทธปฏิบัติธรรมโอ้ขอบคุณเนอะมาแล้วช่างดิดเนี่ยน้ำเย็นน้ำอุ่นร้อนแล้วก็พ่ออาจารย์ป้านามประสิทธิ์ชัยพี่นานไวร่วมทำบุญตันไปหาเข้าปริวาสแล้วก็ไปหาตัน300 บาทเนี่ยตันไปหาพ่อหลวงจักแม่หลวงหอมแม่อุ้ยหอมเนาะกัลยาแล้วก็พ่ออุ้ยใจแม่น้อยกัลยาพ่อน้อยวอนแม่เมืองกาคำไม่เนาะแล้วก็และดวงวิญญาณบรรพบุรุษทุกดวงวิญญาณเนอะ300 บาทขอบคุณเนี่ยพ่ออาจารย์พระนานไวแม่สุมาลีกัลยาเนอะพี่น้องจากน้ำพระมีซองนะอันนี้มีซองมีในแม่เอื้องไพชัยยองเนอะดงฤาษีบ้านห้องตอนนี้แม่เพิ่งมาทำบุญไป50 บาทขอบคุณแม่เนอะชำระนิสงเจ้ากรรมนายเวรแม่เอื้องไพนี้เพิ่งเข้าถึงธรรมสวดธรรมจักรนี่ไม่ต้องดูหนังสือแม่อัมไพแล้วก็นางสาวบุษรานางสาวสุกัญญาคำจันทร์พี่น้องสองแฟหมู่4ตามบุญตามไปหาเจ้ากรรมในเวรประเกิดไม่เกิดเต็มบุตรเวลาแบบ100 บาทนางสาวภาวินีศรีจอมทองอุทิศบุญกุศลไปหาป้อตานขันเข้าไปหานายหมื่นศรีจอมทอง100 บาทตานไปหาเจ้ากรรมในเวร100 บาทบำรุงค่าน้ำค่าไฟทางวัดอีก100 บาทรวมเป็น300 บาทสาธุสาธุเนอะแต่นางสาวสิริจันทร์ศรีจอมทองตามไปหาเจ้ากรรมนายเวร100 บาทบำรุงค่าน้ำค่าไฟ100 บาทรวมเป็น200 บาทคนเขียนมี4-5 คนทุลุงอ่านคนเดียวจามได้นะดินพ่อของหางหมูรีบอ่านเจริญบอลจ้ะมาตัวแม่ไพจากแม่คือเนาะนายก้องพบครับผมใช่เวลายังยาวไกลนะโยมเนอะเวลายังยาวไกลอาจารย์พระครูเพิ่งบอกว่าไปรับกาแฟไปรับข้าวต้มอาหารการกินมีผลเยอะๆนะพี่น้องเนอะพี่น้องต่างบ้านต่างจองนะมากวงมาไก่เดียวฮับกาแฟกินฟรีนะโยมเนอะทุกอย่างนั้นฟรีเบก็มีนายก้องพบนางพันนีกุ้งบุรีเนี่ยมาจากพี่น้องบ้านหลายแก้ว200 บาทนะหลายแก้วก็พอสะอิ่งกันเนี่ยเนาะดีเจการกันเนี่ยกันนายเดชนางจารุวรรณหม่องมาลีตันไปหน้า50 บาทตันซ่าตันเดิน50 บาทรวมเป็น100 บาทแม่เตือนตาอินตาพี่น้องสันหินฟ้าหลังค่าน้ำค่าไฟทางวัด40 บาทนึงอนงวดีนะยายน้อยอนงวดีทำบุญเกิดบุญมาชำระนิสงค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่าอุปกรณ์เครื่องนอนนะได้ก็ลืมไปแต่ญาติโยมที่มาแล้วเนี่ยจะไปลืมเนี่ยขันใบสีถึงวันก่อนลืมวันนี้อย่าลืมจ้ะรับขันใบสีบูชาหลวงพ่อทันใจนะมาบูชาได้เนื้อในวันนี้วันรองวันสุดท้ายแล้วนะรองวันสุดท้ายแม่เขาเอาสตางค์ให้ปุ่นเนอะเอาปุ่นตัวลงอ่านอย่างเดียววันนี้มากับท่านรองนายกเนี่ยจ้านายประยูนนางบัวคำดวงพระเนตรพี่น้องบ้านป่าเศร้าโอ้ไม่คือป่าเศร้า60 บาทเนอะเดี๋ยวอ่านให้ก่อนเดี๋ยวยำเจ้าบนมีเนี่ยมองได้เอาก่อน
เดี๋ยวถ้าอ่านพิกรมาบอกเลยเด้อหมายมีแม่ไพฑูรย์แม่ไพฑูรย์ศรีนิมิตพันธ์พี่น้องบ้านบวกเป็ดโอ้บวกเป็ดก็มาได้สั่งกำแพงเนาะราชเกตก็ราชเกต50 บาทเนาะนาการแล้วก็นายสวรรค์นางอุไลกองลาดนะถวายตามไปหน้าบ้านสันโตงดอยสะเก็ดเนาะแต่100 บาทเด้อคุณแม่อัมภัยกองลาดเนี่ยอุทิศบุญกุศลตามไปหาพ่ออุ้ยสิงห์แม่อุ้ยตากองลาดตามขันข้าวไปหาพ่ออุ้ยน้อยคำแม่อุ้ยปันโชตาเรือนค่ะเนาะแล้วก็ตามไปหาพ่อใจแม่คำปันนายนัทวุฒิพลกองลาดที่ล่วงรับไป200 บาทเด้อกองลาดนี่ตระกูลของท่านพระครูเขาเนาะแต่ท่านพระครูสุเมธธรรมศิวีแม่อภัยนี่นะแล้วก็มีนายประสิทธิ์นางแสงวันโอ้มาถึงแล้วปัญญาเนี่ยแม่แสงวันก็มาถึงวันมาเอามือตามไปหน้าตามไปหาพ่อปันแม่ดีวงศาฟั่นพร้อมด้วยครอบครัวห้วยทังนะฮะแถม1 ซองแม่แสงวันคนนี้มาถึงวันพ่อประสิทธิ์เขาเนี่ยมาเอามือพ่อบุญชมนะแม่ลำดวนปัญญายศก็แม่เต่าไหโอ้พี่น้องบ้านเต่าไหดูร่วมทำบุญเจ้ากรรมในเวรแต่100 บาทนะสาธุเนอะธัญพรสุริยาหมู่ 1ตำบลแม่คือดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ตามไปหาพ่อเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมในเวรแต่100 บาทเนอะแม่ลาวันสิริแก้วโอ้พี่น้องตุนแหนหลงมาแล้วตุนแหนน้อยยังมาเด้อแม่จันจันชัยตุนแหนน้อยร่วมทำบุญแบบ100 บาทเด้อแม่ลาวันสิริแก้วนะนี่ก็ขึ้นสีขาวไปกินไปตาได้ไหนไปด้วยกันพี่น้องจะบูชาตางานใบสีเนอะบูชาหลวงพ่อทันใจเพื่อนเอาเก้าอี้มาตั้งไว้ในของค่อยมาแต่นี้เพลิดขอเยอะกลัวจ้ะเก้าอี้ขาวมากั้งมาเกื้องไว้เนี่ยอ้างวันท่านในอำเภอจะมาเลยกลัวกันไปเนี่ยมาได้ลงเนอะมาดามเพปูจาแต่ว่านี่ต้องปูจาจะเดียวเอาไปจะปูจาเนอะขันใบสีดอกไม้ทูบเทียนงามอันนี้เพื่อจะเอาเป็นค่าน้ำค่าไฟทางวัดนะแม่อามพรแสนอ้ายต้นแหนหลวงเนอะร่วมทำบุญแถม100 บาทคุณแม่อามพรแสนอ้ายก็ต้นแหนหลวงค่าน้ำค่าไฟวัดม่อนฤาษีแถม50 บาทเต็นโชคดีนะจากหมู่ 9ตำบลหานแก้วหางดงตำบลหานแก้วอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ร่วมทำบุญนะคุณแม่ศรีลามณีเหล่าเขตกิจนะเหล่าเขตกิจถวายทานไปหาพ่อจุ้มแม่นานะสุตาแก้วจำนวน100 บาทเนอะค้าขายเจริญรุ่งเรืองเนอะอันนี้สีนาว่าในมีซองอ่ะมีแม่สุทธิพรนะแม่นะก็แม่สุพิษแกเนี่ยนะดวงจันทร์คำก็มาจากดอยสะเก็ดเนอะร่วมทำบุญ40 บาทนะฮะขอบคุณเนอะขออนุโมทนาเนอะจากนายสายบุญสายกุศลที่น้องศรัทธาญาติโยมเฮาได้ร่วมทำบุญได้กินได้ทานกันในวันนี้ขอบุญกุศลได้ปกปักรักษาให้ญาติโยมประสบแต่ความสุขกายสบายใจพ้นจากภัยไก่จากเวรมาดมุ่งมาดปรารถนาสิ่งใดถ้าหากว่าเป็นไปในตามที่ชอบประกอบไปด้วยคุณธรรมจะขอประสบความสำเร็จจงทุกประการญาติโยมวันนี้นี่วันค่ำเนี่ยเขาจะห้างดาคัวตันไส้ตันเตนนะภายมีพักไม้ไส้เกลือพริกหนุ่มบ่อเกลือกะลำเนี่ยบะทัวกันนี่หลวงน้อยระยะบะแป๊บนี่พักละพักปังพักแคบพักเหนียวมาหมดอ่ะนะวันนี้เขาจะดาคัวห้างตันไส้ตันเตนวันพรุ่งนี้ชำระนี่ส่งพ่ออาจารย์พ่อนานพี่นานเหลิมก็จะได้โอกาสแล้วตันไส้ตันเตนการใช้ตันเตนนี่บางทีเขาอาจจะได้ประมาทพังเผลอหลงลืมเกี่ยวกับของวัดของวาเนี่ยเขาอาจจะไปเก็บไปกินได้ด้วยพระสงฆ์องค์เนรบ่ได้อนุญาตปงปันโอ้เป็นบาปเป็นกรรมเด้อฉะนั้นวันพรุ่งนี้เขาจะมาการใช้ตันเตนถ้าหากว่ามีอย่างก็แปลสภาพเป็นเกี้ยวสารพัดนึกแต่คือสตังได้เลยนะโยมแต่ที่เฮือสัมเปานี่ก็เฮือด้วยชำระนิสงการของน้อยเต้าแหนบ
ของแลบเต้าเข็มตานหมดสดาญาโยมเพราะนั้นเราวันพรุ่งนี้จะตานทรายตานแตนธรรมดานี่นะโยมนะของวัดของวาถ้ามันถ้วยก็ดีแก้วก็ดีมันแตกนึ่งไปใส่สองก่อนนะแตกนึ่งใส่สองนะโยมนะแล้วมีเพิ่มเติมแต่แม่ดาราแม่รัตดาวันชัยเดชมาจากดงหลวงนะโอ้โหพี่น้องดงหลวงอีแม่ตานไปหานายหมานางบุญถม100 บาทเด้อโดยเฉพาะพี่น้องดงหลวงนี่ก็จะมีงานเด้องานปล่อยหลวงโรงอุโบสถหลังใหม่พร้อมกับเสนาสนะทางวัดในวันที่31 ธันวา65จนถึงวันที่1 มกรา66นะจะมีการตานลงอุโบสถเสนาสนะนะฉะนั้นก็ไปปล่อยหลวงเนาะ ผู้หน้าที่วัดดงหลวงท่านพระครูสุตตกัลยาณกิจท่านเจ้าคณะตำบลพร้อมกันนั้นก็จะมีย้อนยุคพบกับรำวงยอดฮิตมิสเตอร์เจ กับมวยมันให้2 คืนด้วยกันนะมวยก็2 คืนย้อนยุคก็2 คืนใครที่ชอบศิลปะแม่ไม้มวยไทยมรดกไทยมรดกโลก อันนี้พระหลวงบัตรฝากประกาศมาด้วยแล้วเนี่ยญาติโยมภายจะเพิ่มเติมยังว่างทำลายวัดอยู่ในพินันเหลิมว่านะยังว่างทำลายวันอยู่ในวันพรุ่งนี้เนาะเจริญบอลนะอบต.วันพรุ่งนี้นี่เราจะรวบรวมจะได้รู้ว่าจะมีเท่าใดบอกนี้ขาดไปกี่วันเนี่ยขาดไปกี่วันในวันปีหน้าบุญนะปีหน้าเราก็ท่านอบต.ท่านอำเภอมาแล้วก็ยินดีต้อนรับเน้อเจริญพรต้อนรับได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอดอยหล่อนะนางวาสนาบุญธรรมช่วยได้เดินทางมาถึงแล้ววันนี้ก็ทางส่วนหัวหน้าราชการส่วนราชการเนาะแล้วก็ทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอบต.นายกของวันนี้เป็นกรณีพิเศษจัดตักบาตรด้วยกรณีพิเศษเน้อโยมเน้อพ่อเขาแม่เขาบ้านกงบ้านไก่เดินทางมาแล้วนะพี่น้องทางน้ำเพิ่มพระพี่นันไวเขานี่แม่สุมาลีกัลยาเขาพุ่นน้ำเพิ่มพระ พี่น้องทางบ้านห้องลุงลี้ก็มาเนาะมากินมาทานร่วมบุญกุศลด้วยกันแล้วประชาชนละนิสงเนาะประยาตานไส้ตานแตนตานเข้าตอกเต็มเกวียนตานเตียนเล่มหมื่นก็มาตอนนี้ปูจาดวงปูจาอันนี้เลยนะโยมเนาะอันนี้เป็นขันบายสีบูชาหลวงพ่อทันใจเพิ่มบัตรได้บักบัตรได้แบนได้ไหมแล้วแต่เจตนาชาวบาปว่ามันง่าย มันง่ายดีนะเชิญได้นะโยมเนอะตอนนี้ต่างพระหลวงอุทิศจากใจก็ต้อนรับท่านนายอำเภอปอาวุโสปใหญ่ก็มาวันนี้นะ วันนี้ส่วนราชการวันนี้นะเป็นกรณีพิเศษว่าวันพรุ่งนี้จะออกกรรมแล้วเนาะญาติโยมทั้งหลายเอาไปเผื่อท่านนายอำเภอไปใบสีต้องเป็นผู้จาลูกต้องสตางค์ตอนนี้ไม่บ้านด้วยท่านนายอำเภอเพิ่นมานะถ้าเพิ่นเอาเฮือกก็เอานายกะนางอ่องพี่น้องไตร่วมทำบุญทำ50 บาทเด้อสาธุไม่สุงค่าพี่น้องไตมาหลายป้อชุมศรัทธาป้อชุ่มนนทธรรมพร้อมด้วยบุตรหลานอุทิศบุญกุศลตานหลายอย่างเด้ออุทิศบุญกุศลตานขันเข้าไปหาป้ออุ้ยเมแม่อุ้ยแก้วนนทธรรมตานไปหาป้ออุ้ยตันแม่อุ้ยตาแม่อุ้ยจามโนสมุทรตานไปหาแม่บัวคำนนทธรรมนายกำพลนนทธรรมนายอุดมนนทธรรมแล้วก็นายธนากรอินตปันถวายตานไปหน้าเจ้ากรรมนายเวรรวมเบ็ดเสร็จเป็นปัจจัยอยู่ 1,000 บาทเด้อสาธุผู้มาดำลูกเอาไปก่อนมีเพิ่มเติมหมายมีนายประชันนางสุรพีนะอินตปันพร้อมด้วยครอบครัวอุทิศบุญกุศลตานหลายอย่างตานไปหาป้ออุ้ยสมแม่อุ้ยป๋าอินตปันและตานไปหาป้ออุ้ยโมแม่อุ้ยโมแม่อุ้ยคำปันที่วงแล้วก็นายธนากรวงเล็บเจ๋งเนาะอินทปันและตานไปหน้าตานไปหาเจ้ากรรมนายเวรรวมเป็นเงินไทยทั้งหมด500 บาทเนอะสาธุอนุโมทนาเนอะ
เพราะฉะนั้นก็คณะศรัทธาสาธุชนญาติโยมที่จะร่วมทำบุญจะเป็นเจ้าภาพในปีต่อไปก็แจ้งความประสงค์จำนงหมายหรือว่าศรัทธาญาติโยมโอ้โหป้าน้อยทองคำเนี่ยหนุ่มผาช่อมาแล้วดีเจเสียงหล่อดีเจเสียงดังแล้วก็เพิ่นอ่านแต่เพิ่นจอยเข้าจอยด้วยนะพุทธรู้ก็เดียวมาเจียมไม่ได้หรอกท่านป้าน้อยทองคำหรือว่าหนุ่มผาจ้อเปิดออกรายการทุกวันนะตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปจนถึง3 โมงอ่ะถ้าจบป้าน้อยบงทองคำกับตุ้ลุงกับต่อเลยอ่ะ3 โมงถึง5 โมงต้นจอยดูป้าน้อยทองคำนะเลิกมาเตียงฟ้าเอาเลยแม่จะเอาอย่างมาเนาะเอาไหนบัดได้ไหนปักต้นตาลทรายตันแตนทันใดเนอะขอบคุณพี่น้องศรัทธาที่จะเอาจดลงหันเนาะการไปหายาติกาวงศาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องทั้งปู่ป้าลุงเอาอาตังฝุงพุทธิพุทธาเนาะตังสามีกาปริยายาติโกโหติกายาสนิทมิตรแก้วสหายคำที่เขาเจ้าทั้งหลายได้มรณากากาศมรณะตายไปแบบนั้นว่าเขาเจ้าทั้งหลายนั้นบางครั้งบางทีนั้นอาจจะไปเป็นสัมภเวสีนะขึ้นล่องมีที่พ้นที่เกิดก็ดีเนาะอาศัยว่าทุกเจ้าเพิ่นมีนักไม่หลายโยมนะมาทำบุญด้วยเนื้อนาบุญวันนี้พอจะปูจาเข้าสารตังนอกคุณโยมเนอะปูจา10,000นี่พอจะให้10 ลิตรแต่ห้ามเอาพริกบ้านวันนี้วันรองวันสุดท้ายประกาศข่าวสารงานบุญจากนี้ไปเนี่ยวันที่25 ถึง 30 ธันวานี่ก็งานเข้ารุกขมูลกรรมที่ขวงแก้วอารามทั้ง3วัดม่อนหรือวัดม่อนห้วยแก้ว วัดม่อนห้วยแก้วก็ทัดจากนี้ไปตำบลเดียวกันเลยนั้น5 วัน5 คืนในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูกัลยาณปราโมทย์อาจารย์สมหวังพร้อมด้วยคณะศรัทธาก็ไปกินไปทานกันนะโยมด้วยจากนี้ไปแต่น้อยเดียวนะฮะทีมงานวัดปล่อยเห็นทุกพี่หนุ่มเขาจะไปถ่ายทำไปถ่ายทอดเลยทุกพี่จอนนี่เขานะน้องสมเด็จตะวันเขาวันที่15นะโยมเนอะ15 เดือนหน้ามกรานะเราจะทอดผ้าป่าสามัคคีบำรุงสถานีวัดปล่อยเห็น104.5พร้อมกันนั้นจะได้ร่วมทำบุญในการอุปสมบทจะเป็กตุนะสมณเณรตะวันนี่ก็จิตอาสาเหมือนกับตุลุงกันนี่แหละตุพี่หนุ่มก็ดีตุพี่จอนนี่อันนี้ก็ทีมงานถ่ายทอดเสียงนอกสถานที่วันที่15เด้อปีหน้านะโยมเราจะได้เป็กตุเจ้าแล้วก็จะได้ทอดพระป่าบำรุงสถานีโดยตอนนี้เจริญพรนะก็ยินดีต้อนรับท่านนายอำเภอได้หล่อเดินทางมาถึงแล้วนะนางวาสนาบุญธรรมช่วยพร้อมด้วยทางคณะเนาะท่านปอาวุโสก็ดีนะปกำนันก็มาแล้วตอนนี้บันทึกภาพร่วมกันนะกับท่านนายอำเภอนะมีเพิ่มเติมมีนางวราการนายวราการนางกัญญาโยตาและเพิ่นทานไปหาปอดติ๊บโยตาไป50 บาทด้วยบัตรต่อเต็นนั้นก็มีนายวราการและก็นางกัญญาโยตาทานไปหาแม่นำโยตาแต่50 บาทเดี๋ยวนี้ติดมือแป๊บๆนะท่านมหาเนี่ยเป็นตุ๊กเหมือนกันนะปีหน้าก็ร่างได้ก็ดูว่า40,000น่ะติดอยู่ไม่มือเนี่ยเลยนะตุ้ลุงก็ช่วย10,000ได้ไหมว่าโอ้โหตุ้ลุงแกมีที่ไหนเถอะตุ้ลุงจะซ้อมฮับการกันเนาะปีหน้าท่านมาเปิ้ลฮับ40,000กันนะวันที่12นะช่วยกันลูกตุ้ลุงอย่าห้องสักปันเนี่ยเบื่อน้อยหอยน้อยเราแท็กอ่ะปีหน้านี่นะขึ้นสีขาวพี่น้องทางเมืองลำปางเวียงป่าเป้าพี่น้องทางสายเฮาโซนเฮานี่นะช่วยท่านมหาลูกท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเนี่ยเพื่อจะจองวันที่12 เดือนธันวาปีหน้านะโยมญาติโยมใครที่จะทำบุญออนไลน์มาจังท่านมหาโทรมาได้เลยนู่นท่านมหาเพิ่งไปเบิกสตังค์มาเนี่ยจากธนาคารเนี่ยเบิกมาทำ10,000เนี่ยไปจะทำบุญออนไลน์โทรมาที่ท่านมหานู่น
เด็กหญิงวรัญญาโยตาน้องทำบุญวันเกิดวันที่20โอ้แต่ว่านี่เจ้าเดือกับตุลุงนี่กะ แต่ว่านี่ตุลุงเกิดพร้อมกับวันต้นหลวงอุทิศจ่าใจแต่ว่าคนละปีนะเพราะว่าเป็นรุ่นน้องตุลุงหลายปี อันนี้น้องวรัญญาน้องเด็กหญิงวรัญญาโยตาทำบุญวันคล้ายวันเกิด20 ธันวาคมแต่ว่านี่100 บาทเนาะก็ขอให้น้องวรัญญานั้นมีสติปัญญาเหมือนเจ้ามโหสถมีความอดเหมือนเจ้าเตมิยะศึกษาห้ามเรียนหนังสือหาเก่งๆอนาคตลุ่งโลดแจ่มใสนะลูกเด้อมีเพิ่มเติมแม่เทียมจันทร์คนเที่ยงโอ้อันนี้ทำบุญออนไลน์มาเนาะหอมข้าวสารหอมข้าวสารใส่บาตรด้วยแล้วก็หอมปัจจัยถึง100 บาทเด้อออนไลน์มาที่ท่านมหาสมชาติชาตปัญโยแม่เทียมจันทร์คนเที่ยงอันนี้เพิ่นอยู่เวียงป่าเป้าพุ่นนะนายวรการนางกัญญาโยตาเนี่ยร่วมทำบุญพร้อมครอบครัวเนอะเจ้ากรรมนายเวร50 บาทขอบคุณนะมีเพิ่มเติมแม่ศรีนวลทรตันตันไปหน้าท่าโชค50 บาทเนาะเดี๋ยวสอนมาก่อนสอนมาขอบคุณเนอะตะกี้ก็ขอบคุณเนอะตังมีนางน้อยตาปันเด็กหญิงสุธีมนตาปินนะสมาได้ตาปินเจ้ากรรมในเวรพระเกิดไม่เกิด100 บาทเนอะตะกี้ก็เจริญพรขอบคุณกับท่านอบต.สุชาติท่านอบต.สุชาติแล้วก็นางสมบูรณ์สุทธเสนอบต.เพิ่นแต่งชุดมาเต็มยศทุกคนวันนี้ทั้งพ่อหลวงทั้งผู้ช่วยสารวัตรแพทย์มาหมดเลยบ้านหลังม่อนเนอพร้อมด้วยลูกหลานทุกคนทำบุญไปถึงอุทิศไปถึงพ่ออุ้ยพรหมแม่อุ้ยปาสุทธเสนแล้วก็เพิ่นก็ยังตามไปหาพ่ออนันต์แม่ปุ๊กวินอพิมสารแล้วก็คุณพ่อศรีธีรพลเดือนเพ็ญผู้ล่วงลับไป200 บาทขอบคุณเนอท่านสอบต.สุชาติสุทธเสนพร้อมด้วยครอบครัวเนาะวันนี้เพิ่งก็มาร่วมทำบุญแล้วมีเพิ่มเติมแถมยมเนาะพี่น้องตาโจกมาแล้วพ่อจิตแม่จันตาเพิ่มองค์เพิ่มวงวานเพิ่มวงวานพร้อมด้วยครอบครัวเนาะตามเป็นหน้าทำ40 บาทเนอสาธุสาธุเจริญพรเนอยอมเนอที่เป็นสีกากีเดี๋ยวเรานั่งรวมกันเนาะแต่พ่อจิตแม่จันตาเนอเพิ่มวงวานตาโจกก่อตามบุญพร้อมครอบครัวบริบุญกุศลไปหาป้าอุ้ยปันแม่อุ้ยเอ้ยเพิ่มวงวาน50 บาทเนาะแล้วก็พ่อจิตแม่จันตา เพิ่มวงวานพอยังตามไปหาป้าอุ้ยคงแล้วก็อุ้ยหอมป้าวงกอกน้อยบรรดาโจกตัว50 บาทด้วยตอนหาคนหนึ่งก็ยังคนหนึ่งก็เขาลูกกัน แบ่งสันเป็นส่วนไว้ในดงกรเขาเนี่ยเนาะในดงกรแล้วดงกรเนาะในดงกรนางสุรีณลำพูนทำบุญตามไปหาเจ้ากรรมในเวร100 บาทแล้วก็มีเพิ่มเติมเนอะกรรมการบอกเพื่อนถ้าเพิ่นเป็นพ่อหลวงครับนะเขียนตำแหน่งเพิ่นด้วยเนอะเนี่ยพ่อหลวงเข้ามาแล้วเนอะเขียนตำแหน่งเพิ่นด้วยเจ้านิยมจะร่วมบูชานะจะร่วมบูชาขันใบสีนะท่านใดก็ได้ตามเจตนายมนะไม่บาได้บักเบน20 บาทก็ได้เนาะยมเอาอย่างไม่เอาให้นะเพื่อนมีการมีนายคงกรสุรีนางสุรีนะนลำพูนอันนี้ตามไปหาป้าสุขแสนสุขแล้วก็ตามไปหาป้าวังแม่ปุ๊ดนลำพูนไป200 บาทเด้อสาธุครับผมขณะนี้เวลา7:29 นาทีข้างแถม1 นาทีก่อนที่สัญญาณระฆังจะดังขึ้นก็ขอแจ้งกำหนดการให้กับศรัทธาญาติโยมและแจ้งชื่อญาติโยมที่จะได้ขึ้นมาจุดธูปเทียนบูชา
พระรัตนตรัยขอเจริญพรแจ้งพระหลวงอุทิศแก่ใจได้นำรายชื่อส่วนราชการที่มาร่วมงานวันนี้จำนวน5 ท่านได้ส่งรายชื่อมากำเนอะเจริญพรวันนี้อนุโมทนากับคุณวารุณีเตชะวุฒิพัฒน์ท่านเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารพระคุณเจ้าตลอดทั้งวันเจริญพรถ้าว่าโยมได้เดินทางมาถึงที่วัดม่อนฤาษีเรียบร้อยแล้วก็เจริญพรขึ้นมาเตรียมตัวที่จะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยคุณวารุณีเตชะวุฒิพัฒน์และเจริญพรท่านนายอำเภอเดหล่อนางวัฒนาบุญธรรมช่วยพ่อหมออินทร์แม่จงดีเชื้อกันทาแม่อำไพกองราชพ่อหมออินทร์แม่จงดีเชื้อกันทานี่เดินมาจากอำเภอฝางเดินทางมาที่วัดม่อนฤาษีจะได้ทำบุญอยู่2 เจ้าแม่อำไพกองราชขอเจริญพรอยู่บ้านแม่คืออำเภอดอยสะเก็ดพี่น้องศรัทธาแม่คือแล้วก็บ้านปันหลังขอเจริญพรโดยท่านที่มีรายชื่อที่อาตมาภาพจะได้อ่านดังต่อไปนี้ก็เมื่อสัญญาณระฆังดังขึ้นก็ขอเจริญพรเตรียมตั๋วแล้วก็ขึ้นมาที่ชั้นบนเตรียมที่จะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยต่อไปคุณวารุณีเตชะวุฒิพัฒน์ท่านนายอำเภอเดหล่อนางวัฒนาบุญธรรมช่วยนายวิกรสิงห์ทองชัยปลัดอาวุโสอำเภอเดหล่อและแพทย์หญิงนลินทิพย์ธรรมเลิศฤทธิ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเดหล่อนายเฉลิมใบงิ้วสาธารณสุขอำเภอเดหล่อและก็กำนันบุญทรัพย์ปัญญาประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเดหล่อพ่อหมออินทร์แม่จงดีเชื้อกันทาแม่อำไพกองราชขอเจริญพรตอนนี้สัญญาณระฆังดังแล้วท่านที่มีรายชื่อดังที่อาตมาภาพได้อ่านไปก็ขอเจริญพรได้ทำภาระธุระส่วนตัวให้เรียบร้อยแล้วก็ขึ้นมาเตรียมตัวที่จะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยต่อไปซึ่งวันนี้นอกจากจะประกอบพิธีทำบุญตักบาตรพระปริวาสกรรมตามปกติแล้ววันนี้ทางส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเดหล่อวันนี้ได้มาร่วมทำบุญตักบาตรประกอบพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระพรชัยมงคลคาถาเจริญจิตภาวนาถวายแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิลาเทพยวดีกรมหลวงราชสาลินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาวันนี้ก็จะได้ทำบุญร่วมกันไปตุยก็ขอเจริญพรเชิญญาติโยมทั้งหลายทุกคนทุกท่านทางปกอาจารย์กรรมพร้อมแล้วก็นิมนต์ท่านพระอาจารย์เชื้อนะครับญาติโยมการทำบุญนั้นก็จะทำกิจกรรมเหลือแหม2 วันแหมสักกรรมที่ปกอาจารย์กรรมถ้าว่าพระปริวาสเปิ้นมานั่งครบหมดแล้วเปิ้นก็จะไหว้พระแล้วก็ขึ้นกรรมฐานเสียก่อนญาติโยมยังไม่ต้องพนมมือเพราะว่าส่วนนั้นเป็นส่วนของพระให้พระท่านทำไปก่อนหมู่เฮาทั้งหลายจะไหว้พระหลังจากที่จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเรียบร้อยถึงจะไหว้พระรับศีลแห่มสกรรมกันเดียวพระเพิ่นมานั่งเรียบร้อยเพิ่นก็จะไหว้พระส่วนของเพิ่นไปก่อนญาติโยมได้ยินเสียงบางคนก็จะไหว้ก็บ่เป็นหยังญาติโยมเนาะแต่ว่าส่วนพิธีก็พระคุณเจ้าเพิ่นก็จะทำไปก่อนนะนิมนต์แล้วครับท่านอาจารย์เชื้อครับ
ว้สานอบน้อมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองขอกราบนอบน้อมไหว้สาพระธรรมอันสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วขอกราบนอบน้อมไหว้สาพระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอกราบนอบน้อมไหว้สาพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระมหาเถระพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการจุตนเจ้าองค์เจริญพรคณะศรัทธาขณะนี้เวลา7:00 นป่ายสัญญาณระฆังก็ดังขึ้นแล้วนะครับขอกราบนิมนต์พระอัมพาลหะเป็นอาภาลหะแล้วแต่วันนี้จะขึ้นจะออกกำพานแล้วการทำสังฆกรรมนั้นใช้เวลาทำสังฆกรรม3 ครั้ง3 ครั้งด้วยกันยากกว่าบวชใหม่นี่เป็นว่าสวดครั้งเดียวก็เป็นตู้เจ้าได้แล้วเป็นสมมุติสงฆ์ได้แล้วแต่ว่าการเข้าปริวาสสกรรมนั้นต้องสวดทำสังฆกรรม3 หน 3 ครั้งด้วยกันครั้งแรกขอสวดเข้าปริวาสตามปกติทั่วไปก็จะใจเข้าปริวาสอยู่3 วันเมื่อ3 ราตรีครบแล้วก็สวดขึ้นมานัดอีก6 ราตรีเมื่อ6 ราตรีรวมแล้วเป็น9 ราตรีขณะนี้พวกเราทั้งหลายทุกเจ้าพระสงฆ์ที่เดินทางมาจากทั่วประเทศได้มาเข้ากรรมวันนี้เป็นวันออกอัมพานจะได้สวดออกอัมพานอัมพานกรรมแห่งครั้งหนึ่งถือว่าเป็นการประพฤติวัดปฏิบัติธรรมสิ้นสุดสำหรับพวกนี้การทำบุญตักบาตรก็ยังมีแห่งวันหนึ่งอีกวันหนึ่งซึ่งพวกเราทั้งหลายอาจจะได้ทำบุญให้ที่ทุกเจ้าออกกรรมเพื่อนเป็นวันออกกรรมวันนี้สวดออกแต่นิมนต์ทุกเจ้าพระสงฆ์ที่เดินทางมาเนี่ยเข้ากรรมเนี่ยพรุ่งนี้ถึงจะค่อยเดินทางกลับภูมิลำเนาของใครของท่านแล้ววันนี้ถือว่าเป็นวันรองสุดท้ายของงานว่างั้นเถอะแต่ว่าความจริงแล้วเป็นวันสุดท้ายของการเข้าประพฤติวัดปฏิบัติธรรมเป็นวันสุดท้ายสวดออกขณะนี้ตัวเจ้าก็สวดออกประมาณเช้านี้ประมาณ30 รูปด้วยกันที่เหลือก็ประมาณ100 กว่ารูปยังไม่ได้ออกหลังจากบิณฑบาตให้พรบิณฑบาตฉันภัตตาหารเรียบร้อยแล้วก็จะได้กระจายไปยังสู่อุโบสถต่างๆฉะนั้นในครั้งนี้ญาติโยมก็รอสักครู่หนึ่งนิมนต์นะครับรีบเร่งนะครับรีบเร่งเราจะได้ทำสังฆกรรมกันต่อหลังจากที่ทำศาสนาพิธีเรื่องทำบุญในช่วงเช้านะครับให้เวลาอีกประมาณเหลืออีกประมาณ5 นาทีนะครับ5 นาทีนะครับท่านอาจารย์เรืองก็ดีเจ้าหน้าที่ฝ่ายตรวจตราฝ่ายเจเลก็รีบกราบนิมนต์
พระคุณเจ้าพระกัมมลหะพระอัมพลหะให้มาพร้อมกันที่ปกอาจารย์กรรมเพื่อจะได้มาให้พรมาโปรดรับทายธรรมจากทายกทายิกาผู้มีจิตศรัทธามาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาวันนี้รู้สึกว่าส่วนราชการฝ่ายบ้านเมืองนำโดยท่านนายอำเภอโดยหล่อท่านปลัดก็ดีกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์การบริหารส่วนตำบลวันนี้ได้มาร่วมพิธีทำบุญในวันนี้ด้วยก็กราบก็ขออนุโมทนากับบรรดาญาติโยมที่ให้ความสำคัญกับการประพฤติวัดปฏิบัติธรรมของพระภิกษุสงฆ์ที่เดินทางมาจากทิศทั้งสี่กราบนิมนต์นะครับเรียบๆหน่อยเร็วๆหน่อยเรียบเร่งเร็วไวนะครับการเวลาไม่เคยคอยใครรถเมล์เรือไฟก็ไปตามการเวลาเขาว่างั้นมัวชักช้าอึดอัดมักจะพลาดปรารถนาแอคทีฟหน่อยตื่นให้กระตุ้นหน่อยแล้วจะมานั่งโศกาหรือว่าอนิจจาข้ามาช้าไปว่างั้นอันนี้คำนี้พูดผมได้ยินมา30-40 ปีแล้วพูดต่อกันไปกราบนิมนต์นะครับนิมนต์เจ้าค่ะเรียบโยมกำลังรอรับบุญรับพรจากพระคุณเจ้าอยู่ตอนนี้ทางปกอาจารย์กรรมก็รอเงียบก็ขออนุโมทนากับบรรดาญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพปีนี้ก็ถือว่าลุล่วงไปด้วยดีไปด้วยดีแล้วก็ปีหน้าก็งานประพฤติวัดปฏิบัติธรรมของวัดมรสีปากทางสามัคคีก็มีอีกแล้วก็มีญาติโยมที่มีจิตจำนงแจ้งความประสงค์มาเป็นเจ้าภาพในปีหน้าก็ยังเหลืออีกประมาณ 2-3 วันก็มีหลายท่านหลายคณะที่มาสนับสนุนการประพฤติวัดปฏิบัติธรรมอันนี้ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมล่วงหน้าปีหน้าก็เจอกันใหม่ปีหน้าคิดว่าพระที่เดินทางมาเข้าประพฤติวัดปฏิบัติธรรมก็คงจะมากขึ้นเพราะว่าที่ผ่านมาเนื่องจากสถานการณ์โควิดก็หยุดไป2 ปีด้วยกันปีนี้ก็เริ่มใหม่เริ่มกันทำเป็นประจำถือว่าเป็นงานของคณะสงฆ์เป็นงานของอำเภอเป็นผลงานของชาวบ้านอำเภอจอมทองบ้านปากทางสามัคคีแล้วก็ญาติโยมบริเวณใกล้เคียงทุกท่านถือว่าเราเป็นประเพณีเลยเพราะว่าทำมากันติดต่อแล้วประมาณ30 ปีความจริงแล้วปีนี้น่าจะเป็นปีที่32ปีที่32แต่ว่าหยุดการเข้าปริวาสกรรมไป2 ปีที่อย่างที่กล่าวมาเนื่องจากสถานการณ์โควิดตอนนี้ก็สถานการณ์โควิดก็เริ่มคลี่คลายลงบ้างแต่ก็ยังมีอยู่ฉะนั้นก็ญาติโยมก็ดีหรือว่าพระคุณเจ้าพระครูบาอาจารย์ทุกรูปก็ดีก็ยังต้องระมัดระวังตัวรักษาเนื้อรักษาตัวรักษาสุขภาพกันอยู่ด้วยเดี๋ยวผมจะทำพิธีไปก่อนเลยเนาะเพราะว่าได้เวลาแล้วนะครับกราบนิมนต์ที่กำลังเดินทางมาทยอยมาครับได้เวลาพอดีเนาะ
อนุญาตนำนะครับไหว้พระกันก่อนนะครับนิมนต์คุกเข่ากราบอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาครูบาอาจารย์ไปทำพิธีน้ำต้นก่อน ภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิหันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพพานกนะมะการังกโรมาเสตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกราบต่อไปสมทานพระกรรมฐานอนุญาตนำนะครับนะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะอัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถกัมมัฏฐานังเมนาถังกัมมัฏฐานะตายกาจาริโยเมนาโถอหังพันเตพุทธานุสติกัมมัฏฐานังยาจามิพุทธานุสติกัมมัฏฐานังเอธเมพันเตอหังพันเตธัมมานุสติกัมมัฏฐานังยาจามิธัมมานุสติกัมมัฏฐานังเอธเมพันเตอหังพันเตสังฆานุสติกัมมัฏฐานังยาจามิสังฆานุสติกัมมัฏฐานังเอธเมพันเตอหังพันเตปิติอุปจาระสมาธิงยาจามินิมนต์ปฏิบัตินะครับตามอัธยาศัยนั่งให้สบายกำหนดกรรมฐานไปนิมนต์ทางข้างบนได้เลยครับณโอกาสบัดนี้เราท่านทั้งหลายจะได้ประกอบพิธีไหว้พระสมทานศีลและทำบุญตักบาตรตามโอกาสต่อไปขอเจริญพรเชิญคุณวารุณีเตชะวุฒิพัฒน์ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยณโต๊ะหมู่บูชาวันนี้คุณวารุณีเตชะวุฒิพัฒน์ได้ตั้งกุศลและเจตนารับเป็นเจ้าภาพถวายอุปถัมภ์พระปริวัติกรรมตลอดทั้งวันนี้อนุโมทนาเจริญพรเชิญท่านในอำเภอไดหล่อนางวาสนาบุญธรรมช่วยได้จุดเทียนสัตพันธ์เล่มที่1
ทียนสัตพันธ์นั้นมีจำนวน7 เล่มเหมือนดังบทสวดมนต์ที่เราทั้งหลายจะได้สวดด้วยกันโพชฌงค์7 ประการจะได้สวดถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาตยขอเจริญพรนายวิกรณ์สิงห์ทองชัยปลัดอาวุโสอำเภอดอยหล่อจุดเทียนสัตพันธ์เล่มที่ 2ขอเจริญพรเชิญแพทย์หญิงนลินทิพย์ธรรมฤกษ์ฤทธิ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลดอยหล่อเจริญพรเชิญนายเฉลิมใบงิ้วสาธารณสุขอำเภอดอยหล่อเชิญป้ากำนันบุญทรัพย์ปัญญาประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอดอยหล่อเชิญคุณสุประวีนารินวัฒน์ขอเจริญพรเจ้าภาพได้ตั้งกุศลเจตนาเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารพระคุณเจ้าแล้วก็เลี้ยงศรัทธาญาติโยมโมเฮาทุกคนตุยเจริญพรเชิญว่าที่ร้อยตรีบรรพตวิหกเหินท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสันติสุขเจริญพรเชิญป้าหมออินทร์แม่จงดีเชื้อกันทาที่เดินทางมาจากอำเภอฝางได้จุดเทียนส่องธรรมเจริญพรถึง2 ท่านเลยถึง2 คนเลยเจริญพรเชิญแม่อำไพกองราชพี่น้องศรัทธาจากบ้านแม่คืออำเภอดอยสะเก็ดและพี่น้องศรัทธาจากบ้านปันหลังอำเภอดอยสะเก็ดได้ประเคนกันเทศและประเคนขันศีลที่ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีต่อไปเป็นการรับมอบของที่ระลึกเป็นรูปภาพพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลขอเจริญพรคุณวารุณีเตชะวุฒิพัฒน์และคุณสุประวีนารินวัฒน์ได้มารับภาพถ่ายพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคโลเมื่อได้รับภาพถ่ายเรียบร้อยแล้วก็ไปนั่งที่รับรองเดิมตั้งลุ่มขอเจริญพรเชิญท่านนายอำเภอดอยหล่อนางวาสนาบุญธรรมช่วยได้มารับภาพถ่ายหลวงปู่พระพรหมมงคลพร้อมกับคณะเอาไปไว้ที่ว่าการอำเภอมารับ1 ภาพขออนุโมทนาเมื่อจุดเทียนต่างๆเรียบร้อยแล้วก็เชิญทุกท่านไปนั่งที่รับรองเดิมเจริญพรทุกท่านเตรียมที่จะได้เข้าสู่พิธีการต่อไปหลังจากที่เฮาท่านทั้งหลายได้ไหว้พระสมาทานศีลเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะได้ฟังสัมโมทนีกถา
ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีเจ้าวาดวัดม่อนฤาษีจะได้นำคณะสงฆ์ทั้งนั้นสวดบทโพชฌงคปริตเพื่อเป็นการถวายพระพรชัยมงคลคาถาแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาขอเชิญชวนศรัทธาญาติโยมทั้งหลายท่านไหนที่สวดบทโพชฌงคปริตได้ก็จะได้สวดไปพร้อมกันเป็นทำนองไทยเนอะถ้าเมืองนิ่มตันเอาทำนองไทยหลังจากที่ได้สวดโพชฌงคปริตเรียบร้อยก็ค่อยฟังสัมโมทนีกถาจากท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีต่อไปเมื่อคณะเจ้าภาพและส่วนราชการท่านในอำเภอดอยหล่อได้ไปนั่งที่รับรองเดิมเรียบร้อยขอเชิญท่านทั้งหลายได้ตั้งใจไหว้พระสมาทานศีลพร้อมกันณบัดนี้ครับครับสถานคนพนมมือกังกู้คนนะครับเด้อครับเมื่อพนมมือแล้วก็ขอเรียนเชิญให้กราบหนึ่งกราบสองกราบสามอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวังคาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอัปปน้อยปนนั้นขึ้นกรรมฐาน5กูทักเด้อสาธุนามามิพุทธังกุณาสาการันตังนามามิธัมมังมุนีราชาเตสิกังนามามิสังฆังมุนีสาวกังนามามิกัมมาทานังนิปานามโกเตสะกังอาจายโยโนปันเตอาจาคัมมายะถาปัลเลยะถาอากุสะเลเยมะยังพุทธาธัมมาสังฆากัมมาทานังกัมมาทานาตายาสังฆาเตสุปัญจารตาเนสุอาติเตวะปัญจุปันเนวะอาวิวายาทิวาระโหวากายเยนาวาวาจายาวามานัสสาวาละวังวาอากาสิมหาติสวายาธาธัมมังปาติกาโรมาเตสังโนปันเตพุทธาติราตานาปัญจกังอนุกัมปังตายะอาจายังอาจายาโตปาติคานหาตุขามันตุสัพพังโตสังขามันตุโนสาธุมายังพันเตติสารเนนะสาหาปัญจศีรานิยาจามะตุติยัมปิมายังพันเตติสารเนนะสาหาปัญจศียาจามะตาติยัมปิมายังพันเตติสารเนนะสาหาปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสารนังกัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสารนังกัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสารนังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิติสรณะคะมานังนิติตามะพันเตปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิอะตินนาตานาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิอะตินนาตานาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิกาเมสุมิจจาจาราเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิมุสาวาตาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิมุสาวาตาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิสุราเมรยะมัจจปมาตฐานาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌะปมาตฐานาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสตะเยสาธุสาธุสาธุวิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาศายบริรังพุทธมังครังวิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยาวินาศายบริรังพุทธมังครังวิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโลกวินาศายบริรังภูธมังคลังขอนิมนต์ครูบาอาจารย์ทุกรูปหันหน้ามาทางโยมได้สวดโพชฌังโฆถวายสมเด็จพัชรกิติยาภาขอโทษด้วยนะบัดได้ชื่อเต็มเอาตู้เจ้าบรรนอกบรรนาเนาะเอามาได้หุกกำซับกำแสงก่อนที่จะสวดนี่ก็ที่มาที่ไปก่อนเนาะท่านนายอำเภอท่านบอกว่าตั้งราชการเพิ่นให้ได้สวดถวายพระพรให้ได้
สมเด็จองค์พาหายป่วยหายไข้แล้วก็เลยบอกท่านนายอำเภอบอกว่าต้องทำเป็นราชการอย่างหนึ่งกับทำแบบพุทธศาสนิกชนหรือทำแบบพวกเขาตั้งหลายเป็นข้าแผ่นดินเจ้าฟ้าเป็นป่วยเป็นไข้เขาก็ส่งความปรารถนาดีโดยอาศัยพระปฏิษฐ์ของพระองค์แต่ถ้าจะทำแบบทางการจริงๆก็ต้องไปหาหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอปรึกษานั่นแบบทางการจริงๆต้องถ้าบ้านเขาก็บอกว่าเป็นจะเป็นนะแบบทางการแบบข้าราชการแต่นี่เขาทำแบบพุทธศาสนิกชนแบบเจ้าบ้านเขาเนี่ยนะอาศัยธรรมของพระองค์คือบทโพชฌงค์ได้ส่งถวายพระพรให้พระองค์ได้หายป่วยก็อาราธนาเทวดาทั้งหลายก่อนเนาะขอนิมนต์ท่านอาจารย์เชื่อกล่าวสักเคก่อนขออาราธนาพระปริตรกล่าวสักเคเทวดาก่อนเรนตัวนาเมนตังสเมนตาพระทานตาอาเวคิตาเจตาปริตังพนันโตสังเขกาเมจารเปคิริสิคารตาเตจันตาลิเควิมานเนเฮเปราเทจักขาเมตรวันนากหะเนอารามเมวัตุมหิเกนเตโอมวาจายันโตเทวันชลาธารวิสัมเมยังขะกันทปนังคาติทันตาสันติเกยังโมเนวะระวาจนังสัทธวเมสุนันโตธรรมสวนาคาโลอายัมปทันตาธรรมสวนาคาโลอายัมปทันตาธรรมสวนาคาโลอายัมปทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิเตยามเปโอนทังสรณังกัจฉามิทุติยามปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยามปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยามปิพุทธังสรณังติยามปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยามปิสังฆังสรณังกัจฉามิโพชฌังโฆสติสังโฆโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปิติปัสสัตติโพชกาจตถาปเรสมาเปกะโพชฌังคาเตเตสัพพทัสสินามุนินาสัมมาทักขาตาภาวิตาภาโอเลสังวัตตา
นติอภินยายาเนมพาน ายจะโพธิยาเอเตนะสัจจวัตเจนะโหตุสัพพตาเอกัสสมิงสมัยนาโทโมกขัลลานันจะกัสสปังกิลาเนทิสวาโพจังสัตตเตสยิเตจะตังอภินันทิตวาโรกามุตจิงสุตังกเนเอเตนะสัจเจนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเกรัญเยนะริโตจุนทัตเถเรนตันเยวะปนาเปตตวาสาธารังสัมโพธิตวาจะอาปาทาตัมหาวุฒาสิทานาโสเอเตนะสัจจวันเทนะโสติเตโอตุสัพพทาปะเอนาเตจะอาปาทาตินนันนัมปิมเหสินังมังคาหัตกิเลสาวปัตตานุปัตติธรรมตังเอเตนะสัจวันเจนะโสติเตโหตุสัพพทาทุกขปัตตาจนิทุกขาปยัปปัตตาจเนปตายาโสกัปปัตตาจนิโสกาโอนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะเมหิสัมปัญญาสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทาตุสัทธายาสีลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคาจันตุเทวตากตาสัพเพพุทธาบาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนรักขังพันธามิสัพพโสภวตุสัพพมังกลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสดาภวตุสัพพมังกลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสธาโสทิปวันตุเตภวตุสัพพมังกลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุอาเวนัสธาโสทิภวันตุเตสาธุสาธุสาธุพมมาจโรกาธิปติสหัมปติกะอัญชลีอันทิวรังอายาจทาสันติทาสตาปุราชกะชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังปะชังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสมานานันจะทัสสนังเอตัมมังกลมุตตมันติก็ขอโอกาสกับครูบาอาจารย์ทุกๆรูปทั้งครูบาอาจารย์ที่เป็นพระอาจารย์การผู้ควบคุมกับพระที่ได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมณวัดม่อนฤาษีแห่งนี้เจริญปอนคณะศรัทธาทุกๆคนเอามือลงเนาะวันนี้โยมเจ้าภาพติดเตาอุปถัมภ์ครูบาอาจารย์ทั้งวันได้ถวายภัตตาหารกับครูบาอาจารย์ก็มีคุณโยมวารุณีเตชะอุติพัฒน์คุณสุปวีนารินวัฒน์และคณะศรัทธาสาธุชนก็พิเศษมาก็คือท่านนายอำเภอพร้อมกับส่วนข้าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านได้พร้อมใจกันมาทำบุญตักบาตรที่ตะกี้กรรมหนึ่งว่า
ท่านนายอำเภอมาปรึกษาว่าครูบาอาจารย์มากันหลายเป็นร้อยตน260 ตนถ้าภาษากลางว่า260 รูปบ้านเขาว่าเป็นต้นได้มาประพฤติปฏิบัติท่านนายอำเภอบอกว่าก็อยากอาศัยบารมีครูบาอาจารย์เนี่ยที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมขออานิสงส์ของการประพฤติปฏิบัติของครูบาอาจารย์มาทำบุญตักบาตรถวายเจ้าฟ้าที่เป็นประชวรหรือเป็นป่วยได้ก่อนมาปรึกษาก็ได้ค่ะแต่บ่ทำแบบทางการเนี่ยบอกถ้าทำแบบทางการต้องเป็นพิธีถ้าเขาเป็นตู้เจ้าบ้านนอกบ้านนาเขาบัจ้างพิธีพระทรัพย์เปิ้นมาว่าจะละเครื่องยุคนละบาทของพระองค์เปิ้นบ่ทุกบ่ต้องเขาก็กลัวมันก็ทำบ่ทุกบ่ต้องตามหลักของราชการเปิ้นก็ถ้าเขาทำแบบพุทธศาสนิกชนนี่ได้ค่ะเขาเป็นพระสงฆ์นิกรของเจ้าฟ้ามหากษัตริย์เปิ้นหรอเขาทำได้หมดเพราะอาศัยกุลแก้ว3ประการอาศัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยอาศัยกุลครูบาอาจารย์ที่ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมแต่ก็บอกท่านนายอำเภอบอกว่าถ้าทำแบบทางการจริงๆก็ทำอย่างหนึ่งเนอะต้องไปปรึกษาหลวงพ่อเจ้าข้านายอำเภอแต่อีกส่วนหนึ่งทั้งตู้เจ้าพระนายเนี่ยก็เป็นคำสั่งของสมเด็จพระสังฆราชเหมือนกันของครูบาอาจารย์ทั้งหลายทั่วประเทศได้เจริญพุทธมนต์ปดโอษชังโคถวายเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินก็เข้ากันพอดีว่าตั้งตู้เจ้าพระเนรนี่ก็ได้รับคำสั่งจากสมเด็จพระสังฆราชให้ทำกันทั่วประเทศครูบาอาจารย์ที่มาผมก็ได้คำสั่งมานะเป็นสั่งกันเจ้าคณะผู้ปกครองไปทอดมาก็เป็นหน้าที่โดยตรงของครูบาอาจารย์อยู่แล้วล่ะแต่ได้เจริญพุทธมนต์ถวายพระพรให้กับพระองค์เจ้าท่านพอดีท่านนายอำเภอมาปรึกษาก็ดีกะดีเขาทำในฐานะพุทธศาสนิกชนในฐานะพวกเขาทั้งหลายเป็นศิษย์เจ้าบ้านนี่เนอะกระทำบุญกุศลอันใดกาที่มันเป็นคุณงามความดีถวายพระองค์เปิ้นก็อาศัยครูบาอาจารย์ผู้ได้มาประพฤติวัดปฏิบัติธรรม200 กว่าตนพลาอนุภาพของสังฆะนะบ้านเขาว่าพลาอนุภาพของสังฆะสงไขยอัปปมาณังนับมาได้ประมาณมาได้ว่าต้องนักต้องหนาอย่างหมู่เทวดาทั้งหลายหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาลทำให้พระเจตวันสว่างสวัยพระหูเทวาขึ้นต้นของมังคลสูตรถ้าขึ้นเก้าจริงๆว่าเอวเมสุตังเอกังสมัจยังพระข้าพเจ้าพระอานนท์ได้ยินมาอย่างนี้ว่าเมื่อพระองค์ประทับอยู่ที่พระเชตวันมหาวิหารมีเทวดาหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาลอนันตจักรวาลมาไหว้สาพระองค์ขอถามว่าอย่างเป็นมังคละเป็นมงคลในบทหนึ่งกลางๆว่าสมานานันจัตทัศนังเอตัมมังคารมุตตมังการได้หันสมณะครูบาอาจารย์ผู้ใดประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นสมณะผู้สงบนะเป็นมงคลชีวิตเอตัมมังคารมุตตมังเป็นมงคลชีวิตอย่างสูงสุดของพวกเราทั้งหลายส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่2565จะผ่านไปแล้วตอนรับปีใหม่2566ด้วยคุณงามความดีโดยการประพฤติปฏิบัติก็ยิ่งขึ้นไปกว่าการหันอีกอย่างวันนี้เราก็ทำบุญกันเป็นปกติกันอยู่แล้วละมาใส่บาตรครูบาอาจารย์พร้อมกับนั้นท่านนายอำเภอกับส่วนข้าราชการเขาว่าก็ขอครูบาอาจารย์ได้รับบาตรของคณะศรัทธาญาติโยมที่ถวายด้วยศรัทธาก็ขออานิสงส์บุญที่ถวายกับเจ้าฟ้ามหากษัตริย์พระองค์พาที่กำลังประชวรที่ได้หายป่วยหายไข้เป็นล่มโพล่มไทรของพระสงฆ์นิกรทั่วประเทศหายเว้ยก็อาศัยโพชฌงค์พระปริตรสำหรับพวกเขาทั้งหลายที่เขามาทำบุญตักบาตรก็แต่ละวันก็มีเจ้าภาพเป็น9ว่าวันนี้คือภายแต่ถ้าพวกเขาทั้งหลายมา
มาตานี่เป็นปกติเนี่ยก็มันจะเอาบ่แป้นะแม้แต่ใส่บาตรเหมือนกันบางคนว่าอาจจะสงสัยว่าเฮ็ดได้บ่ใส่ข้าวซุปไปเลยกะเฮ็ดได้ถึงต้องใส่ข้าวสาร1เขาศรัทธาบางวันก็มานักมาน้อยเขาก็คุมบ่ได้เนาะทุเจ้ามันมีเป็นร้อยๆถ้ามาน้อยเขาก็เลี้ยงเพิ่นบ่คุม2มันเป็นฝุ่นเป็นอย่างเวลาเตียวไปนั่นก็ฝุ่นมันสะเด็นเอาตักข้าวสุกใส่เนี่ยฝาบาตรมันเปิดก็ยิ่งทางคุณหมอเนี่ยคุณหมอที่อนามัยที่เพิ่นบอกว่าต้องรักษาความสะอาดเชื้อโรคอย่างมาเดียวมันรุนแรงเพิ่นตั้งราชการเนี่ยเพิ่นปลดล็อกเฮ้ยเดี๋ยวก็ดีแล้วเอามาจัดกิจกรรมคนหลายๆก็ได้ตักบาตรข้าวสารแล้วไปหุงไปแกงก็ไปตั้งไว้โต๊ะแอมติ้งนึงบ่ให้ได้สกปรกบ่ให้ได้เป็นฝุ่นเป็นละอองอย่างได้ถวายอาหารอันปานนี้กับครูบาอาจารย์เพิ่นปฏิเอาชื่อแต่กี้เนาะวันนี้คุณโยมวารุณีเตชะอุทิพัฒน์เคยได้ไปอินเดียด้วยกันเขาก็โมโหเจ้าว่าเพิ่นเป็นแม่เลี้ยงใหญ่เนาะเป็นเจ้าของโรงงานพลาสติกเชียงใหม่เพื่อทำเหมือนกับละอ่อนเนี่ยทำเหมือนกับโมโหอย่างไงเนาะครูบาอาจารย์ว่าเจ้าไหว้ก็ไหว้ไปหันไปนี่ไหว้ฮือสากราบสังเวชนียสถานโอ้โมโหลุมาลุนโอ้เพิ่นเป็นแม่เลี้ยงใหญ่ตอนเนี่ยที่เพิ่นเป็นคนที่มาก็ขึ้นเป็นเพราะเพิ่นเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนบักกระด้างกระเดืองเคารพครูบาอาจารย์บุญส่วนนี้ตัวแล้วบุญได้มากินมาตานอีกย่อมบ่ประมาทในชีวิตอยู่ปกติก็มั่งมีสีสุขลูกจบวิศวะกันเนี่ยเนาะเล่าให้ฟังเรียนจบได้การได้งานครอบครัวสมบูรณ์ไปด้วยหกทรัพย์สมบัติก็บ่ประมาทในชีวิตว่าก็ได้มากินมาตานมาฮับเป็นเจ้าภาพก็ขออนุโมทนากับคุณโยมวารุณีพร้อมกับเจ้าภาพพวกเขาทั้งหลายทุกคนและทุกคนที่เขาใส่บาตรญาติพกคนมาโบราณว่าตั้งเจตนาโดยดีแล้วทรัพย์สินสมบัติจะนักจะน้อยใจเขาเปี่ยมด้วยศรัทธาเขานึกถึงกุลแก้วสามประการบ่หรอกนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้ตานได้อุปถากครูบาอาจารย์การที่บอกในมงคลสูตรเบื้องต้นว่าขนาดยังบ่ได้อย่างแต่นะเขาได้หันครูบาอาจารย์ได้หันพระเหลืองสับตั้งใจว่าได้จับชายพระเหลืองเกาะชายพระเหลืองส่วนมากไปอู้กับแม่ของตุเจ้าพระเนรเนาะว่าถ้าคนไหนมีลูกบ่าวเนี่ยคนทั้งภาคกลางหรือภาคใต้เนี่ยสมัยก่อนจะแต่งงานต้องบวชก่อนหรืออายุสาวคัดเลือกทหารแล้วก็บวชก่อนบวชไม่ใช่3 วันบวชจนได้ภาษากันนะแล้วเพิ่นว่าเป็นคนซุกเป็นไอทิศเป็นบัณฑิตแล้วก็ส่วนมากตั้งเหนือเขามันมีประเพณีบวชอย่างอันเนาะบัดเดียวก็ยิ่งหายไปติ๊กถ้าจะบวชก็บวชก็แต่เนนไปถึงครูบาผู้เฒ่ากันบัดเดียวก็เริ่มห่างหายกันไปพระจุดเจ้าพระเนนก็น้อยลงไปติ๊กสถาก็ส่งลูกส่งหลานไปห้ำไปเฮียนเนี่ยก็ตั้งโลกไปยะก็ตั้งทำสัมมโนประชากรของทุกเจ้าก็ลดลงแม้แต่ข้าวกรรมของเขาปีนี้ครูบาอาจารย์ก็ลดลงเหมือนกันกูเตือกมา400-500 ตนก็ยังดีครูบาอาจารย์ยังมาเป็นร้อยมาเป็นเนื้อนาบุญของพวกเขาทั้งหลายเนี่ยที่นั่งที่บัดเต็มเพราะเดี๋ยวกำลังลงบทสวดกัน200 กว่าตนนี่สวดคำตนในสถานสวดคำต้นตัวนึงเป็น10 นาทีเพราะกันครูบาอาจารย์เป็นสวดกัน100 ตนไม่ขนาดไหนออกกำมูก็บ่ได้เพิ่นถึงสวดคำตนกันนั้นเนี่ยครูบาอาจารย์ก็ทำความเพียรกันตั้งแต่ลุงเจ้าตี 3ก็ตื่นกันละพุ่นเอาไปรับ3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็ทำความเพียรประพฤติปฏิบัติได้เป็นเนื้อนาบุญรองรับท่านนายอำเภอหรือเจ้าภาพหรือพวกเขาทั้งหลายทุกคนเขามาได้หว่านบุญลงในเนื้อนาบุญเขาจะถวายแก้ไขเขาจะปรารถนากับตัวเก่ามีความเจริญรุ่งเรืองที่มากล้าคืนลูกหลานไปห้ำไปเฮียนไปยาการยางานที่ไหนก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเคยจำกรรมของท่านอาจารย์มหาประสันบ้านมหาเพียรบ้านอย่างเป็นบ้านทำบ้านคำเพียร
วัดมหาชนกรัฐจอร์เจียเป็นเวลามีการมีงานอย่างใหญ่ๆเปิ้นไปเป็นโฆษกเปิ้นว่าบุญมีทุกอย่างบุญหมดทุกอย่างพวกเขาทั้งหลายยังบ่ฮื้อบุญหมดเขามาเติมอันนั้นนับภาษาอย่างก็การงานนับภาษาอย่างกับสุขภาพร่างกายเขาเติมบุญอยู่ตลอดก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองอันนั้นขออนุโมทนาบุญวันนี้เนาะกับคุณโยมวารุณีเตชะวุฒิพัฒน์จึงเป็นเจ้าภาพเก้าถวายภัตตาหารครูบาอาจารย์วันนี้พร้อมคณะสถากันทุกๆคนขออนุโมทนาบุญกับท่านนายอำเภอพร้อมโดยส่วนข้าราชการและก็กำนันผู้ใหญ่บ้านทางส่วนราชการได้มาขอนิมนต์ครูบาอาจารย์ได้5 บาทเพื่อถวายบุญกุศลให้เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ได้เป็นลมโพลมไซของพวกเขาทั้งหลายได้หายป่วยบ่อยๆก็ขออนุโมทนาบุญทุกๆคนสัพพพุทธานุภาเวนะโดยอนุภาพของพระพุทธเจ้าสัพพธรรมานุภาเวนะโดยอนุภาพของพระธรรมเจ้าสัพพสังฆานุภาเวนะโดยอนุภาพของพระสงฆ์เจ้าสัทธาโสติภวันตุเตก็ขอความสุขสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่คณะสัทธาทั้งหลายทุกคนเถิดสาธุสาธุสาธุต่อไปสัทธาหันหน้าไปทางขวามือเนอะพอครูบาอาจารย์บอกครบแถวเนอะเพราะว่าครูบาอาจารย์ไปลงโบสถ์ถึง50-60 ตนยังสวดออกมาบะเสี่ยงเตอะจำภาพนี่เนอะที่ยังที่อยู่ในมงคลสูตรว่าสมานานันจัตทัศนังเอตมังคลมุตตมังแต่หันครูบาอาจารย์เช่นเนี้ยนุ่งเหลืองห่มเหลืองเกาะชายผ้าเหลืองอย่างเนี้ยเป็นมังคละเป็นมงคลอันสูงสุดเชิญพ่อนานได้กล่าวทำศาสนพิธีต่อไปเนาะครับต่อไปจะได้โอกาสยงข้าพเจ้านะครับเด้อป้อนน้อยป้อนนานถือบาตรข้าพเจ้าสาธุอิมังโอตานาปินดาตานังติลาตานานังสากาจังเตมาปูเจมาตุติยัมปิอิมังปินดาตานังติลาตานานังสากาจังเตมาปูเจมาตาติยัมปิอิมังโอตานานังติลาตานานังสากาจังเตมาปูเจมาติคาราตังอาทายาหิตายาสุขายานายาสังวาตันตุโนอัสถาเฮาเตรียมตัวยงเข้าบาทนะครับเด้อเอากระติกข้าวแอบข้าวจตุปัจจัยเงินทองยึงขึ้นใส่หัวเซก้ากับกุคนนะครับเด้อสาธุโอกาสาโอตานาปินดีปาตังตานังนิปานาปัจจายโยหนตุโนนิจังโอตานาปาตังตานังนิปานาปัจจายโยหนตุโนนิจังโอตานาปินดีปาตังตานังนาปัจจายโยหนตุโนนิจังสถานหมู่เฮาทั้งหลายต่อไปนี้จะได้กล่าวกรรมถวายภัตตาหารถวายพระปริวัติกรรมหมู่ใหญ่ขอสถานทุกคนตั้งนะโมพร้อมกัน3 จบนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาอิมานิมายังพันเตภัตตานิสัปปะริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิ
ภิกขุสังโฆอิมานิภัตตานิสัปปริวารานิปาติคานหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารพร้อมทั้งของอันเป็นบริวารตามตั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารพร้อมทั้งของอันเป็นบริวารตามตั้งหลายเหล่านี้ของข้าพระเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขความเจริญแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายแก่ญาติทั้งหลายแด่ปิยชนทั้งหลายมีบิดามารดาเป็นต้นตลอดกาลนานเธอทุขอชื่อด้วยพ่อหมออินทร์แม่จงดีเชื่อกันทาก็ตั้งเจตนาถวายต้นพุ่มเงินพุ่มทองแก่สงฆ์เนอะตั้งเจตนาถวายแก่สงฆ์สงฆ์ได้อนุโมทนานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยะเขปันเตสังโฆจานโตขอพระสงฆ์ทั้งปวงจงฟังคำข้าพเจ้าบัดนี้เจ้าภาพคุณวารุณีเตชะบุตรพัฒน์คุณสุปวีนารินวัฒน์และคณะศรัทธาท้าวม่อนฤาษีนายอำเภอดอยหล่อและญาติทั้งหลายที่ได้มาได้น้อมนำมาซึ่งภัตตาหารมาถวายเป็นสังฆทานแก่พระภิกษุสงฆ์เพื่อจะได้อุทิศการณาผลไปให้แก่ญาติทั้งหลายผู้วายชนไปแล้วมีบิดามารดาเป็นต้นและญาติทั้งหลายที่ไม่ได้เอ่ยนามมาก็ดีขอจงได้มารับมาอนุโมทนากุศลผลทานที่บรรดาเจ้าภาพลูกหลานและญาติมิตรได้ทำบุญอุทิศไปให้เมื่อได้รับอนุโมทนาแล้วหากยังตกทุกข์อยู่ขอให้พ้นไปจากทุกข์เมื่อได้รับความสุขแล้วขอให้ได้รับความสุขยิ่งขึ้นไปอันว่าสังฆทานนี้มีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่สมเด็จพระพุทธองค์ไม่ได้จำเพาะจะทรงว่าเป็นของภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หาไม่ได้มีพระบรมพุทธานุญาตตรัสให้แบ่งกันฉันตามบรรดาที่มาถึงฉะนั้นบัดนี้ข้าพเจ้าจะขอสมมุติตนเป็นผู้แจกของสงฆ์พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรหรือไม่เห็นสมควรหากเห็นว่าเป็นการไม่สมควรขอจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์อย่าได้เกรงใจถ้าเห็นว่าเป็นการสมควรเราใช้ขอจงเป็นผู้ที่นิ่งอยู่บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงนิ่งอยู่ข้าพเจ้าจะรู้ได้ว่าเป็นการสมควรแล้วจะได้ทำการแจกของสงฆ์ต่อไปณการบัดนี้อายังปัตมภาโคมหาเถรสาปาปุณติส่วนที่หนึ่งย่อมถึงแก่พระมหาเถระผู้ใหญ่ผู้เป็นปกตาจารย์อวเสสาปากาอมหากังปาปุนันติอวเสสาปากาวเสสานังปีกูนังสัมมเนรานังอุปาสกาอุปาสิกานังกราตนังยถาสุกังปาริพุนจันโตส่วนที่เหลือจากพระมหาเถระผู้ใหญ่ผู้เป็นปกตาจารย์ย่อมถึงแก่พระปกตาจารย์ทั้งหลายส่วนที่เหลือจากพระปกตาจารย์ย่อมถึงแก่พระมานตะส่วนที่เหลือจากพระมานตะย่อมถึงแก่สัมมเนรส่วนที่เหลือจากพระภิกษุสัมมเนรทั้งหลายย่อมถึงแก่อุบาสกอุบาสิกาและคืนหัดญาติโยมด้วยกันทุกท่านทุกคนเถิดสาก่อนที่จะรับพร
แหมสักกรรมเดียวญาติโยมแยกย้ายไปใส่บาตรญาติโยมเขาอยู่ฝั่งเพนเนอะศรัทธาเขาอยู่ฝั่งที่ติดพระธาตุฝั่งที่ติดอุโบสถส่วนราชการท่านนายอำเภอและกำนันผู้ใหญ่บ้านนี่อยู่ฝั่งที่ติดศาลาเพนเนอะก็เดียวจัดที่ไว้ตรงนั้นแจ้งให้ทราบเชิญรับปอนพร้อมกันครับยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสากรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสเพปุเรนตุสังกัปปะจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาปิติโยเววัจจันตุสัมโลโควินาตุมาเตภวะวันตรายโยสุขิเทกายุโกภวะอภิวาทสิเรเนนะโมตาปัจจยิโนจัตตารโอธรรมวะอันติอายุวันโนสุขังภาลังขอเสียงสดๆครูบาอาจารย์ไม่ออกลำโพงเนาะขอเสียงครูบาอาจารย์ได้คือปอนคณะศรัทธาทั้งหลายทุกคนภายจะตั้งเจตนาอย่างไรก็ตามเจตนาของตัวเก่าตั้งดิ่งลงไปต่อหน้าครูบาอาจารย์ต่อหน้าสงฆ์เน้ออายุวัฏฐโกธนวัฏภาลวัฏฐโกโรกะปยาเวราสัสสาจยเศรษฐิธานังลาภังมุตติจยสวาสตวันสัพพะเวนัสทาโสทิภวันตุเตสาธุสาธุสาธุศรัทธาเอามือวางบนตักเนาะพอภาพพระสงฆ์เหลืองห้าม200 กว่าตน267 ตนนั่งอยู่เปื้อนกับไม้สีผ้าเหลืองกับสีของใบไม้ตัดกันแสงสว่างตะวันส่องมาเป็นภาพอย่างนี้เป็นภาพมังคละเป็นภาพมงคลเนอะเอตัมมังคละมุตตัมมังพระองค์ตรัสไว้เลยนะเป็นกรรมของพระพุทธเจ้าในมังคละสูตรว่าการได้หันสมณะการได้หันครูบาอาจารย์การได้หันผ้าเหลืองเป็นมงคลชีวิตของพวกเราทั้งหลายได้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายสิ่งที่ดีๆงามๆเป็นมังคละเป็นมงคลสิ่งที่ดีๆงามๆ2566ที่จะมาบักกี่วันก็เข้ามาในชีวิตเราเป็นสังขานุสตินึกถึงผ้าเหลืองนึกถึงครูบาอาจารย์อย่างเนี้ยอนุนี่แปลว่าต่อกันสติแปลระลึกต่อมืนตาหันผ้าเหลืองเนอเดืองห้ามหลับตาก็นึกครูบาอาจารย์นั่งปื้นก็ไม่เดืองห้ามนี่แหละสังขานุสตินึกถึงส่งองค์ข้าเจ้า
เป็นนิมิตขึ้นมาในใจพอสมควรแก่เวลาพออาจารย์ได้นำหยาดน้ำหมายตาลอีตังเนอะอิตังตานากัมมังนิปานาปัจจายโยโหนตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังปัจจายโยโหนตุโนนิจังยังกินเจโกสารังกาตาปังกัมมังสัพเพหิกาติหิปุญญังโนอานุโมตันโตสุนันโตทนโตเยเตวาสามิงทาเนทิคายุกาสาธาหนตุสัพพาสัตตานังสุขีอัตตานังปาริหารันโตมาตาสุขิตาหนโตตุขาปามุญจันโตสัพเพยติกาสุขิตาหนโตปามุญจันโตสัพเพอายาติกาสุขิตาหนโตตุขาปามุญจันโตสัพเพปิสาสัพเพเปตาสุขิตาหุนโตตุขาปามุจันโตสัพเพนาคาตาสุขิตาหุนโตปามุจันโตสัพเพเทวาสุขิตาหุนโตตุขาปามุจันโตสัพเพอาจาริยุปัชฌายะหุนโตตุขาปามุญจันตุสัพพะสัมปตินังสามิชันตุโววันตามิพุทธังสัพพังเมถ้ามีพันติวันตามิธรรมังสัพพังเมโตสังฆามาถ้ามีพันติวันตามิสังฆังสัพพังเมขามมาถ้ามีพันติวันตามิคุโรอุปัชฌาจาริโยสัพพัมเมโตสังฆามามีพันติวันตามิกัมมัฏฐานังสัพพัมเมโตสังฆามาติวันตามิอารามเมภาทาสีมายังสัพพัมเมโตสังฆามาทามิวันตามิจิติยังสัพพังสัพพาธาเนสุปาติทิตาสารีราธาตุมหาโพธิงปังสักการังสัทธานาคโลกิพัมมะโลกิชมพูลังกาทิเปสารีราธาตุโยกิสาธาตุโยอาระหันตาธาตุโยจิติยังคันธาติงจาตุราสีติสาสีธรรมะขันเตสะเปสัมตาจิติยังอาหังวันตามิสัพพะโสอัสสทาหอกุ้มหัวลงนะครับเด้อเขาจะได้วันตาน้อยหลวงพ่อธรรมคูนะครับวันตามิพันเตสาพังอาปาราทังคามาทะมิพันเตมายังสามินาอนุโมทิตาพังสามินากาตังปุญญังไมหังตาทะพังสาธุอนุโมตามิอายุวันโนสุขังพลังบุญกรรมบุญจูบุญรักษากันเด้อสาธุสาธุสาธุเดี๋ยวก่อนที่ป้อนนานจะกล่าวกำลาคณะศรัทธาหลังจากเขาใส่บาตรเรียบร้อยแล้วก็เป็นขโยมตู้เจ้าเนอะวันนี้เขามาในฐานะพุทธศาสนิกชนเขาเป็นขโยมอย่างคนบุญที่นั่งตั้งนาเนี่ยข้าราชการทั้งหลายเนาะกุฏิเขาได้นั่งบนโต๊ะของเห็นเขาแบบข้าราชการแบบเขาเป็นเจ้านายเนาะอันนี้เรามาเป็นแบบขโยมวัดเนาะครูบาอาจารย์เปิ้นเสกแล้วนะอาหารสะอาดนะครูบาอาจารย์เปิ้นตักใส่บาตรแล้วก็ไปตามพ่อฉันเอาตั้งหลายก็เป็นขโยมก่อนเนอะ
ขันยมในฐานะที่มาเป็นคนวัดมานี่เนาะเป็นขันยมครูบาอาจารย์เพิ่นสถานนั่งลงก่อนนะครับเด้อครับหลวงพี่หลวงพ่อนะครับเนาะที่มาเข้าปริวัติกรรมพอดีโยมเขาภาวนาตัวเป็นเจ้าภาพภัตตาหารปีหน้านะครับเนาะปี2566ตั้งแต่วันที่12ถึงวันที่22นะครับเนาะเดี๋ยวก้าวกับผมจะได้กราบราชนานิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูว่าอภิวัฒนวิกรมได้ประกาศรายชื่อเจ้าภาพปีหน้าถวายหลวงพ่อภาคปฏิบัติกรรมปีหน้านะครับศรัทธาลาภะเนออะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิเชิญทุกท่านแยกย้ายเตรียมตัวไปใส่บาตรพร้อมกันขอเจริญพรอนุโมทนาก่อนที่จะตัดสัญญาณไปที่ปกอาจารย์กรรมก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของเจ้าภาพนำเรียนพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ปีหน้าก็นิมนต์มาอีกนะครับโยมปวารณาไว้แล้วก็มาฉลองศรัทธาโยมนะครับก็ถือว่าโยมได้นิมนต์พระคุณท่านทุกรูปเลยนะครับปีหน้าขอนิมนต์มานิมนต์ชวนเพื่อนสหธรรมมาด้วยนะครับปีหน้ามีเจ้าภาพถวายภัตตาหารได้ร่วมกันอยู่หลายคณะอยู่ก็ปีหน้านิมนต์มารูปหนึ่งก็ชวนเพื่อนสหธรรมมา3 รูป 4 รูปก็ได้นะครับอย่างเหมือนดั่งบัญชีที่ปรากฏมาปีนี้บางวัดมา3 รูป 4 รูปนะครับวัดเทพลีลาจากภาคกลางภาคอีสานหลายจังหวัดนะครับมาลงบัญชีดูชื่อของครูบาอาจารย์แล้วก็ชื่นใจนะครับวัดหนึ่งมีมา3 รูป 4 รูป 5 รูปนะครับปีหน้าก็ขอนิมนต์ทุกรูปนะครับมาเหมือนเดิมแล้วก็ชวนเพื่อนสหธรรมมาด้วยนะครับครับนิมนต์ปกอาจารย์กรรมเลยครับครับปกอาจารย์กรรมก็ไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวเมื่อเช้าเราออกแถวไหนก็ออกตามนั้นตามพระปกตตาจารย์ไปนะครับพอรอญาติโยมให้ไปตั้งแถวก่อนแล้วก็หลวงพ่อพระครูสุเมธธรรมเสวีก็จะนำบิณฑบาตพวกเราก็ตามไปตามแถวนะครับตามปกติช่วงนี้ก็กราบนิมนต์หน่วยโฆษณาโฆษกหน่วยประชาสัมพันธ์ตัวลุงชัยวัฒน์ได้เลยนะครับทางนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับนิมนต์ขออนุโมทนากับคุณวารุณีเตชะวุฒิพัฒน์ได้ตั้งเจตนาปีนี้ถวายอุปถัมภ์ครูบาอาจารย์วันที่21 ธันวาคมปีหน้าก็จะทำอีกวันที่21 ธันวาคมก็อนุโมทนาบุญตวยนิมนต์ตุลุงยองเลยครับจังบุญนิมนต์ครับขอบคุณเนอะตอนนี้ทางคณะครูบาอาจารย์ก็กำลังจะเดินภิกขาจารย์รับบิณฑบาตญาติโยมก็ฟังทางด้านมีหลายด้านบางทีก็สูงกันไปพวกเนาะตึงศรัทธาญาติโยมวันนี้นะก็กำลังย้ายแถวแต่กบาทแรกนั้นก็ในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสมเด็จธรรมเสวีท่านก็จะได้โปรดเมตตาเป็นนำบาทแรกบาทปัจจัยใส่เท่าใดก็ได้นะโยมเด้อวันนี้ทางส่วนราชการโดยการนำของท่านอำเภอดอยหล่อนางวาสนาบุญธรรมช่วยในอำเภอดอยหล่อของเราได้รับเกียรติได้ให้เกียรติมาร่วมทำบุญแล้วก็ท่านนายกทุกตำบลเอาบาทเลขเดินแล้วเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสมเด็จธรรมเสวีรับปัจจัยอย่างเดียวบาทรองลงมาก็ใส่ข้าวสารอาหารแห้ง
อันนี้ก็พระสงฆ์ทั้งนั้น167 267 267ก็กำลังพลิกขาจานวันนี้พี่หลายน้องนักคนหลายสุขโหมมาไปใจถ่ายเข้าออกบาทเนื้อเข้าล้นบาทตอนนี้ขอเจริญพรขอบคุณทางส่วนราชการแบบว่าจะเป็นทางท่านนายอำเภอแล้วก็ท่านป.อาวุโสป.ใหญ่แล้วก็ทางคณะของงานอบต.สท.เฮาโดยการนำของในตำบลเฮาได้ก็ว่าที่ร้อยตรีสุรพงศ์กาบวังนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอยหล่อขอบคุณด้วยก็ท่านตะวานี่ก็สนับสนุนงบประมาณมา 30,000 บาทอาจารย์รัตดาชัยชนะนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสองแคววันนี้ได้มาร่วมทำบุญตักบาตรด้วยแล้วก็ว่าที่ร้อยเอกบรรพตวิหกเหินท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสันติสุขท่านถนอมกำมะใจท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลยางครามร่วมทำบุญตักบาตรด้วยกันแล้วก็มีพระกำนันพูนทรัพย์ปัญญาประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตลอดถึงพ่อหลวงผู้ช่วยแล้วก็สารวัตรแพทย์มากันนักหลายคุณหมอก็มาด้วยทุกภาคส่วนวันนี้นะเป็นวันรองวันสุดท้ายขอบคุณท่านเจ้าภาพเลือกที่แจ้งความจำลองไว้ในปีหน้าคือจองกันไว้ข้ามปีนะโยมเด้อ จองกันไว้ข้ามปีขอบคุณเนื้อทางวันนี้นะทางฝ่ายราชการก็จะจ้าน้อยนะเพราะว่าในวันนี้เราได้เจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์เลยปีหน้าฟ้าใหม่ก็มาปะกันแถมทางครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ปีหน้าก็ชวนกันมาเนี่ยเหมือนกับท่านอาจารย์ได้ประกาศไปตอนนี้ปีนี้เพิ่นมารูปนี้มาปีหน้าชวนกันมาแถมนะชวนกันมาเยอะๆเพราะว่ามีเจ้าภาพปีหน้านี้ก็เกือบจะครบแล้วนะเจ้าภาพจองปีหน้าเจ้าภาพแต่ละวันแต่ละมื้อหนึ่งก็แต่วันหนึ่งก็40,000 บาทก็ต้องขอบคุณทางคณะเจ้าภาพทุกท่านโดยแล้วก็ที่มาเป็นเจ้าภาพใหม่นี้ก็ดังท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยพร้อมกับคณะญาติธรรมญาติโยมขึ้นสีขาวร่วมเป็นเจ้าภาพในวันที่12 ธันวาปีหน้านะแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณทางทีมงานทางคณะทางวิทยุนะที่เปิดออกอากาศวันนี้เนาะออกอากาศวันนี้บอกว่าจะเป็นคลื่น 104.5 วัดฝายเห็นโดยท่านเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสมุวิโสวัดวรกิจโจท่านก็ได้ลิงก์สัญญาณมาตั้งแต่วันแรกแล้วก็ทางคลื่น 98.75 วัดห้วยตองศักดิ์แล้วก็ทางเมืองลี้โดยทางเมืองฝางโดยโพสต์ไปทางแม่แจ่มที่เปิดลิงก์สัญญาณไปก็พี่น้องทางบ้านตาจองก็ได้ชมได้ฟังทั้งภาพทั้งเสียงเนาะจากคณะของตุ๊กปี้หนุ่มก็ดีสมณเณรตะวันแล้วก็ทางตุ๊กปี้จอนนี่ตัวเองนะครับเนาะมาตั้งแต่วันแรกแล้วจะได้รับทราบได้หูได้หันทั้งภาพทั้งเสียงของวัดฝ่ายหินตัวเนาะขอบคุณอนุโมทนากับนางอัมพรคำอวนนางอัมพรคำอวนนี่ก็มาจากสันควงคำบุรุษบุญกุศลตามไปหาพ่อวิโรจน์นะนางแม่บัวแก้วคำอวน100 บาทตามไปหน้าดำ100 บาทด้วยแม่จันสมคำวงก็มาจากสันควงคำตำบลต้าวังพร้าวอำเภอสันป่าตองร่วมทำบุญแบบ100 บาทมีนายวันให้นางสุนีพี่น้องบ้านตาบะโอเนี่ยร่วมทำบุญมาแบบ40 บาทแม่สมนาน้องแต๋วสุกันธาต้นพึ่งดอยสะเก็ดเชียงใหม่ร่วมทำบุญไว้ก็ตนก็ตัวเฮ้มี
ให้อยู่ดีมีสุขอยู่แต่มีลาบมีโชคมีลาบแถม50 บาทเด้อต้องขอบคุณนะศรัทธาญาติโยมเนาะนี้จังใดจ้ะนี่เจริญปอนไผเจริญปอนแต่เดี๋ยวต้องลงออกรายการอยู่ด้วย ตอนนี้ก็มีพี่น้องจากสันคงคำนางคำปัญญานะทำบุญไปหาป้อเลื่อยนะแม่กองยานะ50 บาทสันคงคำแล้วลืมประกาศไปสมณเณรเอาลักปัญโยนันวัดสันเหมืองแต่ว่านี่เพิ่นฝากหอมมา100 บาทเลิศที่วัดม่อนฤาษีแล้วก็ร่วมทำบุญกับพี่ลุงแถม100 บาทขอบคุณนะครับท่านอาจารย์สมณเณรเอาลักปัญโยนันวัดสันเหมืองตำบลหนองล่องอำเภอเวียงหนองล่องท่านเจ้าชำระนิสงฆ์ใหม่มีพระอธิการคติกตปุญโยจากจังหวัดปัตตานี3 ชายแดนภาคใต้วันนี้ท่านอาจารย์ร่วมทำบุญอีก500 บาทอีก500 บาทขอบคุณสำหรับท่านอาจารย์พระอธิการคติกตปุญโยพูดว่าชำระนิสงฆ์แล้วอีกท่านหนึ่งชำระนิสงฆ์ท่านพระอาจารย์วินัยอติวิโรจากจังหวัดภูเก็ตร่วมทำบุญอีก500 บาทจากสาธุสาธุอนุโมทนาปีหน้ามาอีกนะท่านอาจารย์ ในสว่างนางอรพินสิริลำปางร่วมทำบุญพ่อเกิดไม่เกิดเป็นจำนวนปัจจัย100 บาทแล้วก็มีแม่บัวจันนิยมยิ่งจากแม่คะอำเภอฝางจากบ้านแม่คะอำเภอฝางแล้วก็แม่อุไรแม่บัวจันนิยมยิ่งนี้ก็ร่วมทำบุญ200 บาทแม่อุไรดอกคำดวงคำแม่อุไรดวงคำนี้ก็100 บาทเด้อสาธุสาธุอนุโมทนาแม่นายวิบูลนางมาลีแก้วมีชันกันเจริญยิ่งร่วมตามบุญตามไปเจ้ากรรมในเวร100 บาทตามไปหาป้อโคหวยชัวแซ่โคแล้วก็แม่บัวจันวังใหม่100 บาทตามไปหน้าดำ100 บาทด้วยพระหลวงวรศักดิ์แม่หลวงอุดมลักษณ์บุญที่ฟองตามไปหน้า100 บาทเจ้ากรรมในเวรดำ100 บาทพระหลวงวรศักดิ์นี่ก็ดงป่าหวายเนาะมาพูดแม่มาพูดแล้วก็มีครอบครัวของแม่จันทิพย์จิตตะสุภาต้นพึ่งหมู่7นี่ก็สำรานลาดดอยสะเก็ดเนอะร่วมทำบุญตามไปหน้า100 บาทเนอะสาธุสาธุแม่จดทำบุญเนอะทำเร็วด้วยความเป็นห่วงในทองท่านพระครูสมเด็จธรรมเสวีพี่น้องไปฟังปิ๊กเนอะต่อเป็นขโยมเลยต่อเป็นขโยมทุกเจ้า ท่านผู้ช่วยสนิทนางสังวรเพิ่มบุญมาตามไปหาพ่อทรเพิ่มบุญมาห้วยทรายจำนวน100 บาทสมศักดิ์นางปันธรจันทร์ร่วมทำบุญเจ้ากรรมนายเวรเป็นเงินอยู่50 บาทบ้านตาโจกแล้วก็มีนายจรูนนางอวยนางอัมพรปันมาเรือนพระบุตรธิดาตามไปหน้าตามไปเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ตามไปหาพ่อเกิดไม่เกิดเทพบุตรธิดาทำ100 บาทแล้วเพิ่นก็ยังตามไปให้พ่อเฮือนแม่พ่อปันมาเรือนตามไปหาพ่อจักแม่คำเทรเทพ100 บาทเนอะแต่มีแม่มอยบ้านดงเหนือร่วมทำบุญมาแถม50 บาทเนอะจะได้ก็ตามขอบคุณเนอะทางคณะเจ้าหน้าที่หรือว่าทางส่วนราชการวันนี้โดยได้รับเมตตาได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอนางวาสนาบุญธรรมช่วยนายอำเภอดอยหล่อพร้อมด้วยปอาวุโสปใหญ่พร้อมกับส่วนราชการชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านโดยการนำของท่านผู้กำนันบุญทรัพย์ปัญญาประธานชมรมกำนันแล้วก็ขอบคุณท่านนายกทุกตำบลที่มาวันนี้แล้วก็ทางผู้ช่วยสารวัตรแพทย์ตัวหลวงขอทุกท่านทุกคนเลยเนาะผู้มาวันนี้ชุดกากีมาทั้งนั้นเต็มศาลาด้วย ถือว่าวันนี้วันรองวันสุดท้าย
พรุ่งนี้เป็นวันอำลาอาลัยจะง้อมมาด้วยกันนี่นะเนาะโยมจะง้อมกันนะเด้อมีศรัทธาในวัดนี่ก็หาเนี่ยนายวัดปัญญาปินปัญญาปินนายสมศักดิ์เตจา นางสาวเอาอ่านไม่ได้ปัญญาโนนะฮะร่วมรำบุญร่วมทานหลายอย่างรวมเป็น800 บาทกันนะด้วยเด็กชายพิวัตรกันเนี่ยเตจาตระกูลเตจาโนดตันไปหน้า100เท่ากับในเวร100ตันไปหาแม่หวังปัญญาปิน100ตันไปหาพ่ออุ้ยแปงแม่อุ้ยออนแถม100 บาทตันไปหาแม่ผายขัดโกน100 บาทรวมเบสเซ็ต800 บาทนะโยมเด้อถ้าคนที่เป็นเฮียนสูงแล้วใบก็จะเขียนที่นะแต่ว่าคนบางคนน้อยบางหนานี่อ่านม้วนมันวยดีนะแต่ถ้าพระจบสูงอย่างด็อกเตอร์กันเนี่ยตู้อ่านมาได้นะตู้ลุงเกินพอแล้วนะถ้าว่าจบป .4 กับป .3 กับจบผู้จบเพื่อนเขียนเขียนบางงามแต่อ่านได้นะขอโทษนะเนอะแต่ป้อทองแม่ผินพระอินทร์อำเภอสันปัดตองตามไปหน้า100 บาทอีกอ่านง่ายนายสุเทพนนทธรรมพร้อมบุตรอุทิศบุญกุศลไปหายังนายอุดมนนทธรรมผู้ลงรับไปแล้ว100 บาทอีกนางธัญญาฤชัยพี่น้องสันปัดตองเนอะทำบุญ100 บาทแล้วก็ทำบุญอุทิศบุญกุศลไปหายังบิดามารดาแล้วก็นายบุญธาฤชัยนายปัญญาพรหมอีก100 บาทเนอะนางทองใบนันทลิตพันธ์กันเนี่ยนันทลัตพันธ์ก็พร้อมโดยบุตรพี่น้องอำเภอฝางบ้านนู่นร่วมทำบุญตามไปหายังพ่อวีรพลนายวีรพลทำ100 บาทเนอะแล้วก็มีนางสาวปราณีสุทธเสนตามไปถึงสัมภเวสีทำ40 บาทเนอะโอ้โหจบแล้วเนอะขอบคุณเนอะสถานญาติโยมที่ร่วมกินร่วมทานกันในวันนี้เจริญพรขอบคุณกับพี่น้องจากเมืองฝางพ่อหมออมรแม่จงดีช่วยกันทาแต่แล้วก็พร้อมด้วยคณะพี่น้องเมืองฝางพี่น้องดังบ้านห้องพระหนานไวเขาดูแม่สุมาลีเขาแม่เอื้องไพรชัยยองเขานี่เป็นกลุ่มมากันจะนักจะไหลพี่น้องดังโดยสเก็ตโดยโยมอัมไพกองราชอันนี้ก็โยมเครือญาติของอาจารย์พระครูสมเด็จธรรมเสวีของเฮาเนาะวันนี้พี่น้องดังโดยสเก็ตมากันจะไหลได้มาร่วมทำบุญมากับแม่อัมไพมากันรวมกันหลายเนาะญาติโยมต่อแถวเลยเนอะเดี๋ยวกินข้าวน้ำข้าวงายด้วยกันแต่ว่าข้าวงายก็บาดใจข้าวงายต่างข้าวตอนเนาะก็เดี๋ยวยกมาตุลุงขันนะนู่นพระจะหันใจพวกนะพี่นันเหลิมกองทัพนั้นเดินด้วยท้องยกมาตุลุงสักขันนู่นกับพี่จอนนี่เดี๋ยวขอขันข้าวสัก1 ขันนะหลวงพี่จอนนี่ก็เฝ้าเครื่องเสียงเครื่องส่งอยู่อนุโมทนาวันนี้เนี่ยญาติโยมเขาจะมีการห้างดาครัวเนอะครัวตานไส้ตันแตนวันนี้นี่พี่หนานยกมาแล้ววางไว้ให้พี่หนานหลวงพี่แต่ทำบุญเดี๋ยวต้องพี่จดชื่อก่อนฮะจดที่2ขอบคุณท่านอาจารย์นะวันนี้นิรนามมันอยู่ที่ใจว่าเพื่อนว่าร่วมทำบุญอีก100 บาทนะแล้วผู้ประสงค์ออกนามก็มีเขียนชื่อเลยนะครูบาอาจารย์เขียนชื่อเลยจดลายหมายนามตะกี้ตัวเจ้าพระอาพาธตนนั่นนะโยมเนอะตะกี้นะตัวเจ้าพระอาพาธตนนั่นอาพาธคือไม่สบายต้องส่งโรงพยาบาลไปซ่อมไปโรงซ่อมซึ่งก็จะเอาไปที่โรงพยาบาลโดยหล่อเป็นบัตรสำราญใครหักใครต้นนี่นะเพื่อนว่านะอาเจียนมาหลายครั้งแล้วเนี่ยก็เป็นธรรมดาเนาะสถานเนาะพอทุกเจ้าก็ยังสีนมอยู่บางทีก็มีโรคภัยไข้เจ็บพองคนเขาเนี่ยมันเป็นธรรมดาเนาะมีเกิดโรคภัยไข้เจ็บวันนี้ก็เขาจะมีการทำบุญกะเกียมดาเนอะกะเกียมดา
ครัวต่างชาติต่างแดนพี่น้องมีพักไม้ไซเกลือพริกหนุ่มบะเขือไม้เกลือหัวดังต่างๆนานานะเอามารวมกันลูกวันนี้นะรองรับพักไม้ไซเกลือพริกหนุ่มบะเขือกันลำตลอดถึงปักแตงแต่งเต้าปักแตงแต่งเต้าบะถั่วบะแขวงเอามาเยอะนะวันนี้นะเอามาโอ้ขอบคุณนะหลวงพี่ร่วมทำบุญโอ้ท่านพระอาจารย์สุชาติเตชะปัญโยจากจังหวัดสงขลาร่วมทำบุญจำนวน100 บาทสาธุสาธุอนุโมทนาเนาะแต่ร่วมทำบุญไปแล้วเรียบร้อยกราบขอบคุณในเมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระอาจารย์สิงห์ราชนะสิงหราชรักขิโตนะจากสำนักสงฆ์พุทธบารมีจังหวัดเชียงใหม่ร่วมปัจจัยอีก100 บาทชำระนิสงฆ์ก็ชำระนิสงฆ์เพื่อก่อตื่นทุกเจ้านี่ต้องขอบคุณนะครับนะกับครูบาอาจารย์ได้ร่วมด้วยช่วยกันวันพรุ่งนี้พี่หนานก็จะได้โอกาสเวนตาเนื้อตาทรายทันแทนเกียงมาเนื้อพี่หนานเนื้อแต่ว่านี่ทางพี่หนานเจษหรือว่าทางมัคคณายกพี่หนานอินสมเตปินพี่หนานอินสมเตปินนี่เป็นพุ่นอยู่กลางเวียงเชียงใหม่เป็นมัคคณายกวัดเจ็ดลินในเมตตาธรรมอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมท่านอาจารย์เชื้อวันนี้เปิดมาเป็นโฆษกพิธีกรเลยแล้วก็กล่าวนำกินน้ำตาลเลยเนาะได้ร่วมทำบุญกันเจริญพรโยมเนี่ยจดที่ในซองนะจดที่ซองแล้วก็เดี๋ยวก็ยื่นซองมาตุลุงอ่านเนาะต้องขอบคุณกับสายทานน้ำจิตน้ำใจบรรดาญาติโยมทั้งหลายครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าโอ้มีพบก็ต้องมีพรากมีจากก็ต้องมีจรวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายวันพรุ่งนี้แล้วหนาเป็นวันสุดท้ายเป็นวันสั่งต้อยอำลาพระเนนเถียนน้อยที่เคยไว้สาจะกลับวัดวาถิ่นเดิมเก่าเงาศรัทธาทั้งหลายยิงใจหนุ่มเท่าจักมองมมเมาต่ำก้อยวัดม่อนฤาษีมองผ่านบ่อน้อยบ่เหมือนก่อนอ่านเดิมอ่อนเคยกราบน้อมรบเคยฟังคำสอนฮับสินฮับตอนจุ้วันจ้องแต่ว่ากลางคืนเคยประกาศก้องเหมือนระฆังทองฝักฟ้าพอได้ยินเสียงเน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าก็หายพลักหน้ากลาไก่วันพรุ่งนี้แล้วหนาต่างตนต่างไก่ต่างตนต่างไปปิกวัดไผ่วัดมาแล้ววันพรุ่งนี้นะต้องกลับสู่สำนักเดิมวันนี้มีเพิ่มเติมอันนี้มันคุณโยมมันธนาปัญญาดงทำบุญคล้ายวันเกิด41 ธันวาเนาะบ้านไหนพี่อยู่บ้านไหนพี่น้องดงเหนือร่วมทำบุญวันคล้ายวันเกิดแถม100 บาทเด้อสาธุสาธุพี่ขอให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงหน้าแดงแสงเหือกกินข้าวลำกินน้ำลงอย่าเจ็บอย่าจนขออ้างอิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลและโลกนี้อันมีพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพนะตลอดถึงพระสยามเทวาธิราชเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะได้มาปกปักรักษาโยมโดยอยู่ดีมีสุขนะเอาเลยมาเอาไป2 อันเลยกับโยมนะอันนี้บัตรขันใบสีบารมีหลวงพ่อทันใจบูชาเท่าใดก็ได้ร่วมทำบุญบูชาหลวงพ่อทันใจในช่วงนี้แล้วญาติโยมวันนี้เนี่ยเราจะมีการห้างครัวดาครัวตั้งนอกตั้งลุ่มพวกนี้กำลังแน่นหนาเนอะเป็นยังตักบาตรกันอยู่ตอนนี้ตักบาตรเรียบร้อยหลวงพ่อท่านพระครูสมเด็จธรรมเสวีว่าต่อท้ายเลยเป็นขยุมเลยวะนะญาติโยมเนอะทางคณะท่านศรีกากีทั้งหลายวันนี้กินข้าวน้ำจำเขาง่ายด้วยกันเนี่ยบุญก็ได้กุศลก็แห้งนะครับเป็นขยมเนาะวันนี้บัดนั้นนั่งโต๊ะนะหลวงพ่อว่านะวันนี้แบบธรรมชาติแบบธรรมดาได้บุญได้กุศลด้วยกันศรัทธาวันนี้ก็ในขวงแก้วอารามทั้ง3ของวัดม่อนฤาษีโอ้วันนี้คนหลายแต่เหมาะสดาญาโยมพี่น้องตั้งใจก็มา
พี่น้องจังแม่คือดอยสะเก็ดพระประดับเมืองฝางคุณแม่จงดีป้าหมออมรอินทร์นะฮะอินทร์เชื้อกันทาแล้วก็เพิ่นมารับเป็นเจ้าภาพโดยเนาะตลอดถึงคณะครูบาอาจารย์ทางเหนือทางใต้ทางซ้ายทางขวาได้ร่วมทำบุญกินทานด้วยกันโอ้อนุโมทนาเนอะแต่ก็ขอบุญกุศลได้ปกปักรักษาก่อนปิกบ้านปิกจองของญาติโยมทั้งหลายกินข้าวน้ำจ้ำข้าวตอนบุญเขาก่อนได้ใส่เขาก็เต็มเนี่ยเพิ่นว่าน่ะอันเจิญอย่างเทพไทยมาเหสขาเทวบุตรเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมพญายมมาราชเวสสุวรรณครุฑนาคน้ำแต่ละไม้ไอสวนเนาะตลอดถึงนางนาถไทยธรณีสลีกุตตะอามาตตนจำบุญตนจำบาปตนจืดจำน้ำหยาดหมายตาลเจิญมาปัตตาโมทนาใหม่รับเอาส่วนบุญกุศลที่พ่อที่แม่ที่พี่ที่น้องที่ญาติที่โยมได้ทำบุญทำกุศลในวันนี้เนาะแล้วก็นำเอาข่าวสารบุญข่าวสารกุศลอันนี้ขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ไปกราบเท้ามัตตวานตนเป็นใหญ่อยู่ในสวงสวรรค์แห่งห้องขอให้พญาอินทราท่านไทยจะได้มาจดเอารายมาหมายเอาชื่อของญาติของโยมสาธุชนทั้งหลายขึ้นไปไว้ในสุวรรณปปตาหลับเงินหลับคำสนามจำจือไว้ตกน้ำอย่าได้ไหลไฟลามอย่าได้ไหม้ด้วยเกิดมาแปลว่าใดจัติใดก็ของเขานั้นเกิดมาพบใส่กล่องเงินกล่องทองกล่องข้าวกล่องสัมปติดูตั้งกินดูตั้งใจดูตั้งจกใจเป็นตาลพี่น้องชราเขาได้น้ำมนต์เนี่ยไปมุดเอาเลยเอาขวดขาวนะไปเอาน้ำพระพุทธมนต์เพิ่นทุกเสกมาได้ได้10 วันแล้วนะโยมไปรับน้ำมนต์ที่ติดตุ่มที่หน้าปกอาจารย์กรรมที่หน้าปกอาจารย์กรรมไปรับได้เลยนะพี่น้องที่จะรับเอาน้ำพระพุทธมนต์ที่ครูบาอาจารย์ได้พุทธเสกพุทธาภิเษกนะแล้วเรียบร้อยเนาะในโอกาสในวันนี้ก็ขอเจริญพรขอบคุณกับสายทานน้ำจิตน้ำใจของบรรดาญาโยมสาธุชนทั้งหลายเมื่อแรงบึ้ดก็มาปักกันแถมตอนนี้9:12แล้วนะก็จะขอตัดสัญญาณเข้าสู่ทางสถานีคืนเวลาให้ทางสถานีกันก่อนเนาะบึ้ดตอนบ่ายก็มาปักกันแถมเนาะขอบคุณสถานีทุกคลื่นที่เปิ้นได้ลิงก์สัญญาณนำสัญ